ปาจริยธรรมเนี่ยต่างในมัดสุสิงสุยางเนี่ยถุงนี่พิเศษตัวสาธุสาธุดีแล้วดีละก็เป็นคำว่าสาธุนี่ละอนุโมทนาให้ฮอดพุทธะเทิงสวรรค์สันฟ้าอันย่อยิงให้เพิ่นได้มาอนุโมนิยมสมพรในบุญในกุศลที่โยมพ่อโยมแม่เฮาเราท่านทั้งหลายได้มารวมกันเด้อให้บุญฮอดบุญถึงมัตตบัดในนิวัดโคกคอบ่โอ้บามาโอ้มาตะไก่ต้นดิกามาเอาดีเดินตลอดปลอดภัยในบ้านโกกคอเด้อบ้านโกกคออำเภอกลางรถสุหอยยังไงนี่โอ้จะยี่หอยกม3352อุดรธานีไปเลื่อนรถให้ด้วยถ้าไม่เลื่อนนี่จะได้เสียตังค่าเลื่อนรถนะกม3352อุดรธานีถ้าได้ยินว่าเป็นรถตัวเองให้ไปเลื่อนรถถ้าไม่ไปเลื่อนรถเจ้าหน้าที่เลื่อนให้จะเสียตังทันทีได้ยินเสียงประกาศประชาสัมพันธ์แล้วไปเลื่อนรถด้วยนะจ้าไปรับอยู่ที่นู่นตรงที่ฉันพัฒหารเพนแม่เอาถ้าใครรับใบประวารณาใครรับใบประวารณาเพื่อนใครกองอำนวยการตอนนี้อยู่กองอำนวยการครับแม่ครับผมสาธุเอามาเลยครับคุณแม่มาแต่ไหนเนาะผู้สาวนี่เนาะมาแต่เมืองเลยบ้านไหนแม่บ้านทาเพโอสาธุอนุโมทนาบุญอีแม่เฮาเป็นบุญเป็นคุณมาผู้ใดพอท่านทำบุญกับมาเด้อตอนนี้เราเอาไปพังเป็นบุญเป็นคุณเป็นอานิสงส์หาเงินสั่งซอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์สะก่อนถนัดไผถนัดมั่นนี่แนวมูนี่ผู้หนึ่งถนัดเทศผู้หนึ่งถนัดหาเงินผู้หนึ่งถนัดสั่งไปซะนี้เป็นบุญเป็นคุณฉะนั้นแล้วเฮาเราท่านทั้งหลายได้มารวมกันตอนนี้เฮากันการเทศรวมกันสั่งเนาะในที่บันดีหรือว่าโยมเฮาเป็นเศษขยะกระดีเด้อซอยกันเก็บเด้อใส่ถุงดำเด้อญาติโยมเฮาเด้ออย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมเด้อบุญน้อยๆที่เรามองข้ามก็คือเก็บขยะช่วยกันเด้อเก็บขยะช่วยกันนะอย่าให้ทั้งวัดเพิ่นได้เดือดร้อนเด้อเก็บขยะซอยเพิ่นเด้อผู้ใดบ่เก็บขยะเนี่ยไปหวดสีมาบ่ถือน้ำเพิ่นเด้อเก็บขยะให้เรียบร้อยเก็บขยะให้เรียบร้อยเป็นบุญเช่นเดียวกันเก็บขยะก็เป็นบุญเหมือนกันย่างไปพ่อขยะยุ่มมองหายเท่ากับเก็บขยะไปน้ำเป็นบุญเป็นคุณทุกอย่างเป็นบุญเพราะว่าเราเป็นคนบุญแล้วเป็นคนบุญอยู่แล้วแล้วเฮาเราทันทั้งพี่แม่มาพี่มาทั้งพี่มักเงินโยมมาใส่ถุงพี่มาแม่มาเอาใส่ถุงเลยนะจ๊ะสาธุอนุโมทนาตอนนี้กำลังขึ้นโอ้อยู่สวรรค์คู่หาน้องบัวลำพูเนาะแม่เนาะเดินทางกลับบ่นี่กลับบ่รอ2 ทุ่มเผาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาก็อาสาธุแม่จากไหนเนาะฮะจากสุพรรณมาไกลอยู่ตัวเนี่ยตอนนี้กำลังนำร่างอันไร้วิญญาณของพระอาจารย์สู่เชิงตะกอนถือว่าเป็นอานิสงส์หรือว่าเป็นบุญเป็นคุณเราก็ประนมมือขึ้นเป็นเพศกันสุดท้ายฉะนั้นแล้วเราทั้งหลายถือว่าเป็นนุสติในความตายทุกคนจะต้องตายเช่นเดียวกันบอกว่ามือใดกับมือหนึ่งก็ต้องเป็นมือของเฮาบอกว่าซาหรือเร็วฉะนั้นแล้วเฮาเราทั้งหลายพระอาจารย์นี่รุดเพิ่นสอนให้เฮานั่นเป็นผู้บอบาดแม้แต่เสี้ยวนาทีเอามามองนี่เรามองเสียเงินอีเมียนี่ละมองเสียเงินละเอาใส่ในถุงเลยจ้านี่ละมองเสียเงินอยู่นี่ละมองเพาะบุญกับโยนีมองโม่บุญกับโยนีมาตาบ้านไหนล่ะแม่มาตาบ้านไหนบ้านบุญท่านสุวรรณเฮาพุ่นน่ะจ้ามาตะไก่อยู่ตัวเนี่ยเอาสาธุเป็นบุญเป็นคุณผู้ละเล็กละน้อยเนาะ
จากตัวทุกสารทิศอิลีเมื่อนี่นะหลายพื้นที่นะได้มารวมกันนะสร้างคุณงามความดีนะฉะนั้นแล้วเราท่านทั้งหลายได้มารวมกันเมื่อนี้ผู้ใดสิมาสร้างบุญอุทิศให้ครูบาอาจารย์กับมาเลยเด้อนะมาเลยเด้อเนี่ยนะทั้งกำลังพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าทั้งลูกพระล้านพระกำลังเว้านะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเฮาได้สร้างนะหลายสิ่งหลายอย่างให้มันก่อเกิดในวัดของเฮาถือว่าเฮาเราท่านทั้งหลายได้น้อมจิตน้อมใจตอนนี้ได้นำร่างของครูบาอาจารย์สู่เชิงตะกอนเป็นที่เรียบร้อยคำใดที่เฮาเคยคิดเคยเฮ็ดเคยประมาทต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ระลึกไว้ในใจให้เป็นอโหสิอย่าให้เป็นกรรมเป็นเวรบุญส่วนใดที่เฮาเคยเฮ็ดเคยสร้างเคยกระทำคุณงามความดีก็ขอให้บุญส่วนนี้นำพาจิตวิญญาณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สู่สัมปรายภพมีนิพพานเป็นสุดเป็นบุญเป็นคุณที่เฮาเราท่านทั้งหลายได้เดินทางมาร่วมในงานครั้งนี้บุญมันออกตะพุ่นละตั้งแต่เฮาตั้งจิตตั้งใจตาบ้านแล้วล่ะมาตั้งเฮือนตาซ่านเฮาแล้วอนุโมทนากับโยมพ่อโยมแม่เฮาแล้วบ่แม่นว่ามาตอนนี้สิได้บุญนี่เฮาออกพุ่นละตั้งแต่เฮาเดินทางมาตาบ้านพุ่นนี่ว่าคิดตั้งคิดพุ่นนี่ตั้งแต่คิดสิมารวมบุญนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์มันเกิดขึ้นตั้งแต่พุ่นแล้วฉะนั้นแล้วตรงนี้มาเป็นประกอบให้มันเกิดขึ้นให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยสิก็ขออนุโมทนาขอบบุญขอบคุณโยมพ่อโยมแม่เฮาเราท่านทั้งหลายเดินทางมาแล้วก็ทั้งคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ที่ได้เดินทางมาจากตัวทุกสารทิศนะครับเดินทางกลับกะตลอดปลอดภัยถ้ากลับก่อนถ้ายังอยู่กะขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่น้ำกันนะครับตอนนี้กะถือว่าให้ทั้งเจ้าหน้าที่หรือว่าให้ญาติให้โยมได้กราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์กับร่างอะไรวิญญาณเมื่อนี้ก็ถือว่าในส่วนของฝ่ายเผยแพร่ตัวถูกหรือว่าทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศก็ได้เดินทางมาร่วมถึงว่ารู้มาคุณว่าหูจักคุณเคยกันก็ได้มารวมกันเป็นบุญเป็นคุณในการสร้างคุณงามความดีในการเหตุในการทำเช่นนี้แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทุกโรงทานเด้อกลับไปให้เป็นเศรษฐีด้วยทรัพย์เด้อกินกะยะได้บกยกกะยะได้ล่องโอมอุอะโมมะมุนมั่งให้มีแต่เงินข้ามแก้วเต็มถุงเต็มไทยสุผูสุขอนทุกโรงทานเด้อที่มาออกโรงทานในงานพระราชทานเพิ่งศพพ่อแม่ครูบาอาจารย์รถโตโยต้ากอไก่นอหนู537เลยรถยี่ห้อโตโยต้ากน537เลยเลื่อนรถให้เด้อโอ้จันพระคู่ป่ะครับโอ้คันเดียวกันโอ้ใจตรงกันออกแท้ๆแล้วตัวนี้ละ537บ่ออกงวดนี้ก็งวดเท่านั้นละญาติโยมที่มาใหม่มาเก่าที่ยังไม่ทอดผ้าได้เลยตอนนี้จะถือว่าดีเลยนะครับนำร่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ลงมาแล้วตัวจริงเสียงจริงลงมาแล้วใครยังไม่ทอดผ้าถวายอุทิศให้ครูบาอาจารย์2 ทุ่มจะเผาจริงฟังเทศตลอดซอดแจ้งจนกว่าจะเก็บกระดูกครับอัฐิเนาะใบปรณาต้องไปพูนครับกองอำนวยการครับทั้งนี้เอาอย่างเดียวครับทั้งนี้พอเสียเงินครับเอาใส่ถุงเลือดแม่จ้ากองอำนวยการเลยนะครับพระรูปไหนได้ใบปรณานะครับท่านไหนจะร่วมบุญกับครูบาอาจารย์ในวัดวาอารามวัดป่าจริยธรรมสร้างสาธารณทายาทก็ดีหน้าบุคคลศาสนสถานก็ดีที่ครูบาอาจารย์ยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นมาในถุงวิเศษถุงนี้ได้เลยแล้วท่านไหนที่ยังไม่ถวายผ้าไตรบางสกุลแต่ตอนนี้เปิดโอกาสให้ญาติโยมได้บูชาได้เป็นเจ้าภาพผู้ใดพระท่านไหนเด้อญาติโยมเฮาอยากถวายผ้าบางสกุลเรียนเชิญเลยที่เมนเลยจ้ะที่เมนเลยญาติโยมท่านไหนยังไม่ได้ทำบุญผ้าบางสกุล
นะขอเจริญพรได้เลยนะเวลา 20 นาฬิกานี้2 ทุ่มเราจะได้ประกอบพิธีเผาจริงจะได้ประกอบพิธีเผาจริงนะโยมแม่จากไหนน้อนี่เนาะโยมแม่จากหน้าว่างมาจากบ้านไหนเนาะบ้านหน้ากลางโอ้สาธุถวายความเคารพท่านอาจารย์เจ้าคุณสิริรัตนเมธีเจ้าคณะเลยที่เคารพพระสงฆ์เทรานุเจริญพรญาติผู้ที่มาร่วมที่อยู่ในที่นี้แล้วก็หลายท่านเดินทางกลับแล้วเนื่องจากเมื่อคืนนะนึกว่าจะไม่มีฝนแต่มาเคยว่าไอ้เมืองเลย 40% ถ้า 40% นี้จะตกยากนะแต่ทีเนี้ยพระที่ท่านเป็นคนเมืองเลยนี่แหละท่านไปอยู่เมืองการท่านมาถึงที่เกิดเหตุที่ท่านพระอาจารย์พระครูจริยะไปประสบอุบัติเหตุท่านว่าฝนตกแล้วที่มันฝนตกแรงท่านก็เลยพูดว่าอาจารย์มาขึ้นรถผมนะแล้วก็ฝนตกตั้งแต่นู่นมาจนมาถึงที่นี่นะเป็นอัศจรรย์อยู่ถามคนภูเรือว่าฝนไม่ตกแต่ก็มีลมนิดหน่อยเพราะนั้นก็อยากจะปรึกษาหารือคุยกับท่านอาจารย์คุณพระสิริรัตนเมธีท่านอาจารย์มหาลำพันธ์ของพ่อบุญมาวิสารโทพระครูนิมิตวิสารคุณว่าเพื่อให้โยมเห็นเพื่อจะได้เกิดมรณติว่าจะทำพิธีเผาเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะได้เก็บอัฐิใครที่ยังไม่รีบร้อนสามารถที่จะอยู่ที่นี่แล้วก็ฟังเทศน์ตะกรเหมือนกับหลวงพ่ออำนาจที่เป็นพ่อผู้ให้กำเนิดท่านพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมเพราะว่าหลายท่านไม่ว่าจะเป็นโยมก็ดีพระก็ดีมีภาระก็เลยคุยกันแล้วถ้าหากว่าพร้อมเจ้าหน้าที่ทางกองการพิธีท่านก็จัดให้เรียบร้อยนะเมื่อท่านเอาเครื่องประกอบศพหรือว่าหีบเชิงชายประดับศพแล้วก็เหลือเฉพาะพิธีพวกเราเพราะฉะนั้นในใครจะถ่ายรูปถ่ายก็ได้นะแล้วก็จะมีพิธีเพราะว่าหนึ่งไอ้ข้างบนที่เป็นกรดสวยๆเนี่ยท่านก็จะเลื่อนออกแล้วก็จะเผาจริงเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นครับเจ้าหน้าที่สามารถเลื่อนกดได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ใครจะถ่ายรูปเอาไปเพื่อให้รู้ว่ากว่าเขาจะทำสำเร็จโดยเฉพาะวิววี่เมื่อคืนฝนตกแล้วก็เต็นท์พังแล้วที่กว่าฝนจะตกแล้วก็สุดท้ายประมาณตี 3หรือตี 4ตกอีกกว่าจะเสร็จเหนื่อยล้าเพราะนั้นผู้ที่มาอยากจะถ่ายรูปในช่วงนี้ก็ถ่ายได้แล้วก็จะมีการประชุมเพลิงจริงท่านเจ้าหน้าที่ก็จะเลื่อนกฎนี้ออกเพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสประกาศให้ได้ทราบนะเพราะว่าหลายท่านที่มาเห็นอาจจะยังเห็นของจริงคือคนที่มาแล้วกลับเลยอาจจะไม่เห็นเพื่อจะให้เห็นเพราะว่าที่เนี่ยคนมาเยอะแล้วบางดอกไม้จันทร์หรือบางไม้จิกที่เป็นไม้ที่เป็นมงคลสำหรับเผาศพเนี่ยแล้วก็กลับเราก็จะไม่เห็นใครที่ยังไม่กลับคืนนี้ยังอยู่ได้แล้วพรุ่งนี้พออะไรเสร็จเจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาอิฐออกแล้วก็จะเก็บคือถ้าหากว่าเราแต่วันถ้ามันหมดแล้วทีนี้ตอนเจ็บอัฐิเนี่ยก็จะได้เจ็บเย็นๆไม่ต้องเอาน้ำมาราดไม่ต้องเอาน้ำมาพรม
นะอันนี้คือพิจารณาแล้วก็ฟ้าฝนเผื่อบางทีฝนมันตกอะไรต่างๆเนี่ยอาจไม่มีคน เพราะฉะนั้นที่ท่านอาจารย์พระครูรองเจ้าคณะอำเภอปากชมพูดเนี่ยนะก็กลับคำได้ เพราะว่าไอ้กองพิธีการมันเสร็จแล้ว ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ยังมีโอกาสทอดผ้าอยู่ ก็ถือโอกาสเรียนเชิญได้ในช่วงนี้นะเพราะว่าพิธีการหากว่าเสร็จแล้วก็จะได้ประชุมเพลิงจริงในช่วงใครที่เดินทางมาตอนท้ายๆยังไม่ได้ก็สามารถเปิดโอกาสให้ทำได้ในช่วงนี้ขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันทีมงานพระอาจารย์เที่ยงนะครับที่ทำกฎนะครับนิมนต์เลื่อนกฎได้เลยนะครับว่าก็ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนนะครับยังไงก็ดีนะครับ ขอประกาศทีมงานนะครับเลื่อนกฎได้เลยว่ายังไงเนาะอ๋อเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ให้เพื่อนมาเอาตรงนี้ก็ได้ใครทำโทรศัพท์หายโทรศัพท์ตกหล่นมารับที่หน่วยประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับใครที่ทำโทรศัพท์หายนะครับโทรศัพท์อยู่ที่ลูกนะอยู่ตรงนี้ใครที่ทำโทรศัพท์เมืองจกเมืองมาเป็นของเจ้าของบอมาเป็นโคงเจ้าของยาสามันสิเป็นบาปต้องจกเมืองก่อนค่อยโอ้ยจะว่าสิว่าของข่อยบอเมียนเด้เพราะว่ามันมีรูปอยู่โทรศัพท์อยู่นะใครทำรูปที่โทรศัพท์หรือว่าโทรศัพท์หายนะจังสี่แล้วแต่โทรศัพท์ก็ยังเหตุเสียยังว่ามือถือก็ยังว่างอยู่เนี่ยโทรศัพท์ใครหายโทรศัพท์ใครหายมารับเอาที่หน่วยบริการนะจ๊ะเปิดดูเขาแม่บ่แม่มาทำบุญบ่ขันมากเงินอยู่ทำบุญเอาอยู่ เอาทำบุญมานี่เด้อครับก็ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับก็ขออารัธนาครับทีมงานพระอาจารย์เที่ยงพระอาจารย์ธงนะครับได้เลื่อนกฎเลยนะครับเพราะว่าอันนี้คือมติของพระเถระชั้นผู้ใหญ่โดยพระเดชพระพ่อพระสิริรัตนเมธีแล้วก็หลวงพ่อกู้ศรีธีรพรนะครับพระเถระได้ตกลงกันแล้วว่าประชุมเพลิงตอนนี้นะครับนิมนต์เลยนะครับพระเถระสหธรรมิกที่เดินทางมาเมื่อคืนฝนตกหลายรูปไม่ได้พูดอาจารย์เรียนท่านมาตอนหลังซึ่งเป็นสหธรรมิกทำงานร่วมกันท่านมาท่านอยากจะฝากแนวคิดอยากจะพูดอะไรอาจารย์พระครูจริยสารธรรมในโอกาสนี้ขอกับนิมนต์ท่านพระอาจารย์ผู้เรียนได้พูดให้คติธรรมะของญาติโยมที่ร่วมในโอกาสนี้ขอกราบรัตนาครับก็ขอโอกาสครูบาอาจารย์ทุกท่านเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนอาตมาจากจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระคุณนิรุตรู้จักท่านได้อย่างไรคือวันหนึ่งเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วมีการประชุมสถานีวิทยุกระจายเสียงคลื่นต่างๆทั่วประเทศที่วัดสัมพันธวงศ์คณะสงฆ์เหนือใต้อีสานก็ไปประชุมสัมพันธวงศ์หนึ่งในนั้นก็มีอาตมาภาพอยู่ด้วยอาตมาก็ไปประชุมที่นั่นไม่รู้จักพระครูนิรุตไม่รู้จักใครในที่ประชุมใครเลยแต่ก็ไปตามนัดเมื่อถึงเวลาประชุมอาตมาลูกศิษย์ไปทำภารกิจข้างนอกเดี๋ยวตอนบ่ายค่อยมารับนะสั่งไปแล้วก็ตั้งใจว่าวันนี้ไม่ได้ฉันเพลแล้วเพราะว่าเรามองไม่เห็นถึงเวลาพักฉันเพลเราก็อดคือตอนเช้าฉันอิ่มแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะว่าข้าวมื้อเดียวอยู่บ่อยๆปกติก็ฉันมื้อเดียวอยู่แล้วถ้าจะอดอีกสักวันหนึ่ง
ไม่ผิดปกตินะตั้งใจอย่างนั้นพอหลังจากที่ประชุมในภาคเช้าเสร็จเจ้าหน้าที่ก็ประกาศเขานิมนต์นะครับ ทุกรูปไปฉันภัตตาหารเพลที่โต๊ะจัดไว้ข้างศาลาอาตมาก็ไม่ได้ไปก็นั่งอยู่รูปเดียวพระก็เดินออกไปหมดเพราะออกจากที่นั่นไม่ได้ก็มีพระภิกษุรูปหนึ่งเดินเข้ามาคงสังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมไม่ไปก็ถามว่าอ้าวอาจารย์ครับทำไมไม่ไปฉันเพลนิมนต์ครับบอกว่าผมตามองไม่เห็นทางไปไหนไม่สะดวกผมวันนี้ไม่หรอกครับเอางั้นเดี๋ยวผมพาไปผมพาไปก็เลยพาไปก็ไปรู้จักชื่อท่านว่าพระอธิการนิรุตนิติสาโลเป็นเจ้าวัดป่าจริยธรรมท่านก็เป็นคนตักข้าวให้ตักน้ำให้เตรียมให้ตั้งแต่นั้นมาเจอท่านที่ไหนท่านจะมาดูแลโดยตลอดมาแล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้เทคนิคต่างๆจากท่านได้พัฒนาสถานีวิทยุสายสัมพันธ์ความดีของท่านที่เอื้ออาทรที่คนอื่นมองไม่เห็นแต่พระคุณนิรุตท่านมองเห็นว่าใครโน้ที่กำลังลำบากอยู่ท่านมองมาแล้วก็หยิบยื่นความช่วยเหลือแต่ถ้าหากว่าเราแง่คิดของคนอื่นอาจจะว่าเป็นมุมเล็กน้อยนะแต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กน้อยแต่มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่สำหรับเราเมื่อเราได้รับความช่วยเหลือแต่ก็นึกถึงความดีของท่านว่าวันนั้นพระคุณนิรุตนิติสาโรนะอาจารย์นิรุตท่านก็เอามาช่วยหยิบยื่นความช่วยเหลือก็เลยท่านตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะแล้ววันสุดท้ายคือวันที่18วันที่18ตอนเช้าอาตมาขึ้นจัดรายการมีโยมโทรมาว่าพระอาจารย์นิรุตมรณภาพแล้วอาตมาก็ยังไม่เชื่อก็เลยโทรหาทิโชคยืนยันว่าจริงนะช่วยพูดนะอาจารย์ทวีอยู่นั่งอยู่ข้างพอพระอาจารย์ทิโชคบอกว่าจริงอย่างนั้นก็ยังไม่มั่นใจก็โทรไปหาอาจารย์ธรรมวรีเมื่อได้ข้อความเสร็จก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ขอทำรายการแทนท่านพระครูจริยสารธรรมเพราะว่าจะได้ถือโอกาสบอกข่าวแล้วแจ้งให้กับพี่น้องได้ทราบด้วยโชคตัดการเข้าไปเลยเช้าวันนั้นเสียงธรรมถ้ำผาหม้อก็เลยเปลี่ยนบุคคลจัดรายการอาตมาก็บอกว่าเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านรายการนี้เป็นรายการเสียงธรรมถ้ำผาหม้อซึ่งปกติก็ดำเนินการรายการโดยครูจริยสารธรรมเจ้าวาดวัดป่าจริยธรรมแต่บัดนี้วันนี้ท่านพระครูจริยสารธรรมท่านไม่ว่างท่านเดินทางไปส่งสามเณรที่กรุงเทพปกติว่างไม่ว่างท่านก็พยายามจะทำนะเพราะท่านจะเห่อตลอดการเห่อนิรันดร์การขยันแต่ต่อไปนี้รายการจะทำแล้วโยมเพราะว่ารถที่เดินทางไปชนกับ10 ล้อและท่านก็มรณภาพคาที่ย้ำมรณภาพคาที่อาตมาก็พูดวนไปวนมาหลายครั้งพูดต่อไม่ได้โยมมันอัดอั้นตันใจก็เลยบอกเฮ้ยเอาแค่นี้นะจบรายการก่อนที่การเลยทีนี้พูดต่อไม่ได้โยมที่ฟังก็อัดอั้นตันใจบางคนกำลังตักข้าวใส่ปากช้อนหลุดมือบางคนกำลังจะไปเสียบปลั๊กหุงข้าวยืนฟังเดินต่อไปไม่ได้โยมโทรมาบอกจริงหรือท่านบอกจริงแน่ใจนะเนี่ยอาตมาตรวจสอบแล้วโยมแน่ใจแล้วนะเพราะต่อไปเราก็มีอะไรค่อยติดตามข่าวสารจากวัดป่าจริยธรรมก็แล้วกันรับรองข่าวนี้เป็นข่าวถูกต้องแน่นอนเพราะว่าอุบัติเหตุซึ่งสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้นก็สามารถเป็นได้ทุกคนเพราะฉะนั้นก่อนขึ้นรถก่อนสตาร์ทรถโยมสิ่งหนึ่งไม่ลืมก็คือตั้งนะโมให้ดีก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิแล้วสตาร์ทเครื่องปลอดภัย
แต่ถ้ากรรมมันส่งผล มันส่งผลนะ มันขึ้นอยู่ด้วยกรรมด้วยนะ ความเสื่อมปรากฏ วันนั้นปกติพระครูนิรุตอาตมานั่งรถไปกับท่านหลายครั้ง พระครูไปนั่งข้างคนขับไปนั่งหน้า บอกไม่ได้หรอกคนขับมันเวลามันประสบอุบัติเหตุมันขับหลบมันเอาตัวมันรอดเราจะตาย ท่านจะไม่นั่งคนขับมาตลอด ทุกครั้งท่านจะแอบไปนั่งอยู่หลังเพื่อความปลอดภัยของท่าน แต่โยมวันนั้นความเสื่อมเกิดขึ้น วันนั้นความเสื่อมเกิดขึ้น ท่านไปนั่งข้างคนขับขอประกาศเลื่อนรถหน่อย ขอใช้เสียงประกาศเลื่อนรถทะเบียนนข2092จังหวัดอะไรจังหวัดอุทัยธานีท่านผู้เป็นเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนนข2092อุทัยธานีขอให้ไปขยับรถเลื่อนรถประชาสัมพันธ์ขอให้ท่านผู้เป็นเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนดังต่อไปนี้ไปที่รถแล้วทำการขยับรถหมายเลขทะเบียนบน4648บน4648จังหวัดเลยขอให้ไปขยับรถเลื่อนรถข่าวประชาสัมพันธ์อ้าวก็อาตมาก็เข้าทำรายการแทนพระครูนิรุตเพื่อบอกข่าวแล้วแจ้งให้กับบรรดาญาติโยมได้ทราบแต่ก็อยากจะบอกตามตรงว่าถ้าความเสื่อมคือกรรมจะส่งผลในโยมโทษใครหรอกในวัฏฏะสงสารเป็นโทษของวัฏฏะนะเพราะว่าท่านก็ทำบุญมาเยอะแต่กรรมเก่าก็มันไม่เคยลืมใครหรอกเราจะทำบาปก็ไม่เคยลืมเราจะทำบุญก็ไม่เคยลืมเราเพราะฉะนั้นความดีของท่านทำมากนะแต่พอความเสื่อมมันปรากฏเกิดขึ้นก็เป็นดังนี้นะสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นนะเพราะนั้นญาติโยมได้ก่อนขึ้นรถสตาร์ทรถให้ว่านะโมก่อนเอาไม่ร้อยพระอาจารย์นี่ครับให้พระอาจารย์เนี่ยเอาไม่ร้อยนี่ครับพระอาจารย์ไม่ร้อยนี่พระอาจารย์ไม่ร้อยดังไหมกิจกรรมก็ดีพระอาจารย์นี่ก็ดีด้วยมโนกรรมก็ดีที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ล่วงเกินครูบาอาจารย์พระครูจริยสารธรรมรู้นิติสาโรพูดถึงแก่มรณภาพไปแล้วความตั้งใจก็ดีด้วยความไม่ตั้งใจก็ดีต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีขอให้ครูบาอาจารย์โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อความเจริญงอกงามในพระพุทธศาสนาและชีวิตครอบครัวตลอดกาลนานเทอญกราบพร้อมกันอีก3 ครั้งนะครับกราบหลังจากนี้จะร้องไห้ยังไงก็ร้องนะครับขอก่อนครับพระภิกษุสามเณรมีใครอยากจะสั่งเสียครูบาอาจารย์เป็นครั้งสุดท้ายนะครับป่าจริยธรรมนิมนต์นะครับพระภิกษุสามเณรลูกศิษย์ที่เป็นลูกศิษย์ของพ่อนิติสาโลนิมนต์นะครับ
ทั้งพระทั้งเนนทั้งโยมผมก็ด้วยแหละผมเป็นลูกศิษย์ท่านด้วยนะพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอาจาริเยปมาเทนะทวารตะเยนะกตังสัพพังอปาราทังขมาตุโนพันเตอาจาริเยปมาเทนะทวารตะเยนะกตังสัพพังอปาราทังขมาตุโนพันเตอาจาริเยปมาเทนะทวารตะเยนะกตังสัพพังอปาราทังขมาตุโนพันเตกราบกราบกราบกรรมอันที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยล่วงเกินพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดี รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี มีเจตนาก็ดีไม่มีเจตนาก็ดี ขอกรรมล่วงเกินทั้งปวงนั้นพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรจงอดโทษอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าทั้งหลายในการบัดนี้ด้วยเถิดส่วนกรรมอันใดที่ท่านพระอาจารย์ได้เคยล่วงเกินข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมอโหสิกรรมให้พระอาจารย์นับแต่โอกาสนี้เถิด ขอใช้เสียงประชาสัมพันธ์ท่านใดโทรศัพท์หล่นหาย ให้มาติดต่อรับได้ที่พ่อบัวเรียนนั่งอยู่ โทรศัพท์ท่านใดตกหล่นหาย ให้มาติดต่อขอรับได้ที่หลวงพ่อบัวเรียนนั่งอยู่ ข้างบนพร้อมแล้ว ขอกราบนิมนต์พระมหาเถระผู้ที่จะเป็นประธานจุดไฟครับเพื่อที่ประกอบพิธีชาปนสรีระสังขารของท่านปริยสารธรรมขอกราบนิมนต์ขึ้นมาบนเมนชั่วคราวเลยญาติธรรมคนไหนขอกราบพระสงฆ์นะครับขอกราบพระสงฆ์ที่เคารพทุกรูปนี้นะครับน้องสามเณรแล้วก็เมชีคณะอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนต้องการร่วมขอขมานะครับมาถือนะครับนี่ครับพานะครับเทียนพานะครับอันนี้ก็เรียกว่าพาขอขมาเนาะเดี๋ยวผมจะได้กล่าวนำนะใครเป็นตัวแทนถือหญิงคนชายคนนะครับขอ2 คนเดี๋ยวผมจะได้กล่าวชาวบ้านเนาะได้ขอขมาบางทีเราอาจจะคิดล่วงเกินครูบาอาจารย์เนาะฉะนั้นอาจารย์ราสมปองท่านให้ผ่านนี้ให้ชาวบ้านได้ขอขมาด้วยนะฉะนั้นขอผู้ชายคนหญิงคนนะใครที่ช่วยถือได้นะช่วยถือนะชายคนหญิงคนถือเป็นตัวแทนจ้ะเอาผู้ชายทั้งคู่ก็ได้นะเอาตั้งใจว่าเนาะตั้งใจว่าพร้อมกันเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังกรรมอันใดที่ข้าพระเจ้าทั้งหลายได้เคยล่วงเกินพระอาจารย์นิรุตนิติสาโร พระครู จริยะ สารธรรม ที่จากไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี รับหลังก็ดี รู้ก็ดี รู้ก็ดี มีเจตนาก็ดี มิมีเจตนาก็ดี ขอกรรมล่วงเกิน ทั้งปวงนั้น หลวงพ่อนิรุตนิติสาโร จงอโหสิกรรม อดโทษ ให้ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ในการบัดนี้ด้วยเถิด ส่วนกรรมอันใด หลวงพ่อนิรุตนิติสาโร ได้เคยล่วงเกิน ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ด้วยกายวาจาใจ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย พร้อมอภัยอโหสิกรรม ให้พระอาจารย์นิรุตนิติสาโร ในการบัดนี้ ขอไปสู่สุคติภพอันสงบด้วยเถิดเชิญทุกท่านนะ ขอบคุณทุกท่านที่ขอขมาโทษนะครับครูบาอาจารย์ที่เราอาจจะเคยพลาดเนาะตอนนี้ถ่ายทอดฐานในวิทยุอยู่ไหมครับ ถ้าถ่ายทอดอยู่ก็หยุดเสียงไม่ได้เนาะฉะนั้นก็ครูบาอาจารย์ได้ครับถ้าโยมถอยก่อนนะถ้าโยมถอยออกให้พระคุณเจ้าก่อนเดี๋ยวไฟมันลุกแรงเนาะไฟมันโหมแรงเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรนะอย่าโยมถอยมาก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับครูบาอาจารย์ท่านทำพิธีเสร็จได้อัญเชิญนะอัญเชิญสิ่งบูชาแล้วกันนะครับเป็นครุบูชาเข้าไปแล้วก็ญาติโยมก็จะเข้าไปนะครับในการร่วมดูชมแล้วก็บันทึกภาพเป็นที่ระลึกสุดท้ายนะในโอกาสนี้วาระนี้ขอบคุณอาจารย์บุญวัฒน์นะครับที่ได้ลุยมาตั้งแต่วันแรกๆก่อนผมมาอีกนะครับแล้วก็เหน็ดเหนื่อยเนาะเสียงหายไปตั้ง2-3 วันก็ขอบคุณในการดูแลและการช่วยเหลือนะเป็นกุศลพระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้นะครับพระอาจารย์บุเรียนท่านตาบอดทั้ง2 ข้างท่านก็ยังมาจากตากวัดใหม่สะพาน2จัดรายการวิทยุนะครับเมื่อก่อนนี้ท่านไปอยู่ใหม่ๆในป่าช้าโดนโจมตีว่าพระผีบ้าแล้วตอนนี้ท่านก็ตั้งสถานีวิทยุพระตาบอดจะแสดงทำอะไรนะแอบฟังอาตมานะแอบฟังถ้าผิดตรงไหนจับผิดได้เลยแล้วก็ลุยเล่นงานได้เลยชาวบ้านผู้ใหญ่กำนันก็แอบฟังกันใหญ่ฟังไปฟังมาประทับใจศรัทธาท่านดูแลท่านทั้งวัดเลยนะครับพระอาจารย์ท่านเก่งนะครับขอบคุณในการมาในครั้งนี้ด้วยท่านตาบอดข้างนะครับท่านยังมาร่วมแสดงธรรมเมื่อกี้นะฟังยังชื่นชมท่านเลยนะครับโมทนาสาธุสาธุพระอาจารย์ท่านจากไปแล้วไม่เหลือแม้แต่นะแววตาให้เห็นนะครับจากไปจริงๆนะครับรูปังชิรติมัจจานังดาภโคตังนาชิรตินะรูปร่างกายสังขารอาจมาลายสูญหายไปแต่คุณงามความดีนั้นหาได้สูญหายไปไม่ก็ขอนะขอให้ท่านไปดีแล้วกันนะครับบางทีก็ตื่นตันใจเนาะมันก็พูดไม่ออกเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้นอน
ทั้งคืนสอดแจ้ง แล้วก็ชักเบอร์แต่ว่าเราก็ทำด้วยความตั้งใจเพื่อน้อมบูชาครูบาอาจารย์ครั้งสุดท้ายนะรูปบูชานะบูชาครูบาอาจารย์ผู้ที่มีคุณกับเรานะครับประกาศพระสัทธรรมให้เราได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนที่เป็นเพื่อการดำเนินชีวิตอันดีงามนะครับเพื่อที่จะงามตามพระอริยเจ้านะครับอย่างที่ควรจะเป็นนะปฏิบัติควรแก่ธรรมที่ท่านได้น้อมนำดีแล้วเป็นแบบอย่างอันดีแล้วนะครับอาจารย์อาจาริยะแปลว่าผู้ประพฤติอันดีงามอย่างให้สิทธิ์นะครับสิทธิ์ได้ประพฤติตามนั่นเองนะมันจะระธาตุนะจะระจระเนไปในความประพฤติแม้อาจว่าเที่ยวไปก็มีอยู่นะครับที่นั้นในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเที่ยวไปแต่แปลว่าผู้ประพฤติอันประเสริฐนะเลิศในด้านของการเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณนะนำพาปฏิธรรมสายธรรมศรัทธาสาธุชนหลายคนหลายท่านมากมายมหาศาลให้เรียนรู้พระสัทธรรมอันงดงามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านคลื่นสถานีวิทยุนะวิทยุจนนะครับที่มีเงินทุนตั้งเสาสูงส่งคลื่นแรงจนกระทั่งคลื่นส่งแรงนะครับแล้วก็มีระบบทันสมัยขอบคุณทิศโชคและทีมงานที่ได้ใจเผยแผ่พระสัทธรรมร่วมช่วยพระอาจารย์มาถึงวันนี้ได้นะครับแล้วก็ครูศรีดำรงด้วยพระพระอาจารย์ที่เท้าพระอาจารย์ทำไมพระอาจารย์ไม่เห็นนะอยู่ทั้งเทมือเท้าพระอาจารย์ตัวนี้แรงกว่านี่ตัวนี้แรงพระอาจารย์ไม่เห็นจริงๆนะเนี่ยผมแรงพระอาจารย์บริเวณนี่พระอาจารย์พูดเลยครับขอน้อมนิมนต์ด้วยความเคารพพระอาจารย์พูดเลยผมรีหนีไม่พ้นจะมีจนก็ต้องวายตายเป็นผีถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างทันทีไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงหนาเรายศและลาภหาไปแน่เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศลต้องทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชนแม้แต่ร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟบทนี้ใครเป็นคนเขียนรู้แต่ก็จำได้ก็เป็นคติเตือนใจเสมอวันนี้ก็เป็นคติเตือนใจท่านพระครูจริยสารธรรมเหตุการณ์ที่คนไม่อยากให้เกิดขึ้นก็ได้เกิดนะพระเจ้าบอกแล้วให้พิจารณาเสมอนะฮะปัจเจเวคณะเรามีความแก่ธรรมดามีความเจ็บเป็นธรรมดามีความตายเป็นเรื่องธรรมดาเราต้องพัดภาคจากบุคคลเป็นที่รักสิ่งอันเป็นที่รักเราต้องพลัดพรากจากไปเราก็มีกรรมเป็นของตนพิจารณาทุกวันจะได้ไม่ประมาทจะได้ไม่ประมาทแต่สิ่งเหล่านี้ก็ปรากฏกับเราแล้วนะซึ่งหลังพระครูจริยสารธรรมตอนนี้ครับในความรู้สึกก็วันนั้นผมทราบข่าวผมก็รีบประกาศให้โยมฟังประกาศไปว่าจะพูดสักชั่วโมงหนึ่งพูดไปแล้วอัดอั้นตันใจน่าอะไรใช่ไหมครับไม่ออกพูดไม่ออกเราบอกใครได้ไหมครับพูดไม่ออกบอกใครได้ไหมครับมันเวลาพูดไม่ออกมันก็บอกไม่ได้มันอัดอั้นตันใจชอบเลยแค่นี้ละขอโอกาสครับก็นอบน้อมพระรัตนตรัยกราบถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์ทุกรูปขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทุกท่านกับผมอัตมภาพพระสรายุทธสิริสาโรวัดท่าพระยาจากอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นสาธุเรดิโอผู้ดำเนินรายการมะสำเนียงเสียงเนิน
เป็นประจำทุกวันเวลา 14 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกาออกอากาศที่สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมจังหวัดเลย FM 96.5 เมกะเฮิรตซ์ตอนนี้ท่านที่ฟังอยู่ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงบรรยากาศที่ชาปนสถานจิตกาทานเมนชั่วคราววัดป่าจริยธรรมตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยเป็นภาพบรรยากาศงานพระราชทานเพลิงศพครูจริยสารธรรมนิรุตนิติสาโรอดีตเจ้าคณะอำเภอนาด้วงอดีตเจ้าวาดวัดป่าจริยธรรมอดีตผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดเลย FM 96.5 เมกะเฮิรตซ์เป็นการประชุมเพลิงเรียกภาษาชาวบ้านว่าเผาจริงเดิมทีกำหนดการในเวลา 10 นาฬิกาแต่พระมหาเถระท่านให้ความเห็นว่าเพื่อการสะดวกหรือว่าหลีกเลี่ยงฝนพายุอะไรอย่างนี้ก็เลยประชุมเพลิงประชุมจริงเรียกชาวบ้านว่าเผาจริงตอนนี้ก็ครูบาอาจารย์ก็รวมสวดอภิธรรมก็ได้มากล่าวสังเวคธรรมกถากับครูบาอาจารย์มีหลวงพ่อบัวเรียนพุทธโรหรือว่าพระอธิการบัวเรียนพุทธสโรเจ้าวาดวัดป่าสะพาน2อำเภอเมืองตากจังหวัดตากและพระอาจารย์พระครูสมุทวีเกตุธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่าชัยมงคลอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์พระอาจารย์ผู้สอนพระอภิธรรมขออาราธนาพระอาจารย์พระครูสมุทวีได้กล่าวถึงมรณสติในหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาว่าคำถามแบบชาวบ้านพระครูจริยธรรมสิ้นไปแล้วนี้ไปเกิดที่ไหนครับพระอาจารย์พระครูครับก็ขอกราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ทุกรูปนะเพื่อนสัตธมิกทุกท่านตลอดจนถึงน้องสามเณรแม่ชีญาติโยมท่านสาธุชนที่อยู่ณบริเวณพุทธมณฑลที่กำลังจะก่อสร้างพระบรมพระมหาอุโบสถนะซึ่งวันนี้ก็ได้มาแสดงถึงความอาลัยเป็นวาระครั้งสุดท้ายในการเป็นสัตธมิกหรือเป็นกัลยาณมิตรต่อกันอาตมาภาพพอทราบข่าวในการจากไปของท่านพระอาจารย์นิรุตหรือท่านพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ก็คือความรู้สึกที่ได้เห็นการทำงานของท่านซึ่งเป็นพระที่มีความเสียสละเป็นพระที่มีความทุ่มเททั้งกายและจิตใจในการงานรับใช้พระศาสนาจะเห็นได้จากสถานที่ที่เราปรากฏอยู่จะได้เห็นว่าท่านทำขึ้นมาด้วยแรงศรัทธาแล้วก็เผยแพร่ทุกเวลานะที่ท่านได้ตั้งใจในการเผยแผ่นะถึงท่านพระลายุทธศิริสาโลบุตรเกตท่านได้ถามว่าหลังจากเราละสังขารจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะไปเกิดภพภูมิเช่นไรในทางพุทธศาสนาก็มองถึงว่าถ้าเรายังมีกิเลสอยู่เช่นคำว่าปุถุชนนะแปลว่าผู้ที่เป็นไปด้วยกิเลสมีความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นเนี่ยถ้ายังไม่สิ้นอาสวะกิเลสในหลักอภิธรรมท่านเรียกว่าบุคคลใดตายแล้วยังจะต้องบุคคลนั้นเรียกว่าสัมภเวสีแปลว่าบุคคลยังจะต้องเกิดแต่ถามว่าจะเกิดด้วยเหตุอะไรก็ท่านก็กล่าวไว้ในหลักอภิธรรมว่าถ้าจิตดวงสุดท้ายดับลงด้วยโลภะจิตก็จะนำให้ไปเกิดเป็นเปรตอสุรกาย
ถ้าดับลงด้วยอำนาจของโทสะจิตก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกถ้าดับด้วยอำนาจของโมหะก็จะไปเกิดเป็นเดรัจฉานว่าด้วยจิตเศร้าหมองด้วยความโลภความโกรธความหลงเนี่ยดวงใดดวงหนึ่งในเวลาจิตที่เป็นอกุศลหรือจิตที่มีความเศร้าหมองก็จะไปเกิดทุกขติภูมิหรือเขาเรียกว่าอบายภูมิพระอาจารย์ต้นครับพระอาจารย์พระครูครับการมรณะเนี่ยที่ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าตายอย่างเงี้ยใช่ครับคนนี้ที่เรียกว่าหลับแล้วมรณะจากไปเลยเนี่ยในพระอภิธรรมเคยได้ยินได้ฟังได้เรียนอาจจะลงลืมไปบ้างต้องมีอะไรอย่างนี้ข้อความรู้ตรงนี้เลยครับก็จะมีอารมณ์ใกล้จะตายในมรณาสันนการหรือในมรณาสันนวิถีคำว่าวิถีก็คือวิถีการเกิดดับของจิตในเวลาใกล้จะตายจะมีอยู่3อารมณ์กัมมะอารมณ์กัมมนิมิตอารมณ์คตินิมิตอารมณ์อย่างกัมมะอารมณ์ก็คือกุศลอกุศลครับท่านพระอาจารย์ต้องมีอารมณ์3ประการมาปรากฏครับใช่อย่างใดอย่างหนึ่งมาปรากฏหลับลึกๆเลยไม่ได้ใช่ไหมครับไม่ได้เพราะว่าอารมณ์ของปฏิสนธิจิตก็ดีภวังคจิตก็ดีจุติจิตก็ดีเขาเรียกว่ามีอารมณ์อารมณ์เก่าก็คืออารมณ์ใกล้จะตายก็ดีอารมณ์จะเกิดก็ดีอารมณ์ที่เข้าสู่ภวังก็จะมีอยู่3อารมณ์กัมมะอารมณ์กัมมนิมิตอารมณ์คตินิมิตอารมณ์ใช่ไหมหลวงพ่อบุเรียนเพราะว่าชาวบ้านบางคนเขาก็อยากจะหลับไปเลยอย่างเงี้ยบอกไม่อยากรับรู้อะไรแล้วเพราะฉะนั้นจะต้องมีอารมณ์มาปรากฏใช่ไหมครับอาจารย์ประครูใช่ครับครับแล้วเราจะบังคับได้ไหมอารมณ์เหล่านี้ถ้าผู้ฝึกจิตไว้ดีก็สามารถที่จะบังคับได้จิตตังทันตังสุขาวหังการก็คือฝึกจิตให้มีสตินะสามารถที่จะพัฒนาจิตใจเนี่ยไม่ให้ความเศร้าหมองแต่ถ้าไม่ได้ฝึกก็อยู่ที่ว่าอารมณ์นั้นที่ปรากฏนั้นเป็นอารมณ์อะไรเป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดีครับขอบคุณครับเกี่ยวกับอารมณ์เราก็มันรักษาจิตใช่ไหมครับครับที่พระอาจารย์พระครูหรือพระหลวงพ่อโบเรียนได้กล่าวว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบจะไปโทษใครให้โทษวัฏฏะสงสารนี่ไม่ถึงอะไรครับพระอาจารย์พระครูครับก็หมายว่ามันเป็นกรรมของวัฏฏะที่ในอดีตชาติเนี่ยอย่างกรณีในชาติเนี้ยเราอาจจะมองดูอาจารย์ท่านเป็นผู้ดีเป็นพระที่ดีก็ไม่น่าจะมาเสียในลักษณะเช่นนี้ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างมันมีเหตุมีปัจจัยนะขึ้นอยู่กับเหตุนะปัจจุบันผลจึงจะเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยครับเป็นโทษของการเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมครับใช่ครับจึงเรียกว่าโทษของวัฏฏะสงสารใช่ครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นโทษของวัฏฏะก็คือการหมุนเวียนของการเกิดการตายของสัตว์ทั้งหลายที่เต็มไปด้วยความไม่รู้ที่เรียกว่าอวิชชาครับนี่เรียกว่าบางคนก็อาจจะไปโทษฝ่ายโน้นโทษฝ่ายนั้นโทษฝ่ายนี้ถ้าถูกต้องตามหลักธรรมที่พระครูบอกว่าเป็นโทษของวัฏฏะสงสารใช่ไหมครับครับเพราะฉะนั้นกับครูบาอาจารย์ฝ่ายพระนี่ก็ต้องบำเพ็ญเพื่อจะพ้นไปจากโทษเหล่านี้ใช่ไหมครับใช่ครับแล้วญาติโยมก็ต้องบำเพ็ญด้วยใช่ไหมครับใช่ครับก็ญาติโยมก็ต้องบำเพ็ญเช่นเดียวกันถ้าเราไม่ต้องการเกิดก็ต้องสร้างเหตุปัจจัยเพื่อไม่ให้เกิดครับทำไมไม่ต้องการเกิดด้วยครับอาจารย์พระครูว่าการเกิดก็อย่างที่เห็นนะครับต้องแก่ต้องเจ็บแล้วก็ต้องตายก็ต้องพัดภาคจากที่เป็นที่รักที่พอใจเป็นธรรมดานี่พระอาจารย์พระครูเห็นแบบนี้แต่ว่าบางคนเวลาวันคล้ายวันเกิดเขาก็จะมีงานแฮปปี้เบิร์ธเดย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับทางโลกนะครับครับก็แสดงว่าเห็นเหมือนกันก็เห็นไม่เหมือนกันครับครับคิดไม่เหมือนกันใช่ไหมครับพระอาจารย์พระครูนี้เห็นเป็นความทุกข์เห็นเป็นความทุกข์ครับถ้าตราบใดเรายังมีรูปนามขันธ์5เนี่ยก็ต้องประสบกับความทุกข์อยู่เรื่อยไปวันคล้ายวันเกิดก็เลยไม่ได้จัดงานเลื่อนไปครับก็เลยจัดงานวันผู้ให้กำเนิดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับครับเราลึกนึกถึงคุณของบิดามารดาคุณค่าของชีวิตอันนี้เรียกว่าถ้าเราเห็นโทษเห็นทุกข์เราก็บำเพ็ญ
ตามเส้นทางที่พระพุทธเจ้าทรงโอวาทธรรมคำสั่งสอนนะภิกษุก็ศีลสมาธิปัญญาคฤหัสถ์ก็ทานศีลภาวนาใช่ไหมครับ ใช่ครับ ครับหลวงพ่อบุญครับหลวงพ่อบุเรียนครับขอโอกาสกับขอบพระคุณครับอาจารย์พระครูสมุทวี ขอโอกาสปุจฉาถามหลวงพ่อบัวเรียนครับ ครับ หลวงพ่อมีความรู้สึก นอกจากตอนนี้เป็นยังไงครับตอนนี้ คืออย่างนี้ ครับ ตอนแรกก็นั่งทำใจอยู่ ทำใจไหมครับ นั่งทำใจก่อนมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาพอพูดไปเรื่องธรรมดามันก็ไม่ธรรมดาเกิดขึ้นในใจ อ๋อ นี่ยอมรับตรงๆเลยใช่ไหมครับ ครั้งแรกเราก็ว่าปากว่านะตา ครับ เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมดาพอนึกมาน้ำตามันก็จะไหลทีนี้น้ำตาไหลก็ไหลเป็นธรรมดาครับ อ๋อ ไม่ใช่เป็นพิเศษนะครับ ก็เลยจัดรายการไม่จบวันนั้นครึ่งหนึ่งผม อ๋อ จบก็ได้พอแล้วขึ้นมาครับคืออย่างนี้ครับ เพราะว่าผมได้รับการช่วยเหลือจากพระครูนิรุตตั้งแต่เจอกันครั้งแรกท่านยื่นมือมาช่วย ยืนมาช่วยพาไปชั้นพัตตาหา พาร ไปชั้นแต่มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับคนอื่นเนี่ยนะครับแต่การช่วยเหลือมันประทับใจ ครับ ความประทับใจเนี่ยครับบางทีมันเรายิบยื่นความเรื่องเล็กน้อยเนี่ยแต่บางทีมันยิ่งใหญ่มันฝังมันจำไม่ลืม ครับ และจากนั้นท่านก็ไม่ทำครั้งเดียวนะบ่อยครับไปเจอผมที่ไหนช่วยตลอดเอื้อเฟื้อตลอด ครับ ใครจะไม่ทำไงท่านก็ดูแลตักข้าวถ้าชงกาแฟได้องค์อื่นผมไม่กล้าหรอกครับ อ๋อ พระครูชงกาแฟให้หน่อย ครับ องค์เดียวนะองค์อื่นผมไม่กล้าหรอกครับ เพราะว่ามีคุ้นเคยกันอันนี้เรา ครับ คุ้นเคยกันนะก็คุยกันก็คุยเล่นกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยความผูกพันและถือตัวถ้าเกิดท่านถือตัวท่านเป็นใครเนี่ยฮะผมจะเป็นเจ้าเนื้อเบอร์นะตายเลยผมจะอยู่ไง หลวงพ่อก็บอก ผมไม่เห็นหรอกทุกคนไม่อยู่ในสายตาผม ใช่ป่ะ ก็จะพยายามพูดอย่างนั้นแต่มาถิ่นนี้พูดไม่ได้ ครับอ๋อ ต้องอย่าลืมนะครับ เจ้าวาดเป็นใหญ่ในถิ่นของตน หลวงพ่อเท้าความนิดนึงเมื่อวันคล้ายวันเกิดท่านเดือนมีนาคมที่แล้วเนี่ยที่หลวงพ่อสนทนาธรรมส่องธรรมะกับผมหลวงพ่อบอกว่าพระครูจริยสารธรรมเนี่ยได้รับเงินเป็นแก่แล้วไงได้รับเงินเดือนแล้วหลวงพ่อจำได้ปะผมก็ ใช่ นึกว่าท่านอายุ6 ปีแล้ว คือเงินคนแก่อย่างนี้ตั้งสถานีวิทยุ อ๋อ โยมวิทยุทำท่าหมาอยู่ได้นี่พระโยมนะ ครับ แล้วก็มันไม่เอามาให้ อ๋อ ก็มีแต่ยายได้เงิน10 บาทแล้วแบ่งพระครู20 บาท อ๋อ นี่คือเงินแก่ที่พระครูได้รับครับ อ๋อแต่ก็ ไม่ใช่หลวงให้แต่ยายให้ เงินจากยายมีเงินเบี้ยเลี้ยงคนแก่นะครับตนเองมีน้อยอยู่แต่มีน้ำใจครับเนี่ย คุยต่อเลยครับเป็นแล้วเป็นยังไงครับเป็นยังไงต่ออาจารย์บดินทร์พูดต่อเลยครับพูดต่อเลยกับเพราะนั้นคือสถานีวิทยุอยากจะฝากญาติโยมทุกคนเด้อที่ฟังเรามีมากแต่ขอมีให้อย่าไปคิดว่ามันเรื่องเล็กน้อยอาจจะวันละบาทหยอดกระปุกไว้เรามีเดือน600 บาทแต่หยอดวันละบาทหรือบางคนก็อาจจะให้เดือนละ50 บาทเดือนละ100เดือนละ200เดือนละ300ดูกำลังของเราไม่เสียงธรรมก็จะหายไปจากนิยมเพราะว่าแต่ก่อนนะพระครูท่านรู้กว้างรู้เยอะกิจนิมนต์ท่านได้มาท่านก็มาทุ่มเทใส่กับค่าน้ำค่าไฟท่านไม่อยู่แล้วอาจารย์บดินทร์ ครับ วันนี้ผมเห็นทั้งพระเห็นทั้งญาติโยมเนี่ยถามว่ามาเพราะอะไรครับ มาเพราะแสงธรรม ครับเพราะเสียงธรรมทางครับ เพราะว่าเปิดให้คนได้เข้าใจชีวิตให้เข้าใจเรื่องกฎแห่งธรรมชาติหรือกรรมจะเห็นได้ครูบาอาจารย์แต่ละรูปอย่าง ถ้าเกิดพระครูท่านไม่ได้บวช ครับ ท่านไปนั่งถือขวดเหล้าอยู่เงี้ยครับ ครับ จะไม่มีภาพเกิดขึ้นเลย ไม่มีภาพนี้เกิดขึ้นแน่นอน แต่ว่าท่านถือไม้ ถือไม้ เอาไฟส่องหน้า
ไปส่ง อ่า ถือ ไป โทร ที่ ศั ไห พ น ท์ ก็โยมอย่าไปดื่มนะเหล้านะโยมนะ ถือโทรศัพท์ด้วย โยมละบาป ครับ หา นะ ที่ไหนใช่ไหมครับ ครับ ชวนคนรับบาป ชวนทำบุญ ชวนคนทำบุญ ทีนี้ คือ คนได้ทำบุญมาละบาป ครับ บางคนก็ตายไปเป็นเทวดา ครับ ต้อนรับพระคุณก่อนแล้ว เห็นได้ชัดเมื่อคืนเนี่ยธรรมดาโปรยฝนให้ความชุ่มฉ่ำในวันเนี้ยถ้าอาจารย์ลองคิดดูเนี่ยถ้าวันเมื่อคืนเนี่ยถ้าฝนไม่ลงมา ตรงนี้จะอบอ้าวฝุ่นก็จะเยอะ อย่างวันเมื่อคืนเนี่ยผมเดินไปตรงนู้นตรงศาลาแล้วกลับมารถวิ่งไปวิ่งมาฝุ่นเยอะมากเนี่ยผมคิดอย่างนี้นะครับ เทวดาที่อยู่วัดป่าเนี่ยอยากให้คนที่มาร่วมงานท่านพระอาจารย์พระครูนิรุตเนี่ยพระครูจริยสารธรรมเนี่ยอยากให้มาแล้วเนี่ยฝุ่นไม่มี แล้วที่สำคัญทดสอบจิตใจของครูบาอาจารย์ทดสอบของญาติโยมอย่างเมื่อคืนเนี่ยพระครูอุดมพุทโธเลยพานำสวดมนต์เมื่อคืนเนี่ยอาจารย์นำสวดมนต์ฉะนั้นเห็นได้ชัดญาติโยมก็ดีพระก็ดีมาส่วนมากแสงธรรม ครับ เสียงธรรมอยู่เป็นประจำครับ ครับพูดท่านพูดเองท่านเอาเทปครูบาอาจารย์อื่นมาเปิดอีก ครับ ตลอด 24 ชั่วโมงมีหลากหลายสาระ ครับ เช่นมีสมถะมีวิปัสสนามีพุทธประวัติมีธรรมะพื้นฐานธรรมะสำหรับชาวบ้านมีขี้หิปฏิบัติมีจนกระทั่งอภิธรรม ครับ มีความรู้ถ้าฟังนี้โอ้เหมือนเอาพระไตรปิฎก ครับ มากลางอ่านเลยครับ อภิธรรมก็เปิดครับ เปิดครับเปิด แล้วที่สำคัญท่านโยมแม่บุญเรือนแม่เนี่ยเรียนอภิธรรมกับผมด้วย ครับ เรียนแล้วก็ให้ทิศโชคตั้งจอทีวี แล้วก็เวลาเห็นนักเรียนอภิธรรมสวดแม่ท่านก็สวดด้วย ครับ ท่านก็ให้การสนับสนุนและที่สำคัญเห็นได้ภาพคือลูกเนนท่านบวชลูกเนนมาเกือบ21 ปีใช่ไหมอาจารย์22นี่ถือว่าสร้างศาสนทายาทที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ ท่านมีความตั้งใจทุ่มเทในการสร้างศาสนทายาทซึ่งเป็นตัวแทนของท่านใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีทายาทครับวัดป่าจริยธรรมจะตั้งไม่ได้ ครับ เพราะว่าทายาทนี่เป็นสำคัญบางวัดมีทายาทพอสืบต่อไปปุ๊บหมดเจ้าวาดวัดก็ล้างเลย เพราะฉะนั้นท่านคิดไว้แผนไว้ดีมีทายาทที่จะคงก็ต้องให้ศึกษาเล่าเรียนศึกษาเล่าเรียนมหาลำพันธ์ก็พาไปเดินธุดงค์ ครับ วิปัสสนา ครับ ได้ทุกอย่างถ้าเป็นพระนะได้เรียนด้วย ครับ คิดของผมนะครับ คงมีความคิดว่าหนึ่งพระบวชต้องเรียน ใช่ พอเรียนแล้วสอดต้องเข้าอบวิปัสสนา ใช่ พออบวิปัสสนาไม่พอต้องไปธุดงค์ด้วยครับ ใช่ใช่ เพราะว่าเราถ้า3 อย่างนี้แบบธุดงค์บางวันก็อด ครับ บางวันก็อิ่มตำราเรียนให้ไม่ได้ เช่นฝึกแต่ก่อนนี้ผมก็เป็นคนอีกแบบหนึ่งพอได้ไปเดินธุดงค์ครับ3 วันได้ฉันข้าวมื้อหนึ่ง โอ้ 4 วันได้ฉันครั้งเดียวฉันข้าวเปล่านี่ทุกวันเป็นเดือน ครับ พอเจอข้าวกับน้ำปลาอุ้ยอร่อยมากครับ โอ้มันเป็นยังไงอร่อยมาก เพราะว่ามันหิว คือมันไม่ใช่อร่อยน้อยอร่อยปานกลางใช่ไหมครับ อร่อยมากเลยข้าวน้ำปลาเนี่ย โอ้ พอ แค่น้ำปลาอย่างเดียวก็อร่อยมาก ได้ข้าวมายมน้ำปลาพริกมาเหยาะลงไปโอ้ยข้าวอร่อยที่สุดเลยในรอบปีมันหิว มันหิวไอ้ที่อร่อยเนี่ยเพราะหิว ทั้งอยากทั้งหิว โอ้ ทั้งหิวทั้งอยากมันมาประชุมกันเหมือนกับถ้าภาษาอังกฤษขี่ข้านครับเมื่อยมันเปรียกัน โอ้ โอ้ยข้านเมื่อย เมื่อย บ่ไปสวดมนต์บอกข้านก็ข้านเมื่อยก็เมื่อยนอนก่อนตื่น ครับขอโอกาสครับหลวงพ่อบุญเรียนพระอาจารย์พระครูสมุทวีญาติโยมทุกท่านมาวันนี้ก็เห็นภาพถ่ายท่านพระครูจริยสารธรรมเราเรียกพระอาจารย์นิรุตก็เลยเรียนถวายพระครูอุดมวรานุวัตรว่าให้โยมฟังธรรมะไม่ตายหลวงพ่อบุญเรียนว่าดีไหมครับ เพราะว่าเสียงธรรมถ้าผ่ามาควรที่จะรักษาไว้นะเพราะว่าเทปท่านทำไว้เยอะต้องเปิดทุกวันครับผมว่า หลวงพ่อ ควรให้เปิดทุกวัน หลวงพ่อบุญเรียนก็ข้อขมาแล้วว่าเคยบอกว่าเสียงบนจากถ้ำผาหม้อใช่ไหมครับ ครับเสียงจากถ้ำผาหม้อ วันนี้ก็ขอให้หมดลงที่นี่นะครับ เออ หรือจะไปบนวัดป่าสะพานซ่องไม่เอานะครับ
เพราะว่าผมก็ปี้สไตล์ท่านไปบางส่วนแล้ว ครับ ไอ้ ก็ ที่ผมทำนู่นทำท่าดีขึ้นมา ผมมาเรียนแบบจากที่นี่ครับมาดูงานแล้วก็ไปทำตาม แน่ใจนะว่าไม่ได้บ่นให้โยมฟัง ไม่ใช่บ่นครับ ไม่ใช่บ่นให้โยมฟังนะบ่นไปทั่วประเทศเลยตอนนี้ โอ้โห เรียกว่าแสดงวิทัศน์ถ้าอย่างนั้นจะทำอย่างนั้น ถ้ามีอย่างนั้นจะทำตรงนั้น คืออย่างนี้ ครับ แต่ก่อนผมเข้าใจคนเฒ่าคนแก่ ครับ เช้ามาคุณตาคุณยายก็บ่นมึงทำไมนอนตื่นสายก็ไม่ค่อยล้างผ้าก็ไม่ค่อยซักชามกินก็ไม่ล้างบ่นทุกวันทุกวัน ครับ ตอนนี้มันผมได้สืบทอดแต่นั้นแล้วครับ โอ้เดี๋ยว ดู ขอโอ ดิ กาส แล้วดูดิไอ้ทำไมหน้ากุฏิไม่กวาด อ่า กวาดบางทีห้องทำไมรกจีวรผ้าไม่ซักเลยเดินมาได้กลิ่นเหม็น ครับ เอาไปมาก็เลยทำหน้าที่บ่นครับ อ๋อแต่ก็ เพราะว่า เพื่อความปรารถนาดีครับ แต่ถ้าเราไม่พูดไม่บ่นเนาะเพราะเจตนานี้ผมดูแล้วครับ พระทั้งประเทศที่ถูกพระเจ้าตำหนิบ่อยที่สุดมีอยู่องค์หนึ่ง พระอานนท์ใช่ไหมครับ พระอานนท์ครับ โอ้เราตรัสว่าเราจะขนาบแล้วขนาบอีกไม่ทำกับเธอเหมือนช่างหม้อที่ทำกับหม้อที่ยังเปียกยังดิบอยู่อย่างถนอมใช่ไหมครับ ครับ แต่พระอานนท์รู้ว่า ค พ รับ ระเจ้าเนี่ยไม่โกรธไม่เกลียดท่าน อ๋อ พระเจ้าไม่เมตตาท่านเป็นพิเศษกว่าคนอื่นโดนว่าดีจะยิ้มพอใจไม่โกรธไม่เกลียดเลยนะ นั้นจงน้อมรับเมื่อผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ได้บ่นได้ว่า คำสอนบทหนึ่ง ครับ ผมจำไว้แต่เป็นเนนครับ เดี๋ยวขอโอบ ทรีน กาสครับขอโอกาสตอนนี้ที่โชคชัยจำปาได้ไปจัดเตรียมเสียงนะที่พระครูจริยสารธรรมได้เคยบรรยายไว้ก็ดี ได้เคยกล่าวไว้ก็ดี เราจะได้มาเป็นอนุสติและนึกถึงเสียงธรรมะนะของท่านในวันที่พระราชทานเพลิงท่าน ก็ขอให้ญาติโยมได้ตั้งใจเงียโสดสดับรับฟังไปพร้อมกับพระวิทยากรทั้ง3รูปเจริญพรที่โชคได้เปิดเสียง
รื่องในงานแต่เราก็ปฏิบัติเพื่อความขาวใช่ไหมเพื่อผ่องใสซึ่งท่านบอกว่าเรามาขัดเกลาใช่นะเรามาขัดเกลาละความชั่วมาทำสิ่งดีทำจิตให้ผ่องใสเห็นไหมตามหลักคำสอนในทางศาสนาเลยเมื่อมีขั้นที่หนึ่งก็ขึ้นสู่ขั้นที่สองขั้นที่สามเราโยมทั้งหลายมาถึงพูดคำว่าชาวพุทธแนวหน้าบ่อยนะเพราะคนที่จะเข้าสู่การภาวนามีน้อยการที่จะได้ปฏิบัติธรรมมีน้อยมากเพราะงานปฏิบัติธรรมจึงเป็นงานที่ควรยกย่องเชิดชูบูชาแล้วก็สนับสนุนอย่างยิ่งอย่างมากแม้เรามาไม่ได้แบบเขาก็ควรที่ให้การสนับสนุนอย่างยิ่งเลยโยมเป็นอันดับต้นๆเลยนะการปฏิบัติธรรมถ้ามีการรวมตัวกันที่จะทำความดีอย่างนี้ขอให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนั้นได้ความสำคัญเลยเพราะว่าเป็นงานที่เพิ่มพูนปัญญาเข้าไปสู่ปัญญาที่จะนำไปตรัสรู้คือเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานในศาสนาเนี่ยท่านสอนว่าให้มาละความโลภให้มาละความโกรธให้มาละความหลงพูดกันอยู่อย่างเงี้ยพูดบ้ายอะไรก็มาละโลภละโกรธละหลงตัวโลภเป็นยังไงล่ะอยากได้หลายบ่หยุดบ่อยากเถื่อตัวโกรธเป็นยังไงล่ะโมโหเป็นยังไงศูนย์ตาบอกว่าศูนย์หน้าแดงใจไหวนะความหลงมันเป็นยังไงทีนี้เอาหลงในกามคุณต่างๆเดี๋ยวก็จะถามไปอีกกรรมเอาคือว่าถามไปโลดคือว่าต้องมาเทศมันก็ต้องถามแม่บอสอบความรู้นะฟังมาหลายวันแล้วนี่แม่ออกคำพอออกคำทั้งนั้นแหละคำจนขาเดี้ยงแล้วเห็นไหมบางคนคำจนหมดแหงแถวเมืองเลยเขาเรียกพ่อออกคำไม่ออกคำนะที่นี่เรียกคำไหมพ่อคำพ่อออกคำไม่ออกคำบอกคำไหมคำเหมือนกันเหรอคำอะไรล่ะทีนี้คำจะของไปว่าบอกคำวัดว่าคำพระศาสนาคำทั้งเจ้าของเดี๋ยวมันจะเสกนะทำให้ตัวเองไปให้มันตรงนะเราเดินให้มันตรงๆนะยายนะไม่ใช่ว่าตัวเองเดินไม่ตรงแล้วจะไปบอกเขาอีกเหมือนกับแม่ปูกับลูกปูไม่ได้นะแม่ปูเดินโยกไปโยกมาเดินตรงๆเหมือนแม่นี่ลูกเดินตามมาเดินตามมาลูกก็บอกเดินแบบนี้เหรอแม่โยกไปโยกมาอย่าเฉโกอย่าหลอกลวงต้องซื่อตรงชาวพุทธเราเนี่ยต้องตรงนะเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยอาตมาก็เอาคำเทศหนึ่งที่มหาเถรสมาคมส่งมาให้แต่ละอำเภอเจ้าคณะอำเภอไปแจกนะส่งมาให้มากล่องหนึ่งมีอยู่6 กันแล้วมีวัดอยู่ในปกครองต้องเท่าไหร่เนี่ยถ้าถามหลวงพ่อเอามาให้แล้วก็บอกว่าให้เทศเรื่องการทุจริตพวกเรานี่เรียนกันมาตลอดเลยแม่นบอกทุจริตทางไหนบ้าง3 ทางเนาะทางศาสนาเรามีทุจริตได้กี่ทางที่เราเอาไปขอขมากรรมกันอยู่เป็นประจำด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีกายกรรมเท่าไหร่กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3รวมแล้วเป็น10ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินกับท่านมาขออโหสิกรรมตอนเขาตายแล้วก็ไปจุดเดียวอีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้ผู้ขานี่แหละผู้เดียวนะฮะใช่ไหมถ้าเกิดระหว่างยังมีชีวิตกันอยู่ยังมีชีวิตอยู่พูดกันให้อภัยต่อกันและกันขอโทษต่อกันและกันซึ่งหน้าเลยเนี่ยจะดีกว่าไหมดีกว่านะเพราะฉะนั้นเครียดแค้นชิงชังผู้ใดก็ไปขอขมากรรมกันเด้อขอโทษให้อภัยซึ่งกันและกันเดี๋ยววันนี้เนี่ยอาตมามีธรรมที่บอกว่าจะเอาธรรมะที่เป็นคู่ปรับกัน6 คู่ฟังให้ดีนะ
ธรรมะที่เป็นคู่ปรับกับกิเลส6 คู่เอาตัวหักล้างมาด้วยเหมือนเราเรียนเนี่ยถามครูบาอาจารย์เนี่ยญาติก็เคยได้ยินได้ฟังมา เราก็เรียนศีลแล้วก็เรียนธรรมใช่ไหมมีทางศีลแล้วก็มีทางธรรมศีลนี่คือข้อห้ามอย่าไปทำนะต้องงดเว้น1 2 3 4 5ใช่ไหมทางธรรมะต้องปฏิบัติให้เจริญขึ้นให้มากขึ้น1 2 3 4 5คือเบญจศีลและเบญจธรรมทีนี้ทบทวนยายคนที่นั่งหันหลังมีไหมหรือนั่งหันข้างพอไม่มีนะแต่มาสุ่มๆเฉยๆเบญจธรรมเคยได้ยินไหมยายเคยได้ยินบ่เคยได้ยินแล้วเอามาไหมจำไหมทุกวันนี้เบญจธรรมได้ยินไหมตาได้ยินไหมอ้าวนี่ต้องเป็นหน้าที่ของหลวงพ่อมหาแล้วนะลงนี่เอาเลยนะเบญจศีลรู้ใช่ไหมเบญจแปลว่า5ใช่ไหมศีล5ก็เราก็เนี่ยเจอหน้าพระที่ไรก็มายังพันเตวิสุงพระก็ว่านำเราก็ว่าตามตาไหมตาว่าไงนะตาพ่อใหญ่เบญจธรรม5มีอะไรบ้างนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงเพื่อนพูดอยู่แว่วๆเบญจศีลก็คือศีล5นะเบญจธรรมก็คือทำ5 ข้ออันนี้ที่จะมาพูดเรื่องนี้นะก่อนที่จะเข้าเรื่องที่ว่าละกิเลสคู่6นี่นะคือในศาสนานี้เนี่ยเราต้องพูดทั้งโทษและวิธีการออกจากโทษนั้นจำไว้นะทุกวันนี้ที่โยมชอบพูดบอกว่าลูกหลานบอกไม่ฟังแล้วอาจารย์เอ้ยเฮาเว้ามันก็บอกฟังแล้วสอนว่าได้ดอกเอาไว้ก่อนยายเอาไว้ก่อนฟังธรรมะก่อนโครงการ1,800 ล้านเอาไว้ก่อนนะ ฟังธรรมะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะคุยด้วยบอกงี้นะเดี๋ยวเสียสมาธินะคือเราจะบอกแต่ว่าเวลาเราเนี่ยสั่งสมซึ่งประสบการณ์มามากมายเหลือเกินเกิดมาจนอายุป่านนี้แล้วเนี่ยเอาตาเขาใหญ่อยู่ข้างหน้าอายุเท่าไรแล้ว69 ปีมีประสบการณ์มามากมายถูกต้องไหมเรียนรู้อยู่กับครูบาอาจารย์อยู่กับนักปราชญ์บัณฑิตฟังครูบาอาจารย์มาเยอะแยะมากมายโอ้โหเต็มเลยเนี่ยครูอาจารย์ในสมัยก่อนว่าตัวเองมีความรู้มากได้บอกโอ้โหความรู้มันเต็มแน่นในพุงเหลือเกินบอกว่าความรู้มันจะออกไปถ้าไม่ได้สอนมันจะพุงแตกต้องไปเอาเข็มขัดเหล็กมารัดเอาไว้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าตาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอยู่มา60-70 ปีแล้วความรู้มันเยอะความรู้หลายแต่บรรยายไม่ได้แต่รู้ใช่ไหมรู้ได้เฉพาะตนปัจจตังจริงๆนะทีนี้เรารู้มากๆเวลาที่เราไปบอกลูกบอกหลานในยุคนี้นะลูกหลานเขาไม่ฟังเรานะเขาฟังโทรศัพท์นะเขาฟังโซเชียลนะเขารู้หมดเวลาเราจะให้เขาทำอะไรเราอยากรู้แบบเขาเรายังไปให้เขาลงเรายังไปให้เขาใส่รหัสให้เราแทนเราถูกต้องไหมเฮ็ดให้พ่อแน่เฮ็ดให้พ่อแน่เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นรู้หลายแล้วอะไรก็รู้หมดทั้งโลกย่อมาอยู่ในมือถือนี่หมดแล้วหูเบิดแล้วบ่ต้องบอกบ่ต้องเว้าเศร้า ทีนี้ตาก็เลยขี้เกียจบอกทั้งที่มีความรู้มากนะแต่อย่าลืมนะรู้ในนี้มันมีทั้งทางโลกและทางธรรมแต่เวลาหลานเราเข้าไปดูเนี่ยเขาดูไปแต่ทางโลกเขาไม่ค่อยดูทางธรรมหรอกเพราะนั้นเนี่ยทางธรรมยังไงเราก็รู้มากกว่าเขาหน้าที่ของเราเนี่ยเกิดมาก่อนเนี่ยห้ามปรามไม่ให้ลูกหลานทำความชั่วแนะนำให้ลูกหลานทำความดีนี่หน้าที่เลยนะถ้าเราลืมหน้าที่นี่เรียบร้อยเลยนะโอ้ยมันเว้ายากอาจารย์เอ้ยเว้ากับหัวมันหลับเห็นหรอเศร้าเว้าแล้วอาตมาได้ยินได้ฟังคำนี้มาเยอะไอ้ที่
ที่โยมไม่บอกเขาเริ่มไม่สอนเขาตั้งแต่เล็กๆทำไมเห็นโยมเลี้ยงหลานนะทั้งมือทั้งเท้าใส่เดี๋ยวนี้นะเด็กตัวเล็กๆมันเตะตาเตะยายเห็นไหมตั้งแต่เลยโยมก็ไม่บอกเขานะว่าบาปเป็นยังไงเห็นปะอย่าบักหลาอย่าเศร้าอันบอกไปบอกมาลำคาญมันไม่ฟังสักทีก็ปล่อยให้มันเตะตึ๊บตึ๊บเจ้าจำไว้เด้อเดี๋ยวอีกจักหน่อยโบเมนฮอดเตะเดี๋ยวค่อยดูฮอดขาดเอ้ามันไม่มีคนห้ามปรามเข้าใจไหมโยมเวลาพระพุทธเจ้าสอนนี่นะสอนว่าอันนี้เป็นโทษอันนี้ไม่ดีไม่เป็นไปเพื่อการสรรเสริญบัณฑิตทั้งหลายตำหนิอย่าทำพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้นะอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆไม่ต้องไปพูดในหลักที่ยากมากแต่ให้รู้ว่ามันมาจากคำสอนอาตมาบทไหนก็เป็นอย่างนี้แล้วท่านก็จะบอกว่าสิ่งที่ดีสิ่งที่ควรต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เหมือนเบญจศีลห้ามใช่ไหมปฏิบัติในเบญจธรรมใช่ไหมเบญจธรรมก็ตรงข้ามกันไงถ้าเกิดว่าคนโหดเหี้ยมโหดร้ายต้องให้มีใจเป็นอะไรเมตตาถูกต้องไหมมันโหดเหี้ยมไงต้องฝึกให้มีเมตตาใช่ไหมให้ลูกอ่อนน้อมถ่อมตนเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเข้าใจคนอื่นแต่เราไม่ฝึกแล้วบอกไว้สร้างหัวมันแล้วมันโหดก็สร้างหัวมันเหตุไปโลดมันว่าอย่างนี้แสดงว่าละเลยละทิ้งอุตสาห์ยกย่องชาวพุทธชั้นนำเข้าวัดปฏิบัติธรรมก่อนหมู่นะเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยต้องไม่เลิกในการแนะนำในการบอกสอนครูทั้งหลายเนี่ยพระครูก็ดีพระมหาก็ดีถ้าบอกว่าเศร้าเว้าแล้วนี่แสดงว่าเห็นคนกำลังตกเหวอยู่เนี่ยเบื้องหน้าไม่ได้คิดแม้จะยื่นมือไปช่วยหรือห้ามปรามเลยขนาดนั้นเลยนะอาตมาเคยได้ยินพระเถระตำหนิเวลาอาตมาก็เกิดประสบการณ์ที่กว่าแล้วก็หนักอกหนักใจเหมือนกันอาตมาก็จะไปพูดว่าโอ้อาจารย์คนแถวนี้เขาไม่ฟังเทศฟังธรรมกันหรอกอาจารย์รูปนั้นท่านบอกว่าไงผมไม่โทษโยมนะผมโทษท่านนั่นแหละเอาแล้วดาบนั้นคืนมาแล้วเห็นไหมมันกลับคืนมาแล้วทำไมท่านไม่สอนเขาท่านไม่บอกท่านไม่สอนท่านไม่เทศไม่ทำให้เขารู้เขาไม่อยากฟังทำยังไงเขาอยากฟังตอนนี้ถึงแม้ไม่อยากฟังอาตมาก็กุมเวทีไว้ได้หมดแล้วเครื่องเสียงอยู่กับอาตมาไมค์อยู่กับอาตมาต้องฟังแม่นบ่อย่าไปไหนเด้อผู้ใดลุกเดี๋ยวคอยสิถามเด้อไปไหน ใครลุกไปไหน ถามไว้ก่อน มาเมื่อกี้นี่เองจะไปเข้าห้องน้ำเร็วแท้เวลาไปเข้าห้องน้ำอย่าไปแบบเด็กไม่ได้นะไปส่วนกันไปโอ้โหเป็นกลุ่มเลยเด็กน้อยเวลาจะไปเข้าห้องน้ำผู้เฒ่าเรียนแบบเด็กหรือเปล่าไม่มีนะไปเข้าห้องน้ำไปเถาะเนี่ยทำไมท้องใครท้องตัวเองตัวใครตัวท่านเมื่อกี้ยังว่าปัจจตังอยู่แต่เวลาจะไปเข้าห้องน้ำทำไมโยนกันหลายแท้มันบ่มีมูป่ะ ยันผีหลอกเนี้ยเป็นปานนี้นะเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยเราเกิดมาก่อนมีประสบการณ์มาก่อนได้ฟังเรื่องราวมากมายเมื่อห้ามเมื่อบอกเขาแล้วว่ามันไม่ดีควรจะบอกด้วยสิ่งที่ดีควรทำอย่างไรวันนี้เดี๋ยวจะเอาธรรมะคู่กันเนี่ยอาจจะใช้เวลาสัก5 ชั่วโมงทนฟังอยู่ได้ไหมโอ้โหของแท้นั่นเนี่ยมาต้องยอมแพ้ก่อนละมั้งอาจารย์มหาไม่ใช่ธรรมดาเลยนะคนมหาสารคามเนี่ยสู้ยิบตาจะไปไหนก็ไปโลดแดดร้อนขนาดเนี้ยยอมทยอยกันเข้าร่มเองนะหลบร่มเอาเองนะไม่ห้ามนะในเวลาที่ฟังเทศอยู่จะหลบทางไหนนะไปตามร่มก็แล้วกันนะถ้าเมื่อไหร่ร่มไปไหนโยมก็ไปตามอย่าออกนอกร่มนะอย่าออกนอกร่มทีนี้มาดูข้อ2ลักชอบขโมยล่ะต้องฝึกให้เป็นคนเสียสละแม่นบ่ต้อง
ต้องสอนให้เขาเสียสละเนี่ยทานในศาสนานี่มีต้องหลายอย่างเห็นไหมฝึกให้ได้ทำบุญตื่นเช้ามาใส่บาตรทำบุญบางคนยังไปสรุปเรียบร้อยโอ้ยหลวงพ่อแค่2 องค์หนึ่งดอกคนทั้งหมู่บ้านเขาก็ใส่หลายบ้านแล้วล่ะว่ากินบ่เบิดหรอกว่าแม่นบ่สันบ่เบิดดอกเลยไม่ทำหน้าที่นี้สักทีเลยแม่นบ่ไม่ออกมาเลย บางคนไม่ยอมใส่บาตรคนไม่กินหลายแล้วล่ะเพื่อนนั่นก็ใส่ซุมืออยู่ฝึกให้ลูกหลานและตนเองฝึกตัวเองก่อนเป็นตัวอย่างแบบอย่าง หลายคนที่ทำอยู่อย่างนี้เป็นปกติแล้ววันไหนไม่ได้ทำแล้วรู้สึกไม่สบายใจมีไหมวันไหนไม่ได้ใส่บาตรแล้วไม่สบายใจไหนลองยกมือให้ดูหน่อยสิโอ้สาธุให้ตัวเองหน่อยสาธุมั่นใจได้ว่าไม่หลอกพระแน่นอน นะเอาไปเลยให้โล่ชาวพุทธบุคคลตัวอย่างโดยไม่ต้องรับใบอะไรนะใบประกาศให้ไปประทับไว้ในใจนั่นแหละนะ ได้ทำหน้าที่อย่างนี้อยู่เป็นปกติแสดงว่าเราทำจนเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยแล้วนะเนี่ยมันจะนำส่งนะมันจะนำส่งนะถ้าทำอย่างนี้ได้ท่านบอกว่ามีสุขติเป็นที่หวังเห็นไหมไปดีนะเราอะถ้าเกิดหลับตาปุ๊บหมดลมหายใจตรงนี้พร้อมหรือยังพอเริ่มเสียงอ่อยๆพร้อมหรือยังพร้อมจะไปไหนคติหรือทุกขติสุขตินะใครทำบาปไว้จะไปทุกขติหวังได้เลยแน่นอนทางสมุนทำบาปไว้ผิดศีลเนี่ยไว้ไปทุกขติ ถ้าปฏิบัติอยู่ในศีลสำรวมกายวาจาเรียบร้อยไม่เป็นคนมากในกามเนี่ยเห็นบอกผัวเขาเมียใครโอ้ยเตียงหักกันอยู่ประจำจะไปตามดาราหลายเห็นว่าเขาทำไม่ดีหรือไงเตียงพวกดาราเนี่ยหรือยังเตียงไม่แข็งวะเตียงหักเพื่อนวะข่าวออกมาทีไหนเตียงหักทุกทีเลยผู้นั้นเลิกกับผู้นี้เลิกกับผู้นั้นแล้วออกข่าวดังเหลือเกินเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ไม่ดีความจริงแล้วต้องมีความซื่อสัตย์ต่อกันเห็นไหมในหลักนั้นบอกว่าเมื่อเป็นตกลงเป็นสามีภรรยากันแล้วเนี่ยต้องมีความซื่อสัตย์ต่อกันและกันนะไม่นอกใจสามีก็ไม่นอกใจภรรยาภรรยาก็ไม่นอกใจสามีเห็นไหมอย่ามากๆในกามเนี่ยนี่ผัวเผลอแล้วเจอกันหรือวะว้ายเมียไม่อยู่เมียเผลออีกนะเจอกันอีกอันนี้ไม่ดีที่มันเดือดร้อนที่มันวุ่นวายก่อให้เกิดทุจริตตามมาเยอะแยะมากมายที่เขามารณรงค์กันอยู่เนี่ยบังคับไม่พระเทศพระสอนจริงๆแล้วต้องบังคับหรอกพระเทศพระสอนมานานแล้วไม่บังคับหรอกนะแต่เขาส่งมาให้เขาบอกว่าให้เทศเรื่องนี้คนทุจริตเยอะเหลือเกินคนไม่เอาศีลไม่เอาธรรมมีเยอะเหลือเกินให้เทศเรื่องนี้หน่อยจริงๆแล้วพระเทศมานานแล้วแต่เขาไม่ยอมเงี่ยโสดสดับรับฟังธรรมเขาไม่ฟังใช่ไหมเขาบ่เปิดใจฟังบอกให้มาปฏิบัติธรรมบอกให้มาฟังธรรมไม่มาเนี่ยขนาดนั่งอยู่ในนี้แท้ๆอาจารย์เทศอยู่นี่ยังนั่งคุยกันเลยแมนบอคุยโทรศัพท์เซยอยู่เลย อย่าไปเคลียร์โทรศัพท์ถ้าเคลียร์เข้าไปเคลียร์ได้ตอนนี้ถ่ายทอดสดอยู่ Facebook วัดป่าจริยธรรมเปิดนี่เขาออกแล้วเขาออกกล้องเดียวส่องมาแต่ผู้เทศนี่ล่ะโอ้ยเศร้าเบิ้งแหละบ่มีผู้ นะอันนี้โยมติดตามได้นะในเรื่องธรรมะไปค้นคว้าศึกษาอย่างอาตมาจัดรายการตอนเช้าทุกวันน่ะอาตมาพระไตรปิฎกมาอ่านให้โยมฟังทุกเพราะอะไรเห็นว่าพระไตรปิฎกถูกละเลยถูกติดคุกมาเยอะแล้วโอ้โยมก็ถวายพระไตรปิฎกนะสาธุผ้าถวายพระไตรปิฎกเหมือนกับให้ตนเองนั้นได้เป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตรได้ปัญญามากเห็นไหมได้ทรงจำคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้มากๆมันมีปัญญาแตกฉาน
ข้างในนี้ 84,000 พระธรรมขันธ์คำสอนพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎก84,000 หัวข้อเหล่านี้ข้าพเจ้าได้มีส่วนแห่งการถวายแล้วขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาเฉลียวฉลาดขอนะเนี่ยแต่ยังไม่ได้ฟังยังไม่ได้อ่านมีได้ไหมเอาไปถวายพระอ่านอีกวันนี้เอาเป็นเรื่องเลยงานนี้พระไตรปิฎกติดคุกยังหากุญแจไม่เจอเท่าสุดแจ๊บกุญแจอยู่ไหน เขาว่ามาเขานี่คือใครโยมนั่นแหละที่เขาเรียนพอเขาพูดมาอย่างนั้นอาตมาก็อายเนาะเป็นพระเจ้าของเป็นผู้นำเนาะเวลาผู้นำไงเขามาว่าอย่างสี่เนาะเขาเรียนอภิธรรมกันนะพวกโยมเขาเรียนพระไตรปิฎกกันโอ้โหท่องสูตรนั้นสูตรนี้เรียนบาลีศึกษาบางคนนี่เรียนบาลีศึกษาสอบได้บาลี3บาลี4บาลี5บส3บ4บส5โอ้โหพระเรียนเนี่ยเสียเลยนะเราก็เลยเอาอย่างนี้เรามีปัญญาน้อยเราจะไปเรียนแบบตอนเป็นพระเป็นน้อยตอนเป็นสามเณรก็คงจะทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วมีหน้าที่การงานเยอะมีหน้าที่การงานเยอะเอาอย่างนี้ก็เลยตั้งใจว่าเอาพระไตรปิฎกมาอ่านให้ฟังวันละสูตรวันละหัวข้อใหญ่นะโยมลองฟังและติดตามดูนะรายการอาตมาเนี่ยรายการเสียงธรรมจากถ้ำผาหม้อวัดเก่าอาจารย์เนี่ยชื่อเดิมว่าถ้ำผาหม้อพอขึ้นทะเบียนแล้วนี่เขาขึ้นเป็นว่าวัดป่าจริยธรรมนะวัดเดียวกันบ่ต้องแปลกใจนะทำผาหม้อกับวัดป่าจริยธรรมอันเดียวกันจังหวัดเลยมีอันเดียวนั่นแหละไปติดตามดูกดเข้าไปกดไลค์แชร์สับสไครต์นะกดกระดิ่งกิ้งไม่ใหญ่นั่งอยู่นี่จักอย่างเว้าอย่างเรื่องเลยนะเดี๋ยวนี้ที่ฟังวิทยุที่อาตมาเมื่อกี้นี้ท่านอาจารย์โฆษกพิธีกรบอกว่าสำนักงานวิทยุพุทธศาสนาไม่ใช่สถานีนะเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดเลยหมายเป็นผู้บริหารสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโยมอยากจะฟังวิทยุที่เป็นธรรมะตลอด4 ชั่วโมงโยมโหลดเข้าไปใช้ชื่อแอปพลิเคชันนี้ว่าวิทยุพระพุทธศาสนาทั่วไทยมีอยู่40 กว่าสถานีเลือกเอาเลยจะฟังวัดมีเบิดนะถ้าวัดไหนไม่มีก็บอกส่งข้อความไปหาที่วัดป่าจริยธรรมว่าช่วยเอาวันนี้เข้าน้อยเดี๋ยวจะเอาเข้าเพราะว่าแอปนี้ผลิตโดยวัดป่าจริยธรรมจัดทำโดยวัดป่าจริยธรรมเพื่อให้คนไทยได้ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ศึกษาธรรมะเรียนรู้ธรรมะอยู่ตลอดเวลาอยู่เพราะเรื่องการศึกษาเรียนรู้เนี่ยนำความเข้าใจถูกนำความรู้ถูกมาพี่น้องพุทธศาสนิกชนเพื่อที่จะนำไปสู่การปฏิบัติถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเรามาละก่อนเข้าเนี่ยละอะไรละความเห็นแก่ตัวก่อนเดี๋ยวนี้ว่าความเห็นแก่ตัวเข้ามาอยู่วัดแล้วละได้ไหมละได้เลยไหมได้เลยนะละได้มากหรือละได้น้อย ละได้น้อยทำไมถึงละได้น้อยเพราะขยับไปบ่อย่างอื่นคือยังได้หลายแท้อันแนวไม่ดีคือเอาหลายแท้เวลาไอแนวดีๆคือเอาน้อยแท้ยังทำความเพียรอยู่ยังมีความเพียรอยู่ที่จะตั้งใจละบาปอกุศลอยู่ไหมยังมีความเพียรอยู่ไหมตั้งหน้าตั้งตาอยู่ไหมให้มันเหมือนกับชุดสีขาวที่ได้อ้างกันนี่ละเนาะชุดน่ะขาวดีอยู่แล้วแต่ว่าใจขาวแล้วหรือยังถ้าอยากจะให้ใจขาวต้องเพียรละบาปจะพูดให้มันสมกับเป็นพ่อออกแน่เห็นบ่สมกับเป็นแม่ออกแน่
อกไปได้ล่ะออกอยู่นี่ละวะ ฮะออกจากบ้านแล้วมารับเอาศีลเอาธรรมเป็นผู้ที่เอาก่อนเบื้องต้นเนี่ยอาตมาเห็นเยอะเวลามาวัดเวลาเจอกันอยู่ที่ชุมนุมชนอะไรก็แล้วแต่ละความพยาบาทอาฆาตเคืองขุ่นกันก่อนมันขุ่นไหมมันขุ่นปึ๊ดขึ้นบอกมันเครียดนะเวลาเครียดนี่มันลดเร็วไหมยายถ้าใครลดเร็วแสดงว่าภาวนาเป็นนะเนี่ยใช่ไหมการภาวนาให้ความโกรธความเครียดความอาฆาตความพยาบาทที่มันลดน้อยลงต้องใส่อะไรเข้าไปรู้ไหมใส่ความปรารถนาดีความหวังดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยจำนวนมากๆตอนนี้มีเท่าไหร่700ใช่ไหมหรือมากกว่าเยอะกว่านะเยอะกว่า700หรือ600กว่า728คนเคยเครียดให้กันไหมอยู่ด้วยกันเนี่ย3 วันมันต้องอะไรอย่างนี้จะให้เคล็ดลับในการภาวนาในหลักภาวนาในสุดยอดธรรมเลยนะตั้งความปรารถนาดีต่อกันเวลาที่มองกันเวลาที่เห็นกันเวลาที่อยู่ร่วมกันว่าเวลาที่ได้ประสบเจอกันเนี่ยให้มองหาให้เห็นความดีของกันและกันอย่างน้อยอย่างหนึ่งเพราะว่าเราเนี่ยมันขุดง่ายเข้าใจบ่มันเคืองง่ายนะเดินสากมาหน่อยเดียวก็หุ้ยเกลียดเถอะวะ กูคือสั้นอีนี่เถอะวะ ไม่ใจมันว่าแต่ว่ามันยังไม่ออกปากดิ้นเบิ้งตาก็หูนี่นะบางทีก็ปึ๊ดไปไหนไม่รู้ระวังตาเขตาเลนะใช่ไหมคออันนี้นะแสดงว่าคุณใจแล้วใช่ไหมคุณใจแล้วอันนี้มาบอกวิชาการภาวนานะเพราะว่าหลักสูตรระยะสั้นนะว่าแป๊บเดียวเองใช่ไหมตอนภาวนาแป๊บเดียวใช่ไหมเราจะได้รู้ว่าภาวนาคืออะไรคือการระวังใจนั่นเองง่ายๆรวมกายวาจาใจมันออกไปจากใจนี่แหละนะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวใจเป็นตัวสั่งนะใจนี่เป็นหัวหน้าถ้าเรากำหนดที่ใจได้เนี่ยเอาละวันนี้เราจะเจริญเมตตาโดยการที่ละความพยาบาทละความพยาบาทนะยายตอนนี้เศร้าเครียดหรือยังบอกเครียดให้ผู้ใดให้แดดนี่ละห่อนแต่ว่าหนีมันก่อนก็สิถ้าเกิดว่าเครียดให้แดดมีชีวิตไหมเป็นบาปไหมเอาแล้วเป็นเรื่องเป็นบาปไม่ยอมเกิดขึ้นได้กี่ทางใบ3 ทางถ้าอาตมาบอกงี้นะโยมก็จะว่า5อีกอะเกิดได้ทางไหนบ้างทางกายทางวาจาทางใจตอนใจเครียดนี่เป็นบาปไหมนั่นเห็นบ่เราฝึกตัวนี้ฝึกมาดูใจนักภาวนาต้องมาฝึกดูใจคนเราเนี่ยปกติแล้วมนุษย์เราเนี่ยชอบแต่จะเพ่งเล็งโทษของผู้อื่นมันมีแนวติเขาชื่นชมเขามั่งนะโทษคนอื่นมองเห็นเป็นเท่าภูเขาโทษมองเห็นเหมือนเส้นขนตดคนอื่นเหม็นเบื่อสุดเหลือทนตดของถึงเหม็นก็จะนั่งดม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแหมของเจ้าของนี่ปิดไว้หมดเลยนะสูตรแต่ผู้เดียวนี่ละเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ชาวพุทธแนวหน้านะชาวพุทธชั้นนำนะเนี่ยชาวพุทธแนวหน้าต้องค้นหาความดีของคนที่เรากำลังจะเคืองเขาเนี่ยอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยอยู่ข้างๆเราเนี่ยจำไว้ได้ค้นหาความดีแล้วยกย่องชมเชยเขาบ้างก็ดีได้แหละเนาะก็ยังมาปฏิบัติธรรมได้นะเป็นบ่ล่ะเห็นเป็นอย่างสี่มันยังมาปฏิบัติธรรมได้อยู่เนาะเนี่ยไอ้บ่ก็ยังมีความดีอยู่ได้เลยเนาะหาให้มันเจอ
ยังไงก็ต้องหาให้มันเจอ ต้องหาให้เจอ แล้วก็ยกย่องชมเชยในจิต ถึงแม้ไม่ออกปากว่าต้องไปย่องออกปากปะนั่นก็ได้นะโอ้ดีตัวละดีตัวละอยู่นั่นเนี่ยเอาให้มันดีแบบว่าเห็นความดีเขาทีนี้เข้ามาหาตัวเองไปเนี่ยถ้ามองมาส่องกระจกภาวนาเข้ามานี่กำลังพูดเรื่องภาวนานะเนี่ยภาวนาแบบไทยบ้านธรรมดาธรรมดาชาวพุทธหน้าแบบเราเนี่ยเมื่อไรที่ค้นหาเข้ามามองเห็นตัวเองเรามักจะย่องเจ้าของเด้ถูกต้องไหมสมเชยเจ้าของย่องเจ้าของคักใครชมกูสมผู้เดียวกูนี่แหละดีเบิ้ลเอาต่อไปเราเป็นชาวพุทธแนวหน้าเราต้องพอหันเข้ามาแล้วนะค้นหาความชั่วในตัวเอาเราเด้อบทที่นี่บ่ให้เบิ้งดีแล้วเนี่ยมันมักย่องเจ้าของอะไรเอามาหาความชั่วในตัวนะสิ่งที่ไม่ดีที่บาปที่มันไม่ดียังมีอยู่ไหมอย่ากบเกลื่อนอย่าปิดบังอำพรางอย่ากลุกกลับเกินเลยไปไม่เอาเจอแล้วให้ทำยังไงให้รีบละเลยนะอันนี้คือภาวนาแบบขั้นพื้นเลยนะโยมเนี่ยสำหรับชาวพุทธแนวหน้านะไม่งั้นน่ะเสียท่าเลยแต่งชุดขาวไปปฏิบัติธรรมโอ้ยกลับมาบ้านคือศูนย์ปนีแม้พอก็อยู่บ้านก็คือเก่าหนละเศร้าไปซาเขาว่าอย่างนี้ใช่ไหมเศร้าไปซาวัดเนี่ยไปดูปันนี่ก็ยังคือเก่าอยู่ฝากยิ่งกว่าเก่าอีกเนาะศูนย์หนักยิ่งกว่าเก่านะเป็นคนหลงลืมหลงเนื้อหลงตัวลืมเนื้อลืมตัวยิ่งกว่าเก่าอีกแยกแยะผิดถูกไม่ออกเอาแต่อารมณ์ตนเองโอ้ยเสียท่าเสียชื่อหลวงพ่อหมดเลยเนี่ยนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยกี่วัดเจ้าวาดทั้งนั้นนะพระเผยแผ่ทั้งนั้นเลยไปอยู่วัดใดล่ะไปปฏิบัติธรรมวัดใดล่ะเขาถามฮอดคุณเด้ว่าเสียซื้อมุข่อยเด้อ อย่าให้มันเกินนะเอาแล้วเนี่ยภาวนาเนี่ยไม่ใช่จะนั่งหลับตาดูลมหายใจพุทโธสัมมาอรหังหรือว่ายุบหนอพองหนอนะอันนั้นเป็นอุบายนำไปสู่ความสงบเป็นข้อกติกาที่จะทำให้ตัวเองบังคับให้กายให้อยู่ในอิริยาบถใดอิริยาบถเดียวนิ่งๆเพื่อที่จะฝึกสมาธิเป็นบาดฐานของวิปัสสนานะอันนี้กำลังเข้าสู่ตัววิปัสสนาคือตัวปัญญานะเนี่ยรัดเลยไหมสมาธิมันมีอยู่แล้วแค่มาทนฟังตั้งใจฟังนั่งฟังอยู่นี่ก็ถือว่ามีสมาธิระดับหนึ่งแล้วนะแต่บางทีมันก็หลุดไปใช่ไหมยายมีแน่โบมีแน่ขึ้นลงขึ้นนั่นก็ยังเป็นคณิกะสมาธินะเห็นป่ะสมาธิหลุดมีบ่จะเป็นหลุดใส่งูเด้อนะให้มันอยู่นี่แหละให้มันอยู่กับเรานี่แหละนะรักษาไว้ดูแลไว้อย่าเป็นคนลวงโลกเศร้าหยุดเป็นคนลวงโลกเห็นว่าในเบญจธรรมข้อที่เป็นคนมีสัจจะนะเป็นคนตรงต่อความจริงพูดจริงเห็นไหมอันใดโบแมนจะไปว่าไปทัวมันก็เลยเห็นไหมน่ะทุกวันนี้เขาเป็นโรคอย่างหนึ่งที่เราเห็นกันออกสื่อมากมายเป็นโรคแถไปดูพวกนี้สีข้างอาจจะแดงหมดเลยเพราะมันแถหลายเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ใช่นะแถที่คำพูดเขาเห็นอยู่แท้ๆยังไปแม่นวะเขารู้อยู่แท้ๆว่าไม่จริงหรอกแต่ไปได้รอดเสยพุ่นเรายกย่องนะถ้าเรายกย่องขอยินดีกับความชั่วผู้อื่นพุ่นวะมันเป็นอย่างสี่มันก็ยังไปได้อยู่เนาะผู้เสียวยังมั่นก็นะมันก็เลยกลายเป็นวุ่นวายกันไปเป็นคนที่ไม่ซื่อเป็นคนที่โอ้ยเอารัดเอาเปรียบพูดโกหกพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อบีทาห้ามหันกันเอาพระพุทธเจ้าบอกว่าเหมือนเอาหอกเอาดาบไปทิ่มแทงกันเนี่ยปากคนนี่เหมือนหอกดาบนะตาพักคนนั้นลูกกระสุน
ฮะลูกระเบิดลูกระเบิดเลยนะเพราะเนี่ยท่านบอกว่าธรรมะข้อที่สองละวิหิงสาละหิงสาหิงสาแปลว่าเบียดเบียนละการเบียดเบียนซึ่งกันและกันเห็นไหมครูที่สองแล้วนะตอนนี้อาตมากำลังเดี๋ยวเบญจศีลเดี๋ยวสรุปให้ตอนท้ายแล้วกันตอนนี้พูดให้เป็นภาคปฏิบัติจะได้ฟังเข้าใจง่ายๆแล้วค่อยสรุปว่าในส่วนเบญจศีลเบญจธรรมแล้วก็หัวข้อที่บอกว่าทำคู่ปรับกิเลส6อย่าง ทำโอมีกล้องไหมเนี่ยห้าโมงกว่าแล้วจะได้ไหว้พระสวดมนต์กันปวดสนะหรือว่าไม่ต้องปูหรอกนั่งโต๊ะเอาก็ได้ยอมเด้อยอมนบมอเตอร์ธรรมกลับแล้วป่ะเก็บกระดูกก่อนไหมพรุ่งนี้ค่อยกลับพร้อมกันอาบน้ำก่อนมาบรรยายธรรมเรียกว่าแสดงธรรมหน้าเชิงตะกอนจะได้ตอนเช้าตี 5จะเอาเพราะว่าอิฐพันก้อนต้องเอาออกอิฐออกทีละก้อนละก้อน ขอกาแฟมาถวายหลวงพ่อพระครูดมหน่อยเร็วตาเขียวแล้ว ตาเขียวแล้วน้ำผึ้งมะนาวนะจ๊ะจานท่านต้นรถบัสออกยังขอเสียงหน่อยวันพรุ่งนี้วันนี้จะทำวัดเย็นแล้วก็สวดมนต์วันนี้เจริญพุทธมนต์นะเจริญพุทธมนต์เย็นอาเสวนาจะพาลนังนิมนต์พระเนนส่งน้ำนะอย่าสวดมนต์แล้วก็แสดงธรรมไปเรื่อยตี 5เราจะเอาอิฐออกทีละก้อนละก้อนแล้วก็6 โมงก็แผ่เมตตาก็เก็บกระดูกไปเรื่อยเก็บกระดูกไปแล้วก็พรุ่งนี้ทำบุญตักบาตรเด้อญาติโยมทำบุญตักบาตรญาติโยมก็ทำบุญวันนี้มาฟังเทศน์พระครูศรีก็อยู่มหาลพันธ์ก็อยู่ อาจารย์แม็กก็อยู่เนาะแม็กก็อยู่แล้วพรุ่งนี้จะกลับนากลางพรุ่งนี้จะมีเด็กก็อยู่พรุ่งนี้จะมีภัตตาหารกินสั่งยื้อๆให้อาจารย์บุเรียนท่านไปนอนที่กุฏิกุฏิมาวีอาจารย์โรนิตก็อยู่ห่มผ้างั้นน่าจะกลับหรือมั้งดูท่าน่ะไม่กลับเก็บกระดูกก่อนวันนี้ก็เราจะสวดมนต์ก่อนนะครับ6 โมงสวดมนต์บทต่างๆหรือว่าเจอพุทธมนต์พรุ่งนี้ทำบุญตักบาตรส่งการเป็นวันนี้วันโกนนี่วันพระโยมอย่าลืมทำบุญตักบาตรโยมที่อยู่บ้านไกลมาข้างในเด้อมาบนศาลาเด้ออาจารย์นิมนต์นั่งก่อนในไหนนั้นข้างในครับพี่อย่าลืมเปิดห้องอาจารย์บุเรียนเพื่อนจะนอนกุฏิของอาจารย์นิรุตนอนเด้อสำนักงานวิอาจารย์บุเรียนพุทธสโลพระเนรของเราไปส่งน้ำนะลูกไปส่งน้ำรีบส่งน้ำก็มาทำวัดญาติโยมก็มาทำวัดเด้อมาทำวัดมนต์ใครที่มาทีหลังก็มาไหว้พระฟังเทศฟังธรรมจากครูบาอาจารย์มหาสุริยาก็อยู่นั่นน่ะเพิ่งมาเนี่ยอาจารย์ดร.กลับไปยังครับอาจารย์ดร.ภาคนาเห็นอยู่มาเห็นเดินออกมาเนี่ยขึ้นรถหรือไปไหนเลยน่ะมาสุพรรณบุรีผู้อยู่ให้มีชัย
ผู้ไปให้มีโชค เดินทางปลอดภัยสุขดีเด้อก็ญาติโยมพวกนี้ถ่ายทอดสัญญาณมาเนี่ยพรุ่งนี้อย่าลืมนะ วันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระจะจัดรายการออกไปทางวัดหน่อยวัดศรีนวงศ์ก็เหมือนกันนะอยู่วัดโยมวัดผู้ชายมีกระสอบปุ๋ยไหมโยมเกรียงไกรมีกระสอบปุ๋ยก็ขอใส่ไม้นะไม้เนี่ยจะขอไปที่วัดไปอนุเคราะห์สงเคราะห์เฒ่าคนแก่ศพไร้ญาติขาดมิตรไม่มีไม้ไม่มีน้ำมันก็จะเอาไม้เนี่ยผสมน้ำมันแล้วก็เผา12 ลิตรก็เผาได้ที่เพราะว่าที่วัดศรีโดงใช้เตาไฟฟ้าเทคโนโลยีเนี่ยใครว่างโอ้มาเต็มหาโต๊ะมาตั้งเขาจะไม่กลับเลยนะโยมสมใจสมปองน้องสมชายจะกลับแล้วแวะแถวนี้ก่อนตัวเมืองก่อนเนาะโยมเนาะโยมญาติธรรมสามเณรมาฝั่งนี้อย่าสวดมนต์ไหว้พระกันนะ6 โมงอาจารย์มาสวดมนต์กันสวดมนต์เจริญพุทธมนต์กันเพราะว่าวันนี้เป็นวันแล้วก็ฟังเทศฟังธรรมญาติโยมที่มานอนใครที่ยังไม่ใครที่มาทีหลังก็มานอน อาจจะมาก็นอนนี่แหละโยมนอนหลายคืนแล้วแหละคืนนี้ก็ถือว่ามาเสพงานวันสุดท้ายเป็นเพื่อนอาจารย์พระครูจริยสารธรรมแล้วก็สวดมนต์เย็นเทวนาจะพาลานังปันนันพรุ่งนี้เช้าก็ทำบุญตักบาตรทั้งแถวทำบุญตักเรียกว่าส่งสการทำบุญตักบาตรพรุ่งนี้เป็นวันธรรมวันนะเป็นวันปาติโมกข์บางทีก็ลงปาติโมกข์กันตอนนี้5 โมงกับ 53 นาทีครูบาอาจารย์ที่ยังไม่กลับนะครับนิมนต์อย่ามาทำวัดสวดมนต์กันอยากมาทำวัดสวดมนต์กันหลวงพี่เค็มก็ดูไฟแล้วไฟเนี่ยติดเสียบไฟด้วยหลวงพี่มังกรไปไหนมังกรสวดมนต์สามเณรเราตะวันกับปั้นส่งน้ำอย่าสวดมนต์กันลูกสวดมนต์กันสวดมนต์เนี่ยเป็นเพื่อนญาติโยมชาววัดป่าจะทำถ้ำหม้อทุกวันนี่บำเพ็ญกุศลศพพระครูจริยสารธรรมก็ดูแล้วก็ยังคืนอยู่ยังคึกอยู่เลยวันนี้เนี่ยวันหน้าใจหายร่างอะไรวิญญาณก็หมดไปแล้วสลายร่างไปเพราะฉะนั้นญาติโยมญาติธรรมใครที่มาใหม่ก็มาได้โยมมาเลยมาได้มาเลยเด้อมาได้มาเลยแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ฟังเทศน์ในค่ำคืนนี้ใครที่ยังจะทำบุญกองทุนหนุนสื่อเห็นมาได้ประมาณ250 260ยังไม่พอ300อาจารย์ปองจะไปแล้วป่ะไม่คืนเนี่ยอาจารย์มหาสมปองบรรยายไม่จบฝนตกก่อน ปยะธรรมะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอจงความไม่ประมาทถึงความเถิดวันคืนล่วงไปทำอะไรอยู่
สร้างน้ำตามบุญประพฤติปฏิบัติธรรมรวมก็ทานศีลภาวนาพระก็สมาธิปัญญาไตรสิกขา3จันทนเอามาเด้อญาติโยมเด้อโอ้โห มีการอุ้มอาจารย์ โอ้เอาเอาลงทานในน้ำโสมพ่อแม่ยังไม่กลับเนี่ยกลับพรุ่งนี้เนาะไม่วาสนาปัญญาดีกลับพรุ่งนี้ยอมอาจารย์ทวีก็พร้อมอาจารย์มหาสมปองบ่สาธุอันนี้มันมหาสุริยานี่นะมหาสุริยาดอกเตอร์ฟังนามหาสุริยามาธรรมะหน้าหีบศพเลยอันนี้ลงทานมาจากไหนเนี่ยขยับมาข้างในได้เปล่าเหงาจังขยับมาที่นี่ไอเนี่ยยอมเนี่ยลงทานเนี่ยมาเจเลโอ้โหมีลูกอมเนี่ยมาเอาสามเณรมาเอาแล้วอันนี้จากสมปองป่ะมาด้วยกันป่ะโอ้สาธุเยอะไหมล่ะลงครัวยังเยอะไหมน่ะยังทำพรุ่งนี้อันนี้สงสำรวมญาติโยมที่หิวข้าวกินข้าวไปกินลงครัวเด้อโอ้อยากให้ลงรวมกันนะ1 โรงเนาะไม่ชี้ขวัญกลับยังนะโรงครัวชี้ขวัญกลับหรือยังคณะนี้มาจากไหนเนาะก่อนโยมมาแล้วมาจากไหนมาหาอาจารย์ก่อนกราบนิมนต์พระมหาสุริยามารับธรรมหน่อยในฐานะเป็นเพื่อนฝูงถือว่ารุ่นเดียวกันนะห่างกันนิดเดียวเกิดใกล้เคียงกันอาจารย์ยอดอาจารย์มาเนี่ยผมต้องไปด้วยป่ะเนี่ยอายุเท่ากันเลยอาจารย์พระครูกิตติยานไม่จักจากอำเภอบ่อไร่เนี่ยเกิดปีเดียวกันใกล้วันกันอายุ54มั้งอันนี้มาจากไหนแม่ฮะไหนนะห้วยม่วงนานินดำเอาดอกไม้จันทร์ไปวางยังวางแล้วเนาะวันนี้ก็ไหว้พระสวดก่อนเนาะนี่ยังไงโอ้สามเณรมันจากไหนเนาะมากับยายวะมานอนวัดกันไหมล่ะเนรวัดไหนน่ะเสียงเหลืองเนี่ยสมปองน้องสมชายกลับเมืองเลยธุรกิจบ้านยังรุ่งเรืองเหมือนเดิมเนาะขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มั่งให้มีความทุกข์ความยากก็ขอให้หายไปประสบความสุขความเจริญครูบาอาจารย์มรณภาพกลับมาใหม่เด้อโอ้อาจารย์พระอาจารย์วัดปากน้ำพระอาจารย์วัดปากน้ำนี่มันมางี้ก่อนอยากฟังเสียงพระประเรียนธรรม9 ประโยคนะจะได้มีโอกาสไปพักกุฏิบ้างเอามานั่งวยธรรมะสังฆราให้หน่อยเนนไปวันนี้ป่ะเอาเนนเตรียมตัวนะเนนนะนิมนต์ครูบาอาจารย์ธรรมะหน้ากองเชิงตะกอนหน่อยที่เราเรียน พอเห็นนะประสบการณ์บวชมาหลายปีนิมนต์ครับพระมหา
พระมหาอะไรครับเนี่ย อาชัน พระมหาอาชันประจำ9 ประโยคจากวัดปากน้ำนิมนต์ครับอุตส่าห์หลบแล้วนะแต่ว่าเมตตาครูบาอาจารย์ก็ที่เห็นนี้ก็เป็นบทเรียนธรรมะอันล้ำค่าบทเรียนสุดท้ายที่อาจารย์พระครูจยะสรธรรมได้แสดงให้กับพวกเราเป็นครั้งสุดท้ายด้วยสังขารขันธ์ของท่านอันนี้คือเป็นการแสดงสัจธรรมของสังขารที่หมดลมหายใจไปแล้วหมดจิตหมดใจหมดสิ่งบังคับบัญชาแล้วแต่เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่เราไม่ได้ว่าท่านแสดงธรรมแค่สังขารร่างกายที่ตายไปแล้วเท่านั้นแต่เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ได้แสดงธรรมด้วยสังขารขันธ์ที่ยังเป็นอยู่ของท่านญาติโยมอาจจะเข้าใจว่าการแสดงธรรมนั้นเป็นอาจจะมีแต่เพียงการแสดงด้วยปากเปล่าการแสดงด้วยวาจาการเทศน์บรรยายการสอนธรรมทางวาจาต่างๆแต่จริงๆแล้วการสอนธรรมนั้นมีมากกว่านั้นการสอนธรรมด้วยวาจาก็ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือการสอนธรรมด้วยการปฏิบัติการปฏิบัติทางกายศีลาจารวัตรกิริยาปฏิปทาของท่านที่ได้ทำให้รู้ได้ทำให้เราดูได้ทำให้เราเห็นความสงบความสุขุมความเรียบร้อยความเยือกเย็นความเมตตาความเสียสละและความมุ่งมั่นท่านทำมาชีวิตโดยเฉพาะความมุ่งมั่นที่ว่าท่านอยากจะปลูกอะไรล่ะปลูกศาสนทายาทปลูกศาสนทายาทให้เกิดให้มีในพระพุทธศาสนาเราสร้างวัดใหญ่โตเรามีสถานีวิทยุเอาละเป็นประโยชน์แต่ว่าคนทุกคนไม่ได้มีชีวิตอยู่ตลอดไปไม่ได้มีชีวิตอยู่ตลอดไปเนี่ยแค่เชิงตะกอนที่เห็นก็เป็นสิ่งการันตีแล้วว่าทุกคนไม่ได้อยู่ตลอดไปการที่พระพุทธศาสนาจะสืบต่ออยู่ได้ต้องทำสืบต่อกันต้องสืบต่อกันต้องมีการบวชต่อกันอุปชาบวชลูกศิษย์ยังอยู่ศาสนาแล้วก็บวชลูกศิษย์ต่อไปเป็นไปอย่างนี้พระศาสนาจึงยืนอยู่ได้จึงมีหนึ่งในปณิธานของอาจารย์พระครูให้จัดหลักสูตรสมณเณรใจสิงขึ้นมาระหว่างบวชอบรมสมณเณรใจสิงเท่าที่ทราบมีสวดมนต์มีภาวนามีเดินป่ามีธุดงค์สิ่งเหล่านี้ก็กล่อมเกลาจิตใจของเยาวชนให้น้อมเข้ามาในการบวช1 ใน 100 1 ใน 1,000 1 ในแสนต้องมีสัก1 คนที่เอาละอยากบวชต่อชอบชีวิตการบัญชาท่านก็แนะนำชักชวนหาลู่ทางอย่างการทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายของอาจารย์พระครูก็คือการหาสำนักหาแหล่งหาสถานที่ศึกษาดีๆให้สมัครเหลือเกินยากตรงไหนโยมอันนี้อาตมายกตัวอย่างอาจารย์ของอาตมาเองทำคล้ายๆกับอาจารย์พระครูบวชเนร20 ปีโยมทายว่ามีประโยค9กี่คนลูกอาจารย์อาตมาโยมลองทายดูสิว่ามีประโยค9กี่คนบวชเป็น100อ่ะ
ค่3 คนเดี๋ยวได้มาแค่3 คนประโยค9มันเป็นเรื่องยากนะมันเป็นเรื่องยากดังนั้นแม้ร่างกายสารร่างกายของอาจารย์พระครูจริยธรรมจะจบสิ้นไปในวันนี้แต่ก็ขออยากฝากญาติโยมทุกท่านนะว่าถ้าต่อไปวัดป่าจริยธรรมมีการสืบต่อสืบทอดหลักสูตรสมณเณรใจศีลก็ขอให้ช่วยกันพาลูกพาหลานมาบวชเอาละเราคงบังคับกันไม่ได้ว่าลูกหลานเราชาวนาด้วงนี่หรือชาวจังหวัดเลยบวชแล้วจะบวชตลอดชีวิตไหมไม่เป็นไรบวชแล้วได้เรียนแล้วได้ศึกษาอย่างน้อยก็อยู่ใต้ร่มผ้ากาสาวพัดอยู่ใต้ผ้าเหลืองก็ยังมีความปลอดภัยก็ขอให้ช่วยกันพาลูกพาหลานมาบวชมาปฏิบัติธรรมมาศึกษาถ้ามีวาสนาก็จะได้ไปศึกษานักธรรมบาลีพระสามัญเท่าที่กำลังเขาจะไหวก็เป็นคุณประโยชน์ทั้งนั้นและวัดป่าจริยธรรมเราจะได้มีหลักประกันว่าเราจะยังมีบุคลากรมีสานาทายาทที่จะสืบต่องานของอาจารย์พระครูต่อไปนอกจากงานสื่อธรรมก็ขอให้ทุกคนได้ช่วยกันสืบต่องานด้านนี้ด้วยก็ขอเจริญพรครับพระมหาอาชันนะวัดปากน้ำภาษีเจริญก็สืบต่อสืบสารปณิธานของอาจารย์พระครูจริยะเจริญพรนะใครยังที่ยังมาใหม่ก็ไปหยิบเอาดอกไม้จันทร์หน้าเนี่ยหีบศพเอาสมณเณรที่จะไปนี่แหละเรียนทำ9 ประโยคไปบอกหลวงพ่อนะบอกผมจะสารต่อปณิธานอะไรไปเรียนทำอย่างน้อยก็ไล่ไปเลย3 ประโยค1 2 3 4 5ทานไว้กินข้าวย่างเมฆเอาดอกไม้จันทร์เอาแต่อันแก่นๆนะอันไม่แก่นจะเอามาเพราะว่ามันจะเป็นควันจุติจุดตังอรหังจุติได้ใหญ่เด้อป้าเป็นแม่ยายกราบนิมนต์มหาศรียามาเล่ามาปรารภธรรมก่อนทำวัดก่อนสวดมนต์จันทร์ไฟเราพร้อมแล้วนะโอ้ตี 5ต้องเก็บถ่ายตี 5ต้องตื่นมาเก็บไอ้นี่ออกเพราะว่าตี 5ไม่ทันแน่นอน1,000 ก้อนอันที่ข้างๆนี่เหลือ500 ก้อนที่มาทำไอ้ป้อมแม่เนี่ยอันนั้น1,000นั่นน่ะงั้นไม่พอแล้วนัดใครอ่ะโอ้นี่เนนจะไปเนนน้อยองค์นี้จะไปด้วยป่ะเนี่ยในวัดป่าเนี่ยฮะจะไปวัดไหนนะอ๋อไม่ไปกับเขาบ้านอ่ะอ๋อนึกว่าไปวัดดอนคุณยายนางศรีมหาป๊อดไปโชคดีเพิ่งมากันเพิ่งมานานแล้วเนี่ยจะเดินทางกลับยังไปกับอาจารย์มหาลพันธ์พระกุศรีไปตรงไหนที่เรียนได้มีที่เรียนต้องไปเรียนนะอย่าไปรุ่นนี้ต้องเรียนพออายุแก่ๆแล้วหูตาไม่ดีแล้วโอ้ว่าที่มหาปรริญญาธรรมหลายประโยคให้ได้นะลูกนะให้ได้หลายประโยคเลยเนี่ยแบบดูหูดูตาแล้วโทรศัพท์เล่นเป็นเวลาอย่าลืมแม่ยกเยอะนะอ้อมวัดปากน้ำนี่มีแต่มหาเศรษฐีทั้งนั้นเลยล่ะครับฝากลูกเนนด้วยนะฝากลูกเนนด้วยมึงเลยสร้างชื่อเสียงของเราในอุ้นไหนโอ้3 เริ่มนิ่มแล้วต่อไปเป็นนักเทศแล้ว
เรื่องเทศแล้วก็ไปฟัง Facebook อาจารย์ไปเด้อตั้งแล้วเอารูปแกไปเอาโทรศัพท์ถ่ายรูปแกไปยังเนี่ยไปตั้งไว้แล้วอ่านหนังสือเนี่ยมองหน้าแกผมจะจบเนี่ยเรียนทำ3 ประโยค 4 ประโยค 5 ประโยคเนี่ยโอ้ครูอาจารย์มันดีใจหลายเลยดีใจหลายอ้าวสาธุนะได้เดินทางรถตู้ป่ะโชเฟอร์อิ่มแล้วนะนอนหลับไปปลูกเอาไปกราบลาหลวงพ่อบนไปเนี่ยกราบลาแบบเหมือนแบบหนังเลยเชอรี่เลยเนี่ยลูกจะไปสอบลูกจะไปเรียนลูกจะไปนู่นไปนี่หุ่นก้านดีนั่นน่ะเจ้าของก็เก็บเลยนะเก็บให้อาจารย์เผาศพสงเคราะห์ศพบ่อยเก็บไปนี่มากก็ได้นะเผื่อมีแม่ชีตาย โอ้นี่นะถ่ายรูปไว้หน่อยซีรีส์หนังซีรีส์ไทยน่ะลูกจะกลับพ่อไปเรียนแล้วเนอะได้แน่นอนเลยนะต่อหน้ากองไฟเลยอธิษฐานจิตเลยลูกถ้าไม่ได้ประโยค3ไม่กลับมาเหยียบแม็กไม่อาบน้ำหรือยังแม็กเนี่ยพระอะไรไม่อาบน้ำหลายวันกี่วันผืนเดิมเนี่ยนะพยะธรรมาสังฆารามนุษย์เราเกิดมาทำไมนิพพานมีสุขอร่อยนะลูกนะทำไมไม่ไปประกาศหาหลวงพี่มังกรหลวงพี่เกมเนนตะวันมาแล้วมันติดไฟหน่อยมืดแล้วอาจารย์หาสุริยาไม่เห็นมาเผาพวกเผาพองมาแล้วมาก็หลบซ่อนเผาหมีมาแล้วก็มาบ่นอย่างนั้นอย่างนี้ไปเดี๋ยวพวกแล้วนี่พระครูอุดมเก็บไม้ไว้แล้วนะบอกซะก่อนองค์ไหนไม้10,000เก็บไว้พระครูท่านลองยิ้มแบบเอาไว้ทำไมไว้เผาอาจารย์มหาสุริยาเดี๋ยวบุญธรรมผมว่าให้ท่านไปนอนก่อนดีไหมรู้สึกว่าจะ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนเอาว่าไปก่อนไปครับไม่วัดผมเนี่ยมีคนคุณผู้เฒ่าเข้าใจอาจารย์คนจนเยอะคนแยะผมก็เจอมาปีนี้ก็เจอมา2 ศพครับบอกก็ถามมีตังค์ไหมไม่มีล่ะก็แซวแกไปงั้นแหละเจ้าว่ากับฟักแกไม่มอนะภาพหลวงพ่อสุริยาฟักย่ามไงซื้อน้ำมันเผาศพเป็นพี่ก็ต้องทำเพื่อน้องนี่แหละพระอาจารย์มหาปอดพูดเดี๋ยวผมน้ำตาจะไหลแกบอกว่าอาจารย์มาสวนเอาของพี่ของเพื่อนมันยังไงกันเขาว่าโอ้ยแกก็พูดเนาะแล้วแกก็ช่วยเต็มที่พูดดีนะพูดดีทำดีด้วยเชียร์แกยิ้มตลอดทั้งวันไปนี่นั่งเครื่องไปแล้วผมว่าท่านไปนอนก่อนไปนครครับไปเดินจบตอนจบก็มหาก็เยอะอยู่ทั้งมหากรรมมหาภัยแต่ก็เอาตรงนี้ให้เสร็จครับก็ถือว่าก็คงเป็นบุญของผู้ที่เสียไปเป็นบุญของคนที่อยู่พระอาจารย์เนาะลงตัวครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมบอกโยมที่เป็นมดงานของวัดของวัดของวัดครับของวัดของวาว่าโอ้บอกเต็มที่เลยไม่มีแล้วตั้งแต่สร้างเขาบอกตั้งแต่สร้างเมืองนาด้วงมาเนี่ยคนเยอะเก็บอะไรลูกเก็บรถติดระนาดก็ฝนตกก็ได้คิดหลายมุมว่าเป็นบทคนทำงานว่าโอกาสหน้าจะยังไงแล้วก็สำหรับพระวัดอื่นๆครับแล้วก็อาจารย์ในรถเนี่ยแสดงธรรมหลายอย่างนะครับพระอื่นๆที่เป็นเจ้าหน้าอำเภอหรือว่าที่เจ้าหน้าอำเภอหรือว่าที่เป็นรองอยู่เนี่ยทำไมเนี่ยคนมาเยอะนินทากันเดี๋ยวจะเพิ่งไปชมอะไรแกมากนินทาก่อนอันนี้ชมนะเดี๋ยวผมนินทาก่อนพาไปตายอะไรมาเหลือเงินค่าบัญชี
ตัวเอง 90 บาทหรือเท่าไหร่อย่างแรก 90 บาท อย่างสองติดหนี้เขาเนี่ยยิ้มท่านรองยิ้มเลยอ้าวติดหนี้เขาไว้แล้วไปเฉย รอพระไว้ตั้ง300,000 ฝ่าผมต้องเจรจากับช่างรอเอาเดี๋ยวนี่อีกคดีหนึ่งอันนี้ชมนะ ผมเจรจาว่ะโยมไอ้จานในรถติดเท่าไหร่น่ะเนี่ยเผาจริงนะเนี่ยอะไรมาปั๊บ350,000เนี่ยเผาหลอกก็เผาจริงเนี่ยโยมไอ้เจ้าภาพเขาจะประนอมหนี้ทีละ50,000 ไปติดเขาไว้ก็มันจะหมดไปเงี้ยทีละ50,000เขาบอกว่าผมตั้งใจว่าผมจะถวายท่าน350,000ผมนี่ขนลุกเลยเว้ยเนี่ยนินทาและอีกคดีหนึ่งสวดมนต์กี่ปีถึงได้350,000พระอาจารย์อย่าเพิ่งมองหน้าผ้าไปจะไปเอา350,000และอีกคดีหนึ่งติดหนี้ร้านเขาไว้เอกร้านใครอ่ะร้านก่อสร้างอะไรแถวนี้แหละโอ้เพราะว่า100,000 ฝ่าเอกแกจากไปแล้วก็นินทาแกได้แต่ก็ที่คนพูดกันว่าแกก็แต่อยู่เพื่อคนอื่นมันอยู่ยาวนานนะอยู่เพื่อตัวเองมันก็อยู่แค่ชาตินี้แกก็คงทำของแกไว้แกมีคิดแล้วก็ผมเห็นความรักความสมัครสมานสามัคคีหลวงพ่อคือนะผมไปยืนอยู่ไกลๆเพราะน้ำตาจะไหลแอบฟังหลวงพ่อหลวงพ่อเจ้าอำเภอธรรมยุทธ์ว่าแกเป็นเบอร์2แกขึ้นไปสวด2นี่คืนเจ้าภาพหมดเลยนะฟังอะไรวันนั้นวันนั้นวันนั้นผมก็รู้สึกว่าพระนั่งหลังไอ้สะดุ้งเงือกไอ้พระเนี่ยมีความรู้สึกแบบมันน่าจะเป็นตัวอย่างที่เราอยากว่าไปนู่นเนาะช่วยกันนะครับตอนนี้มันอะไรนะตอนผมเป็นขี้เมาเขาวางอย่างนี้ท่านหัวเรียวหัวต่อนินทาได้ตอนเนี้ยยามผีอ้วนผีผอมตอมลุมจุดตอมกันแดกยามผีอ้วนลงแตกผีผอมพากันหนีโอ้ยว่าแล้วก็เทวดีพระเนี่ยเนาะเวลาเรามาอย่างเงี้ยเห็นครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อหลวงพ่อบุญมาแกมาแกยืนอยู่ไกลๆน้อยแกไม่เข้ามาหรอกบอกเข้าไปกราบหลวงปู่โอ้ยเรียบร้อยแล้วแม็กเรียบร้อยแล้วคือให้กำลังใจอยู่ห่างๆแบบห่วงหลวงพ่อผาเวียงมา3 ครั้งโทรศัพท์หาผมหลายรอบไปเรียบเป็นไงฝนตกเป็นไงโอ้โหเละเลยครับผมต้องเป็นไฮปาร์คครับจับไม้ไปให้วัดทางสายเล่าอะไรให้โยมฟังโอ้ยไม่ได้โยมก็ตนกโยมจะออกแต่เต้นแล้วจะออกข้างหลังดูดิข้างหลังเปิดเลยเจอรถแห่สีดมบงไปทีเดียวนะโมตัสสะภะคะวะโตล้อมเลยติปิโสภะคะวะครับนี่เราเจ้าถิ่นเราต้องให้2 องค์นี้เขามั่งมาครับนิมนต์หลวงพ่อทางสายจะให้ผมสวดกรณีเมตสุดผมก็ตายเลยสวดคนเดียวโยมไม่ได้อันนิมนต์ไม่ต้อง4 2 องค์พอไม่2 องค์นี่แหละผมเผาไม่ใช่ไงก็นินทาเนี่ยแกเคยมาที่ไหนแกเป็นมาวันแรกแล้วเขาว่าไงไอ้น้องมึงดูพี่นี่4 ครั้งแล้วรอดหมดไม่ใช่ไอ้น้องมึงครั้งเดียวเสร็จเขาว่ามันนินทาเขาอีกนะมีของดีนะมหาสยามไม่แน่มีของดีวันพระไม่ได้มีหนเดียวพรุ่งนี้ก็จะวันพระอีกมาแก้ตัวหน่อยนิมนต์ครับตะคดแกนี่มีฝังตะคดเลยตุดยังไม่ถึงที่ไม่เอาเดี๋ยวเอาแรงไว้มันถึงเช้าเอาแรงไว้ถึงเช้าเอาก่อนเอามวยแก่ๆก่อนบักบักแตงบักโม่บักข่าวนี่แต่หน่วยอ่อนโลนเลยหน่วยแก่เนี่ยเขาจะเก็บเป็นไปบนธรรมไปซะโดยดีอย่างดีมีคนกระทุ่งจันมหาแม็กเนี่ยเหมือนแม็กนัมเก็บท้องต้องแม็ก77ครับยิงให้สุดแม็กยิงไปให้สุดแม็กนัมใช่ไหมครับนี่ชื่อเหมือนไอติมเลยนะก็พ่อแม่ชอบดูมวยครับก็เลยตั้งชื่อแม็ก77ไง7 วันเลี้ยงลูกวันที่8ปลูกโพ7 วันก็คือเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาจจะผิดศีลบ้างอาจจะมีศีลบ้างไม่มีศีลบ้างแต่ขอวันที่8ก็คือวันพระอย่างพรุ่งนี้เนี่ยอย่าลืมวันพระทำไมซึ่งตามโบราณเขาว่าเป็นวันพิเศษครับเป็นวันความประเสริฐขนาดผู้หญิงอยู่เขาเรียกว่าอยู่เป็นแม่ศรีเรือนเนี่ยเขาไม่ทิ้งวันพระตั้งท้องก็ไม่ทิ้งวันพระ
ยาสวดมนต์ในธรรมจักรเก่งนี้มนต์สวดมนต์ ครับ สวดธรรมจักร ฉะนั้นนักสวดเยอะอยู่ครับ ฉะนั้นอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์สังเกตไหมครับว่า เขาจะนึกถึงวันพระตลอด ครับ แต่ว่าคนบางคนเนี่ยตั้งท้องอยากทำบุญที่วัด แต่คนบางคนก็อยากดึงคนท้องออกจากวัด เอ้ากำลังท้องกำลังใส่อย่าไปวัดดูเลยได้หล่าว่าท่านว่าเป็นหยังไรย่ายคือบ่ให้ไปวัดดูกำลังท้องกำลังใส่ลูกออกมาหัวโลนคือพระเดียวท่านว่า โอ้แม่นึกว่าอะไร คือประชดเรื่องประชด ครับ อย่างวันเนี้ยอย่างคณะกรรมการหรือเจ้าหน้าที่นี่ก็ได้ประโยชน์อยู่2 ส่วนส่วนที่1ได้ฝึกตัวเองว่าคนมามากขนาดนี้ ครับ อย่าดูถูกพลังที่คนจะมามากหรือน้อยยังตัดสินไม่ได้ ฮะ 2 สถานการณ์เราตั้งเอาไว้แล้วอาจจะไม่สมปรารถนาเหมือนข้าวกล้าที่นายพรานเนี่ยพราหมณ์เป็นพราหมณ์ที่ปลูกข้าวจะถวายพระเจ้าลมพาพัดไปน้ำท่วมอย่างเงี้ยความเสียใจก็เกิดขึ้นอย่างเมื่อคืนนี้ก็ทดสอบแล้วอาจารย์ก็อยู่ในเหตุการณ์ไม่ใช่เหรอ อยู่ ขนาดนั้นก็ช่วยได้เมื่อคืนนี้คือผู้หญิงช่วยได้นะครับพระอาจารย์ ช่วยได้ยังไง เอาอิติปิโสไง โอ้สวดเมื่อคืนนี้ อาจารย์หมา แม่บทของ ใช่ไหม แม่บทของธรรม อ๋อ ถ้าไม่ได้อิติปิโสเนี่ยคืนนี้คงจะเดือดร้อนกันเต็มนะน้ำอยู่ใสนั่นก็จะเฮียก็จะนั่นที่นี่ก็จะลำบาก ขนาดสวดอิติปิโสเต็นท์ข้างหลังยังยุบเลย นั่นเห็นไหมอาจารย์ ถ้าไม่สวดนี่ หนักกว่านั้นอีกครับ โอ้โห ไม่ว่าจะเต็นท์ครับห้อนเหล็กครับโยมยังอยู่แน่นเฉยนะคอนกันไปคอนกันคือปลาลูกคอกอาจารย์รู้จักปลาลูกคอกไหม เป็นยังไง เอามันอยู่ด้วยกันมันจะไม่แตกกัน อ๋อ อย่างคอกเดียวกันเนี่ยเขาก็เปรียบเทียบเหมือนคนว่าถ้าอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็มีอยู่3 ตัวพอพานวอแหวนกอไก่เรียกว่าพวกเดียวกัน พวกเดียวกัน ครับ พอพานพึ่งพากัน ฮะ วอแหวนว่ายังไงว่าตามกัน ครับ กอไก่เกรงใจกันกินยังไงต้องกินด้วยกัน อาจารย์เคยไปร่วมงานกับอาจารย์นิรุตตลอดอาจารย์นิรุตเคยกินของดีๆแล้วไม่ให้อาจารย์กินถูกไหมมีไหมล่ะก็กินด้วยกันนะเห็นอะไรก็เห็นด้วยกันออกรายการก็ออกด้วยกัน ครับ แต่ไม่ไปด้วยกัน สถานีก็สนับสนุนด้วยกันโอ้ แต่ยังไม่ไปนะ อาจารย์ก็ต้องไปสักวันต้องรอเวลา ใช่แต่ต้องไป ครับ ไปที่หลังท่านสุริยาแล้วกัน ครับไม่เป็นไรครับ ผมก็จะอยู่ประมาณเท่าที่ผมอยู่ได้ อย่ายิ้มจันแม็กอยู่เฉยๆฉะนั้นในช่วงนี้เปิดโอกาสให้ญาติโยมทำอะไรครับอาจารย์ตามที่เราเห็น เนี่ยใครที่ยังไม่ได้มีโอกาส วางดอกไม้จันทร์เข้ามาได้เลยโยมมาเร็วๆมามีโอกาสเนี่ยมาหยิบไม้ท่อนๆเนี่ยเขาโอกาสแล้วเนี่ยเผาจริงๆ ครูบาอาจารย์เราเนี่ยมาโยมมาหยิบเลยเนี่ยมา เห็นไหมจันแม็ก แล้วก็ใส่ไปในกองร้อนนั่นแหละเขาเรียกว่าเผาจริง ๆเลยเนี่ยนะ เป็นโอกาสแล้วก็พิจารณาด้วยปลงด้วยท่านให้โยมปลงยังไงดีเมื่อมาอยู่ในไม้ครับมากเลยครับอาจารย์วัดสังมะยามะริตพังแปลว่าม ะยาอันตัวเราคือเราผู้เอาไม้ไปวางครับ มริตพังพึงตายครับอวัดสังแน่แท้หรือภาษาอีสานแปลว่าอีหลีครับบ่เปลี่ยนแปลงครับเฮากะสิตายอีหลีอันเฮาผู้เอาไม้ไปวางเนี่ยแต่อย่าไปกระโดดเข้าไปเด้อโยมครับ ไม่ต้องเด้อได้ แต่อาจารย์สังเกตไหมเอาไม้ไปเลยแม่ซื้อไม้ไปเลยไปวางใส่ไฟเลยใส่เลยโยมอาจารย์ครับใครที่ยังไม่ได้ใส่มาโยมโอกาสสุดท้ายแล้วนี่เอามาโยมมาเหลือแต่พวกเรานั่นแหละมีโอกาสแล้วสับปะเลอจะเก็บแล้วนะอาจารย์สมบัติดูแลทุกชิ้นทุกอย่างกับทีมงานครูบาอาจารย์อยู่ตั้งนานไม่ยอมบอกโยมดูที่ครับอาจารย์มหาสุริยามาเนี่ยโยมเข้าใจเลยทีเดียวเห็นไหมโยมก็อยากมาฟังเราด้วยครับว่าคนอินเดียทำไมเขาเวลาคนไทยเอามาใช้ผิดอินเดียเวลาสามีตายเขาไม่ให้ภรรยาไปร่วมงานศพนะอาจารย์เพราะคือตอนเผาออกเป็นกฎหมายเลยนะครับทีนี้คนไทยไปรับวัฒนธรรมมาผิดแม่บ้านสามีตายไม่ให้แม่บ้านไปร่วมในการเผาศพครับตอนอยู่เชิงตะกอนบังเอิญว่าทุกอย่างอยู่ที่แม่บ้านจตุปัจจัยทายธรรมวุ่นวายเลยอาจารย์เอากันเทศถวายองค์แสดงธรรมเอาจตุปัจจัยที่ถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินทางไกลแม่บ้านนอนอยู่บ้านโน่นเขาไม่ให้ร่วมอาจารย์ทำไมเขาไม่ร่วมอาจารย์พอรู้ไหมไม่ทราบจริงๆอาจารย์เอาอาจารย์อินเดียเขาพอแต่งงานปั๊บผู้หญิงก็จะเป็นโสดตลอดชีวิตใช่ไหมครับคือเขารักสามีมากเขาบอกว่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมีสุขร่วมเสียบมีทุกข์ร่วมต้านและสุดท้ายตายร่วมกันจึงมีผู้หญิงคนหนึ่งในเคสที่เขาออกกฎหมายในอาจารย์กระโดดเข้ากองไฟตามสามี
รื่องจริง ก็จริงครับอาจารย์และตายไม่ต่ำกว่ารู้สึกว่าจะไม่7 คนถึง 10นี่แหละ โอ้ ที่เขาออกกฎหมายเนี่ย ครับ เลยออกกฎหมายว่าใครที่สามีจากโลกนี้ไปตอนไปเผาห้ามสามีห้ามภรรยาไปร่วม ภรรยาร่วม เพราะเขาจะเผลอตอนนั้นกระโดดเข้ากองไฟตามสามี โอ้ ทีนี้ ครับ ไทยไปเอาเราเอามา เราเข้าใจว่าเราเนี่ยมันทำใจได้ ครับ ตอนงานศพผัวนี่เศร้าหมอง อืม ร้องไห้เศร้าหมอง แต่เห็นซองหัวเราะ คนมาเยอะไง เหรอฮะโอ้ งานศพเนี่ย ตรงกันข้าม สามีตายหมองแต่เห็นซองในยยิ้มหัวไง โอ้ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ที่ สาม นี่ สามวันโศกเศร้าไม่ใช่ที่นี่ครับไม่ใช่ที่นี่ เพราะท่านนิรุตยังไม่มีภรรยา ไม่ใช่ครับ ครับ ฉะนั้นก็จึงมีกฎหมายก็เลยว่ากฎหมายบางอย่างมันใช่ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งครับอาจารย์เห็น ครับ อินเดียเนี่ยเขามีการบวชหน้าไฟ ฮะ บวชหน้าไฟ มีด้ว แต่ ย ครับ แต่วันนี้เราเห็นอาจารย์นิรุตเนี่ยบวชหน้าไฟของจริงนะอาจารย์สังเกตไหม ของจริงใช่ไหม ล่าสุดตะกี้นี้วัดปากน้ำมา ครับ กราบอาจารย์พระครูศรีจับกราบอาจารย์มหาลำพันธ์ ครับ มากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอลากลับสถานที่สำนักเรียน ครับ เนนเหล่านี้คือเนนที่อาจารย์นิรุตส่งไปเรียน โอ้ ศิษย์เก่าอาจารย์มหาลำพันธ์ตะกี้นี้จำอาจารย์มาได้ แต่จำอาจารย์จำได้ เหรอฮะ จำถึงว่าลูกศิษย์ไปเปิดสนามฟุตบอล โอ้ ไอ้ลูกศิษย์มากราบเนี่ยไม่กราบครูบาอาจารย์ เพราะมันจำได้ว่าอาจารย์ไปเจอมันอยู่สนามฟุตบอลไง จำได้ ครับ แต่ว่าอาจารย์มหาลำพันธ์เนี่ยโอ้อันนี้ไปเปิดสนามฟุตบอล โอ้นึกว่ามึงจะไป อันนี้ท่านบวชให้ สมสอบ หมายความว่าบวชหน้าไฟจริงครับอาจารย์เพราะ ครับ มีลูกชายแม่ก็หมายใจเอาไว้ หวังจะได้เข้าใกล้กับพระศาสนา อืม แม่กับพ่อจะได้เป็นญาติกับพระศาสดา ครับ แม่กับพ่อเจาะสุกุราคาลูกห่มผ้าไตร อืม หลายครอบครัวไม่มีใครไม่พอใจเลย อืม ยังเสียดายที่หลั่งน้ำตาที่เขาเรียกว่าเศร้าหมอง ที่การจะไปอาจารย์นิรุตว่า จะมีพระอย่างนี้ที่ส่งลูกหลานเรียนมีกี่รูป ใช่ เห็นความสำคัญของเยาวชนมีกี่รูปแต่ก็มีอยู่นะ มี อย่างอาจารย์ก็ใช่อาจารย์ ครับ มหาสมปองอาจารย์สมบัติอาจารย์มหาลำพันธ์ทุกอาจารย์ที่มาเนี่ยครูบาอาจารย์ทุกสายเนี่ยเห็นไหมท่านมาพูดถึงเรื่องการศึกษา ถูก การเผยแผ่ ครับ แต่ว่าการเผยแผ่รู้สึกว่าจะดึงยากหน่อย ครับ เพราะต้องให้การศึกษาเด็กเป็นพื้นฐาน อันนั้นคือถาวร ครับ ถาวรมั่นคง ก็เลยว่าบวชหน้าไฟของจริงว่าเห็นหน้า ของ ไฟ จริง อย่างนี้ หลายคนไม่มีรูปไหนศึกเห็นไหมอาจารย์ ครับ ที่มาทั้งที่ร่วมอาจารย์ท่านไปส่ง อืม 7 รูป ใช่ ก็ยังจะมั่นคงว่าจะทำหน้าที่สืบเนื่องสืบพระทอดศาสนา แล้วก็จะเรียนต่อไม่ดีที่สุดแล้วก็ไม่จบแค่นี้ ครับ ไม่ท้อใจเอาง่าย อืม ๆนี่คือบวชหน้าไฟ ของจริง ครับ อืม ฉะนั้นบ้านเราในบวชหน้าไฟก็คือพอพ่อแม่ตายอยากบวชอย่างเดียว อยากโปรงผมบวช แล้วก็ไม่ถึงชั่วโมงศึกแล้ว แห่กันยิ่งใหญ่ ถามว่าได้อะไรอาจารย์บวชนิดเลยแค่นั้น ครับ ผมว่าเอาเด็กเหล่านี้เนี่ยไม่ต้องบวชแล้วไปเสิร์ฟน้ำยังได้ประโยชน์กว่า ใช่ไหมอาจารย์ว่าไหมไปเสิร์ฟน้ำไปต้อนรับพระ เป็นประโยชน์ ยังได้ประโยชน์กว่า ครับ หลังชามที่ อืม กิจกรรมงานเหล่านี้ยังมีประโยชน์กว่า แต่ว่ามันเป็นความปลื้มใจว่า แม่อย่าเกาะชายผ้าเหลือง ครับ คำว่าชายผ้าเหลืองดึงตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ดีไหมอย่างพระเจ้าท่านบอกว่าแม่ไม่มีการให้ทานพ่อไม่มีการให้ทานทำให้ท่านมีทาน ใช่ ไม่เคยรักษาศีลให้รักษาศีล ศีล ไม่เคยเจริญจะภาวนาให้เจริญภาวนา นั่นแหละ นั่นแหละเขาเรียกว่าบวชของจริง ของ เพราะ จริง คำว่าบวชมาจากคำว่าปะบทหน้าวัชชะแปลว่า ครับ เว้นออกจากเรือน ฮะ เว้นออกจากความชั่วเรียกว่าบวชนี่อย่างเงี้ยมาปุ๊บมีเนนน้อยเนนใหญ่ด้วยไม่เนนกลางอีกต่างหาก ครับ นี่แหละที่เรียกว่าเป็นการบวชหน้าของจริง ครับ และตั้งปณิธานเลยว่า จะไม่มาแล้วจะไม่ออกแล้วขออยู่อย่างนี้แหละ ครับ ทำลงศาสนากันต่อเป็นศาสนาทายาท ครับ นี่เขาของจริงมั่นคง ถูกต้องครับ นะครับ ฉะนั้นการบวชนี่จึงเป็นเรื่องสำคัญยิ่งคนโบราณจึงได้พูดอานิสงส์การบวชสั้นๆง่ายๆว่า 1. ละพยศ ละพยศ ขับลดมานะ มานะ ตัดความร้อน ตัดความร้อน ทนความเมา ทอนความเมา ประหยัดช่วยเหลือประเทศชาติ ประหยัดช่วยเหลือประเทศชาติ เป็นญาติพระศาสนา เป็นญาติพระศาสนา แทนคุณบิดามารดา แทนบิดามาร ก ดา ษัตริย์ตาและข้าน้ำนม โอ้โหยิ่งใหญ่มาก เอากษัตริย์ตานี่บวชให้ในหลวงเห็นไหมอาจารย์บวชให้พระราชินี โคร บ ง วชให้ การ เชื้อพระวงศ์ ธันวาโครงการ เมื่อวานนี้เป็นวันพระราชสมภพของใครนะ ทีปังกร พระองค์เจ้าทีปังกร เห็นไหมครับมีคนบวชให้พระองค์ท่าน โอ้ใช่ใช่ และ ทั่ อุ ประ ทิศ เทศ สวดมนต์ให้พระองค์ท่าน ทั่วประเทศ และนิมนต์คณะสงฆ์ราชาคณะไปเจริญมนต์ถวายพระพรท่าน ครับ ในครบ 21 พรรษาหรือฉันพรรษา ครับ พรรษา ผม ครับ อืม ชันษา ครับ ฉะนั้นนี้คือการที่นึกถึงอานิสงส์การบวชของพระสงฆ์ ครับ
แม้แต่ล่าสุดอะไรนะแม่ทับกุ้งอาจารย์ได้กินข่าวไหม อ๋อใช่ใช่ ตอนนี้ก็เข้าสู่ร่มพระกษัตริย์พัฒน์แล้วนะอาจารย์ บวชแล้ว โอ้โหอาจารย์ครับเพื่อส่วนบุญส่วนกุศลในขณะที่เองบวชนั้น ให้กับทหารกล้า ที่ปกปักรักษา แผ่นดิน ทุกต้อง โอ้ เห็นไหมครับอาจารย์ ครับอย่างนี้หาได้ที่ไหน ไม่ใช่บวชธรรมดา เออ แต่ว่าอีสานพูดเล่นๆบวชหลบบวชลี้บวชหนีสงสารบวชผ่านเข้าสุขบวชสนุกตามเพื่อนบวกเพื่อนศาสนาครับ เดี๋ยวนี้ก็มันมีประโยชน์ทั้งไม่มีประโยชน์ด้วย ฮะ บวชหลบบวชลี้หนีคดี หลบเมีย ครับ ยามขยันเมียนี่ยกย่อง ครับ ยามขี้ขานเมียไล่มาบวช คันขี้ข้านกับไปบวชน้ำพายวนซะไป ไล่ล ไปนอนกินข้าวซุปปลาตายบ่น่ะ ม พระอาจารย์พูดผิดนะ ยังไง อันหนึ่งถูกอันหนึ่งผิด ครับ คันขี้ข้านไปบวชน้ำพายวนซะไปอันพูดผิด ผิด เพราะพระส่วนใหญ่เนนส่วนใหญ่แล้วถ้าขี้เกียจอยู่ไม่ได้นาน อยากซึก โอ้ ฉะนั้น ครับ โยมต้องบอกว่าคันขยันกับไปบวชน้ำพายวนซะไปอันนี้พูดถูก โอ้ แต่โยมส่วนใหญ่จะพูดว่าคันขี้ข้านไปบวชน้ำพายวนซะไปอันนี้พูดผิด อันที่สองพูดถูกครับ ก็เลยทำ ไป ให้ นอนกินข้าวซุปปลาตาย ตั้งแต่อาจารย์บวชมาเนี่ยอาจารย์เคยกินข้าวสารปลาเป็นไหม ไม่เคย ต้องสุกก่อนใช่ไหมปลาตายก่อนใช่ไหม ถูก อันนี้พูดถูกนะ ไปนอนกินซุปปลาตาย ครับ ข้าวต้องสุกก่อนเราถึงจันได้ ปลาตายถึง ปลา จะ ต้อ กิ ง น ตายแล้ว เราสั่งให้ฆ่าไม่ได้อีก ไม่ได้ สงสัยอีกก็ไม่ได้อีก เนี่ย ต้องพูดอย่างนี้ จะฆ่าเองก็ไม่ได้อีกไปกินอีกฆ่าสัตว์ ครับ ละพยศพยศคือนิสัยของติดตัวมาจะเอามาใช้ตอนเป็นพระเป็นเนรไม่ได้ ครับ เกินเป็นลูกผู้หลักมากดี อือฮึ เป็นลูกศิษย์ ฮะ อาจจะมาบอกว่าฉันคือลูกเท่าแก่ใหญ่นะ ฉันคือลูกสสนะ ครับ ไม่ลุกก็ได้ ไม่เดินก็ได้กินก็ได้ ฉันจะทำตามฉันน่ะ อืม เช้าเอ็นเพนนอนบ่ายเขาบอลดึกสงัดซัดมาม่าฉันจะทำตามที่ไม่ได้ ไม่ได้ เพราะเขาบวชต้องไปตามทำนองทำที่ท่านกำหนดเอาไว้ ต้อง ฉะนั้น ละ ละพยศ ละประโยชน์ สีเหลืองนี่ละพยศได้นะพยัน ครับ เพราะ ผม ใส่ไปตรงไหนโยมเขาถ่วงแล้วถ้าไม่ถูกนะ ฮะ เห็นไปไม่ถูกที่เขาถามนะว่าไม่หยังน่ะพระเนี่ยไม่หยังเนี่ยพระไม่หยังเนี่ย เออ มึงอย่าไปใกล้เนี่ยนะเพิ่นว่าเป็นคนเนี่ยนั่นอย่างนี้เป็นต้น หาว่าพระไม่ใช่คนนะ ไม่ใช่คน ครับ นั่นแหละก็คือละพยศมานะครับ มานะคือความถือตัวพระอาจารย์ครับ หลายคนเห็นไหมพระอาจารย์ โอ้เป็นอย่าง ถือ นั้น ตัวมาก อืม เขาบอกว่าถ้าถือดีเนี่ยมันก็จะได้ดี ถือตัวก็ได้แค่ตัว ฮะ แต่ลืมไปว่าตัวน่ะมันมีแก่มีเก็บและมีตาย ไม่แน่นอน ถู ไม่ ก เที่ ต้ ย อง ง ครับ แท้ ฉะนั้นมา แล้วไป นะ ถือ ถือ ทำไม ตัว ถือให้มันเมื่อย ถูกต้องพระอาจารย์ถ้าวางมันก็สบายเลย มื่ตถือตัว แต่ส่วนใหญ่ก็ถูกนะพระอาจารย์ถือ ฮะ อย่างหลายคนเอาอาจารย์อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ บางคนก็ถือคิ้วนะ คิว เอาคิ้วกิ่งออกโกนคิ้วกิ่งออกแล้วเอาคิ้วใหม่มาใส่ เรียกว่าคิ้วเถาพระอาจารย์ลองเดาสิเวลาตายไฟเผาไหมคิ้วเถาวันไหมถาม มันจะเหลืออะไรล่ะ ผมหาเขาเกลียดพระอาจารย์กับผมแล้ว เป็น ทำไมไม่เรียกว่าคิ้วชั่วขาว ไป นั่นน่ะ เรียก สิ คิ้วเถาวรได้ไง อืม ตอนส่องกระจกเห็นคิ้วใช่ไหมอาจารย์ เห็น แต่เขียนไปเป็นชั่วโมงเป็น30 นาที แต่เวลาตายแต่เวลาเอาเขียนเสร็จแล้วมานั่งเห็นคิ้วตัวเองไหม ไม่เห็น นี่แหละก็ปลูกต้นไม้ให้ครบต้น อืม อันนี้ปลูกแต่ต้นแคร ครับ ไม่ปลูกต้นรัก อือหือ เขาหมายความว่าแคร์แต่สายตาคนอื่นมามองคิ้วตัวเอง โอ้ไม่รักตัวเอง ครับมีแต่ปลูกต้นแคร์มัน ฮะ ต้องปลูกต้นรักด้วย ครับ จะได้รักนะและแคร์ด้วย อืม ฉะนั้นคิ้วตัวเองเนี่ยมันก็ทำมันก็ดีอยู่หรอก ครับ ทำมา เพราะว่าโกงเหมือนคันสอนก็เป็นลักษณะหนึ่งของนางผุดสดี ฮะ แต่นางผุดสดีปัจจุบันนี้คือไปเขียนคลินิกไปเขียนที่ศัลยกรรมความงาม ใช่เหรอ หรือเขียนเอง อันนี้ธรรมชาติครับสองคนที่กำลังกราบนี้ ธรรมชาติ เป็น ไม่ได้เขียน ธรรมชาติ โอ้อันนี่ไม่ได้เขียนแน่นอน พวกที่เขียนคิ้วจะไม่ค่อยกล้ามากราบครับ เดี๋ยวเราทวง บางคนโค้งเหมือนคันสอน ครับ แต่บางคนงอเหมือนห่วงคุอาจารย์รู้จักห่วงคุไหม ไม่รู้จักเป็นยังไง นี่ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรคุนี่คุนั่นแหละ ครับ ห่วงมันที่ถืออะเขาเรียกว่าอะไรน่ะ หู หูใช่ไหมหู ภาษาไทย ต้องช่วยกันแปลนะท่านทั้งหลายอยู่ตรงนี้ฉะนั้นนี่เราก็รับพยศลดมานะครับ คนในโลกนี้เขาว่าสอนยากอยู่2 คนอาจารย์ คือ 1พระ พระเราเนี่ย ครับสอนยากครับ 2 ครูครับ ทำไมถึงสอนยาก ใครก็ตามแต่2เป็นของคนนี้สอนยาก เพราะมีความรู้มากไม่เชื่อใครง่าย อ่า ๆกลามาสูตร10 ประการเนี่ยพระท่านเรียนมาใช่ไหมพระอาจารย์ ครับ ครูเขาศึกษาวิจัยมาไม่รู้
อะไรบ้างใช่ไหมพระอาจารย์จะได้เป็นครูได้ ใช่ คำเดียวสั้นๆแต่มีความหมายทุกคนเกิดมาทั้งหญิงทั้งชายความหมายว่าไปคือคนให้คนที่แค่คนให้ความรู้ความปกจนคนนี้แหละคนแรกครู ครู ครับ เออ คารุคาระคาริ หนัก ครับคารุแปลว่าหนัก อือฮึ คาระแปลว่าผู้คนยกย่อง ครับ คาริแปลว่าผู้ให้เสียง อืม ครูนี่แหละครับตัวเดียวนี่แหละ สาม ฉะนั้นคนที่ อย่าง สอนยากคือหนึ่งพระสอง พระ ครู ครู ใครที่เป็นสองอย่างพร้อมๆ กันยิ่งสอนยาก พระครูพระครูรูปก็มาหลายวันแล้ว โยมหลายท่านก็ตั้งใจมาด้วยเมตตาไกลต่างประเทศก็ยังมานะพระอาจารย์ โอ้ยมา ก็เลยว่า ฝรั่ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเราเผาจริงครั้งเดียวไม่ต้องเผาหรอก ฝรั่งมาเห็นไหมนั่นน่ะ เอาอยู่กับฟอร์ม Welcome ชูวัดป่าจริยธรรม บริสิกไม่ได้เป็นสักคำเลยผม พอๆ ม่วง กับ ผม ผมนั่นแห นะ ละ ดูฝรั่งมองหน้าผมมันฝรั่งบ้านไหนมันคือบ้านกูแต่ว่าท่านว่า ครับ ฉะนั้นพระอาจารย์ครับสังเกตว่าส่งของการบวชมันยิ่งใหญ่ถึงขนาดว่าละพยศลดมรณะและอันที่สามตัดความร้อน ความร้อน ความร้อนที่เกิดขึ้นคนอีสานพูดอย่างนี้ครับอาจารย์เฮือนซ่านแปนกวงของแต่ว่าหาบนสนโตเจ้าหักบ่มีสิไปส้นห่มกิกเพราะว่าห้อนข้างหลัง อืม สิไปส้นห่มหั่งเพราะว่าห้อนข้างหน้า ครับ สิไปส้นห่มหว่าเพราะว่าห้อนทั้งใจ อืม ให้เจ้าหันมาส้นก็คือไปหลบ ครับ ไปพักผ่อนให้เจ้าหันมาส้นหุมศีลถ้ำเรื่องย่าพอย่าแม่แนวสิดึงสิแกมดประหยัดไปหน่อยเข้าขึ้นสู่ที่ดี ก็หมายความว่าเราเอามหรสพมาบอกว่าชีวิตเราจะดีขึ้น เราไปดื่มเหล้าดื่มเบียร์คิดว่าชีวิตเราจะดีขึ้น เล่นการ สังเกตไหม พนัน ว่าอาจารย์คนมีปัญหา เออ ทำไมต้องไปดื่มเหล้าโอ้ไม่ปัญหาครับ อืม บ้านทำไมไม่เข้าใจล่ะหลวงพ่อ อืม เมียผมเห็นงัวเป็นงัวครับแต่เห็นผัวเป็นหมาครับ โอ้ ผมทนไม่ได้ อยู่บ้านไม่ได้ นี่ก็คือจะไปหลบตัวตรงไหนก็ไม่ได้ ครับ ไปดูมหรสพ ฮะ พอมหรสพจบ ตัวเองก็เสียงานไปเพราะต้องนอน ครับ จะไป
สนุกเฮฮาปาร์ตี้สุดท้ายมันก็แค่อยู่หน้าต่อเพื่อนกลับมาก็เหงาเหมือนเดิม กินเหล้ากินเบียร์ไปตอนเมาพูดใหญ่ได้ มันลืมความทุกข์ได้ แต่สิ้นการเมาแล้วมันหายกลับมาปกติก็ทุกข์เหมือนเดิม อันนี้ก็ไปหลบที่ไหนก็ตามแต่สุดท้ายสู้ศีลทำไม่ได้ ทุกข์อยู่ที่ไหนก็ตามเก็บที่นั้นครับเหมือนคุณยายอยากสอนลูกหลานไปเที่ยวดูมหรสพพอกลับมาคุณยายก็มาเดินอยู่หน้าบ้านตัวเองนี่แหละมันก็ถามว่าคุณยายมาเดินอะไรอยู่หน้าบ้านนี้ทำไมไม่เข้าไปนอนหาตังค์ลูกทำตังค์หาย100หลานก็หาช่วยเถอะหาไปหามาไม่มีตังค์ไม่เห็นตังค์ครับก็เลยถามคุณยายว่าคุณยายทำตังค์หล่นที่ไหนยายก็บอกว่าทำหล่นอยู่ในบ้านแล้วมาหาบ้านไฟมันสว่างอยู่ในบ้านมันมืดแต่คุณยายกำลังจะสอนเด็กเหล่านั้นว่าของหายที่ไหนหาที่นั้นจึงเจอเป็นปรัชญาถูกต้องครับหาอยู่ในบ้านต้องเจอเพราะมันหล่นอยู่ในบ้านแต่ดันไปหาอยู่หน้าบ้านแกบอกว่าอ้างว่าไฟสว่างแกกำลังจะสอนเด็กว่าของหาอยู่ที่ไหนไปหาที่นั้นเด็กเขามีความทุกข์ทำไมไปดูมหรสพเขาบอกว่าเขามีความทุกข์ทำไมไปแก้ที่ใจไปแก้ที่มหรสพมันหายหรือเปล่าไม่หายนี้ก็เหมือนกันว่าตัดความร้อนมีอยู่ทั่วไปเราจึงไม่ใส่ใจจึงพบความร้อนพระอาจารย์ครับไฟที่อยู่ในเมืองมนุษย์นี้ร้อนคนที่อยู่ใกล้ร้อนไม่ถึง100 ปีนะกลับไปนิยมอาบน้ำความร้อนหายความร้อนที่เกิดขึ้นจากอาทิตย์ที่ส่องมาในแต่ละวันเราหลบเข้าร่มมันก็หายเข้าห้องแอร์ก็หายแต่ถ้าทำไม่ถูกต้องตามคลองคลองธรรมร้อนในเมืองนรกกี่ปีแต่ละชั้นแต่ละขุมอาจารย์อาจารย์เคยไปเยี่ยมกี่ขุมแล้วลองบรรยายสักขุมสิไปมาตั้งหลายชาติแล้วนั่นเห็นไหมอาจารย์ไม่รู้จะเราเปลี่ยนจำไม่ได้ไม่รู้ว่ากี่ครั้งที่เราลงมาเกิดกว่าจะได้เป็นมนุษย์ประเสริฐได้เนี่ยครับฉะนั้นร้อนในขุมนรกไม่รู้ว่ากี่ปีกี่ชาติจึงจะหลุดพ้นได้ฉะนั้นเมื่อเดินทางไม่ถูกต้องเมื่อคนได้บวชจึงได้อานิสงส์ข้อนี้เลยว่าตัดความร้อนทอนความเมาพระอาจารย์ข้อต่อไปทอนความเมาทอนความเมาโบราณกล่าวอย่างนี้พระอาจารย์ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะเมาเพศหมดราคาเมาเพศหมดราคาเมาเบียร์เมาสุราหมดความสำคัญเมาเบียร์สุราหมดความสำคัญเมาการพนันเมาเพศลืมตายเมากายลืมแก่เมาพ่อลืมแม่ไอเมาที่แย่คือมันไม่เลิกเมานี่ไม่ยอมเลิกเมานี่แหละตัวดีเลยเมาเพศหมดราคามันหมดราคายังไงพระอาจารย์ครับหลงตัวเองใช่ไหมคิดว่าตัวเองจะไม่ตายหมดราคาไหมพระอาจารย์คิดว่าตัวเองจะไม่แก่สวดลงไปไม่ได้แล้วตนะผ่องทรัพย์สิงสลิงคารอันนี้เพียงแค่สวดครับบทพงศขานบทที่2ยิ่งหนักกว่านั้นอีกครับพระอาจารย์เกษาผมงอกบอกว่าตัวเท่าพระอาจารย์ดูคนแก่ทุกวันนี้สิหัวงอกไหมไม่งอกยอมมันก็ไม่เห็นความแก่สิพระอาจารย์ไม่เห็นสักทีเราจึงแต่งบทพงสังขารให้ใหม่เกษาผมงอกยอมไม่กระไดออดาดอยู่ไซสื่อให้กูเมซูอาจารย์โยมกำลังมาประกาศให้โยมหน่อยโยมบ้านเราใหญ่ลูกศิษย์หลวงพ่อบุญมาเนี่ยมาวางดอกไม้จันทร์กันเลยมาเลยบ้านเราใหญ่มาไปวางเลยโอกาสเรายังมีไปวางที่ไหนครับอาจารย์ไปวางที่ไหนเนี่ยโยมถามเนี่ยอาจารย์ตอบพระครูอุดมวรานุวัฒน์ท่านเรียกอะไรดูโอ้โยมหยิบไม้แล้ววางใส่ไฟเลยจ้ะไฟเลยโยมใส่ไปในไฟเผาจริงเลยไม่ใช่เผาหลอกของจริงเลยเผาจริงเลยระวังหน่อยอย่าเพิ่งเข้าไปเดี๋ยวพลิกก่อนพลิกว่าคาถาในไม้โยมก็วางลงเลยนะเขียนคาถาดูไม้ที่โยมถือนะอวัตสังมยามริตพังอันตัวเราก็จะตายคือการได้ธรรมะครับมางานศพอย่างนี้ต้องได้สิ่งดีๆถูกต้องครับมางานศพพบสิ่งให้ได้คิดทุกชีวิตย่อมเป็นเช่นนั้นหนอประชาสัตว์ย่อมพัดภาคจากเราก็ทั้งเมียพ่อผัวเมียต้องเสียไปครับอาจารย์จานิรุตยังยังไปแล้วเราล่ะน่าจะไม่ไหวเหมือนกันต้องรอเวลายังไม่ถึงถูกต้องครับเดี๋ยวถึงเวลาเองถูกต้องครับไม่เลือกไวไปหมดครับเกิดเท่าไรตายเกี้ยงไม่เหลือไม่อยากเกิดมีอย่างเดียวครับคือไม่อยากเกิดอย่าตายไม่อยากตายอย่าเกิดจบใครไม่อยากตายอย่าเกิดครับแค่นั้นเองครับหาได้ฮะ
อาจารย์พระครูอุดมมาแล้ว ครับ น่าจะมอบเวียนประเคนไม้ให้ท่าน เพราะว่าท่านตะกี้นี้ไป ส่ง ทำพิ น้ำเรี ธี ยบร้อย ไม่ใช่ไปทำพิธีอะไรก็ไม่รู้คือ โอ้พริกปฐพี โอ้ครับ ครับ นี่แหละ มา เวลาได้ อาจารย์ สมัยครั้งพุทธเจ้าเนี่ยเวลาเผาศพเผาอย่างนี้นะพระอาจารย์ไม่รู้ไม่หลานะจริงๆไม่มีเครื่องประดับรอบนอกนะอันนี้ก็คือลูกศิษย์ยังได้บุญด้วย เป็นการประดับประดาสิ่งที่เป็นมงคล ครับ ไฟที่กำลุกนี้เป็นมงคลนะเนี่ย ถูกต้องครับ พ พระเจ้าใช้คำว่าอสุภะแต่ท่านจะพูดคำว่า ดอกไม้พระอ อ ริ ริ ยะ ยะ ครับผม นั่นไง นี่ เห็ไหม ก็คือพระมองแล้วมันปรงสังขารได้ ใช่ จึงลูกศิษย์จึงประดับประดาให้สวยงาม เอาบุญด้วย เป็นบุญ ครับมันเป็นบุญด้วยเพราะว่าลูกศิษย์พยายามทำได้ เพราะอาจจะไม่ถึงแก่นแต่ลูกศิษย์อาจจะเป็นเปลือกเพื่อรักษาแก่นให้อยู่ได้ รักษาเนื้อให้อยู่ได้ไม่เน่าไม่เฟะ อือฮึ เพราะมันเป็นบริเวณบริรอบบริบทที่ต้องทำลูกศิษย์จึงทำในหน้าที่ตัวนี้ ครับ แม้แต่ภาพที่ยังคงอยู่รอยยิ้มที่ทงเห็น คนก็บันทึกภาพเอาไว้ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาร่วมงาน และเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะพระอาจารย์ ถูกต้อง ที่จะเห็นงานอย่างนี้อีกทีใช่ไหม ครับ แม่บ้านเราใหญ่ และ จ้า และในบ้านนาดอกคำหรือตำบลนาดอกคำก็จะมีเป็นประวัติศาสตร์เลยนะอาจารย์มาสุริยานะครับ หรือจะบอกเป็นของจังหวัดอำเภอนาด้วงก็ได้เนาะ ครับ อำเภอนาด้วง ถือว่าเป็นพิธีกรรมที่ทำให้เห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น ครับ บางงานนี่แต่งสวยแต่ไม่ได้อะไร อืม แต่บางงานไม่แต่งแต่กลับได้เหล่านี้เป็นต้น ครับ แต่นี่อย่างว่านะมางานสมภพสิ่งที่ได้คิดทุกชีวิตย่อมเป็นเช่นนั้นหนอก็หมายความว่าทุกชีวิตเหมือนกันหมดเลยเหมือนอวัสยามฤตพังค์สัตว์ต้องพัดภาคจากเราก็เห็นไหมท่านจากพวกเราไปอาจารย์เหงาไหมทำงานด้วยกัน อาจารย์สมบัติเหงาไหมเหงา ก็ อาจารย์มาลำพันธ์เหงาไหมเห รู้ งา สึกเหงาอยู่ อาจารย์พระครูศรีเหงาไหมเหงาผู้หนักมากกว่านั้นอีกคือกู้ชกท่าน คือ อาจารย์มหาสมปองกูจะเทียบกับใครวะ โอ้ใช่ใช่โอ้ เพราะต้องเผยแผ่ธรรมะตลอดไง เดี๋ยวเรียกหาซื้อยาไป ใครจะมาถามครูว่าเนี่ย ฉะนั้นตัวนี้แหละพระอาจารย์ครับ คนที่จะเผยแผ่ธรรมะด้วยกันบางครั้งรู้ใจกันไปด้วยกัน สุดท้ายท้ายสุดเหมือนว่าสิ่งที่มันขาดไป ก็เรียกร้องคืนมาไม่ได้ อืม เอาอาจารย์ครับเด็กมาจากไหนครับเนี่ยไม่ชี แม่ชี อนุบาลก็มาด้วยครับอาจารย์ครับ เชียนบาล เออ ตัวเล็ก คนเล็กใจใหญ่ไงพระอาจารย์ ครับผมครับผม แม่รับรู้มุกเล่นมุกได้ ญาติโยมที่เพิ่งมานะโยม เดี๋ยวทำวัดสวดมนต์กัน นำดอกไม้จันทร์วางที่เชิงตะกอนที่จิตรกาทานได้เลยโยมเข้ามาได้เลยนะ ใครที่เพิ่งมานะ ช่วยบอกต่อๆกันด้วยมากันแล้วก็ขอเชิญได้เลย มาหยิบไม้ที่พานเนี่ยที่ตั้งอยู่เนี่ยโยมเนี่ยแล้วก็เข้าไปวางให้ท่าน เพราะว่ากำลังชาปนกิจท่านอยู่ตอนนี้ครับพระค โย รู มเกียงไกร แม้แต่กิจกรรมเหล่านี้ก็ยัง ยอมเกรียงไกร ไม่ค่อยเห็นนะเป็นหน้าที่ของสับเปลือ ครับ ไอ้รูปตรงนี้รู้สึกจะมองไม่ค่อยเห็นขอ ภา ส พ ปอตไลท์ ไฟไม่ ขอ พอ ไฟหน่อยโยมจะได้ถ่ายภาพ ข้าง ท่าน ห พ ลั ระ ง ครูนิรุต ข้างหลังนี่เอา ครับ ข้างหลังมาใส่ข้างหน้าก็ได้ อืม ส่องไปวันนี้เราจะเทศบรรยายธรรม ครับ ธรรมะหน้าเชิงตะกอน อืม มีมหาลัมพันธ์อยู่พระครูอะไรพิษโสภารามอ่ะ อ๋อพระครูเกษมมาแล้ว เกษม อยู่แล้ว มาแล้ว อยู่กับเรา พระครูศรีก็ยังอยู่ ครับครับ คิดว่าจะน่าจะเก็บ เดี๋ยว ไว้ ให้มาพูดส่งท้ายของการสลายร่างของพระครูจริยธรรมกัน แต่ต้องทำวัดก่อนนะครับ เอาพร้อมไหม พร้อมแล้ว พร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมก็ โยมก็พร้อม ครับ ประเคนไม้ถวายท่าน พระครูครับเชิญ ดำเนินการต่อเลยเนาะ ได้ พร้อ ครั ม บ ครับ สามเณรเด้อพร้อมหรือยังวันนี้ทำวัดสวดมนต์ในท่ามกลางระหว่างมีคณะสงฆ์เด้อพวกนี้จะว่าเวเด้อ ไม่เอาดึกๆก็ได้ญาติทำวัดอ่ะ ไม่อะ พระครูเกษมก่อนเนี่ยท่านเสนอให้หันหลังไปเนี่ยพระอาจารย์ แมนเดี๋ยวทำวัดก่อนเราค่อยหันหลังจัดสนามจัดโต๊ะอี้เนี่ยทำวัดก่อนเดี๋ยวแม็กมานำเด้อ เอา พุทโธธัมโมสังโฆ อ๋อเอา เอา ประธานนี่เลยเอามามีว่าบอกมีนี่ เดี๋ยวพระอาจารย์ให้เราพระครูว่าก่อนก็ได้หรอกแล้วเดี๋ยวนำทำวัดดึกๆหน่อยเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยยังอาบน้ำอยู่อีกสักชั่วโมงก็ได้
ไม่เนี่ยไม่มาเนี่ย เอาโยมมาวางดอกไม้จันทร์ก็มาเอาข้างนี้นะคะมา อยากให้โยมแม่ทงกุณะมานั่งข้างหลังพระ ได้ ขอเชิญหน่อย นั่งไกลๆก็ได้โยมให้นั่งนั่นเนี่ยโยมแม่ขาว พระครูดมบอกว่าเต็นท์นั้นไม่แน่อาจจะหักอีกนะ ให้ย้ายมาอยู่เต็นท์นี้ให้หมด เต็นท์แรกอ้าวไม่เชื่อเมื่อคืนมันหักตรงข้างหลังนู่นเดี๋ยวข้างหน้ามันหักข้างหน้านี่มันคือไม่ได้เตือนไม่เชื่ออย่างนี้ป่ะมาย้ายมานี่เลยย้ายมาเต็นท์นี้ให้หมดเลยเต็นท์หนึ่งอย่างเดียวใครนั่งเต็นท์สองเต็นท์สามเดี๋ยวเต็นท์หักมาแล้วแน่กุศลธรรมมาแม่ชีไม่ยอมลุกมาตายหมดคาเต็นท์เลยท่านี้ป่ะท่านนี้พยานท่านนี้เอาจัดเดี๋ยวจะทำบุญเนี่ยนะมาทำบุญโอ้หนุ่มๆสาวๆสวยมาทำบุญยั่วหลวงพ่อนี่รุดนะโอ้ยไม่ได้นะเมื่อคืนมันถล่มข้างนู้นน่ะเห็นไหมนู่นน่ะแต่มาไม่ได้หลอกเด้อแล้วเดี๋ยวมันมันเอียงเดี๋ยวพระอาจารย์ได้พระครูผมแอบฟังเสียงได้เพื่อนถามว่าแนวกินแนวทานมามีบอตรงนั้นอ่ะบอกมามีเรามาใส่นี่โลดไม่ยากพระอาจารย์เรื่องแนวกินแนวทานเนี่ยเด้อเดี๋ยวผมช่วยขยับผมขยับพระอาจารย์นิมนต์เนี่ยท่านี้สวยว่ะขนาดอาจารย์ต้นไม่อยู่นะอาจารย์พระครูเกษมก็แนวเลยนะเขาเรียกว่าพี่เลี้ยงเนี่ยแน่นอนนะเอาตะกล้องเราแล้วตะกล้องตากล้องมาเปลี่ยนหน้าหน่อยแล้วมนุษย์เราเกิดมาทำไมนิพพานมีสุขอยู่ใหญ่ไม่ไปตัณหาหน่วงนะเอาเข้ามาเด้อมาทำวัดสวดมนต์เด้ออาเสวนาเอามาทานนี่เด้อยอมเด้อโต๊ะสีขาวเนี่ยทาน5ทาน10เพื่อมาจะสร้างเจดีย์อะไรต่างๆเอามาทานเด้อถ่ายทอดสดเข้ามาเด้อเข้ามานั่งโต๊ะตรงนี้แหละโต๊ะหันหน้ามาหาพระเนี่ยยอมได้เลยเอาเลยดอกไม้จันทร์แต่ท่านี้ไม่ค่อยเห็นพระไม่ให้พระคุณเกษมว่าก่อนเนาะรอเนนอาบน้ำสามเณรเด้อให้เวลา20 นาทีส่งน้ำลูกมาส่งน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้ปืนนี้ก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปเรียนหนังสือแล้วสำนักเขาเปิดแล้วมาซูมเลยลูกรอหน่อยกราบในวันพระครูอาจารย์มหาลพันธ์ไม่ส่งน้ำก่อนละบอกผมเนาะไม่มาทำวัดเนาะอย่ามาบรรยายธรรมด้วยกันนะตี 3เขานัดอิฐบล็อกในต้อง1,000 ก้อนไม่ไหวนะบันไลเนี่ยโหเสียงดีมากเสียงโหไม่ธรรมดานะเพราะเสียงอยู่ในเทปกับบันไลเราอันนามายังบุตตาบกวาโตเนี่ยว่าเสียงมีเสน่ห์เอาองค์เดียวก็พอแล้วแกไปส่งน้ำกันแกสงสารแกไม่คืนนี่เปิดได้นอนในตี 3 ตี 4นะพระอาจารย์ไม่รู้ใจใหญ่ต้องให้พระครูเนี่ยท่านได้พูดความรู้สึกเนี่ยแล้ววัยสูสีกันกับอาจารย์ขอโทษนะครับอาจารย์จะว่าเขาแก่ไม่โอ้ยผมยังไม่ได้ว่าเลยพระอาจารย์ก็ว่าผมนะมันมีความรู้สึกนะคนเราเนี่ยวันนี้รู้สึกมีแรงแล้วงานมันลุล่วงแล้วเดือนก็ขึ้นให้ท่านลองได้ประเดิมพระอาจารย์เนี่ยท่านไม่ยากหรอกเดี๋ยวค่อยว่าวันนี้มีเนี่ยผมเดี๋ยวแกหนีไปนอนหายนะน้ำตาจะไหลเพราะอาจารย์นิรุตมันจะเผานะผมเห็นอาจารย์แม้แต่ผมในนิมนต์อาจารย์จรัญอนาคโนมเทศแกก็ไม่ว่างทักทีอาจารย์ลาวีแกไม่ว่างานมันชนกันถึงเวลามาเองมากันให้แน่นไปหมดถือว่าเป็นสุดยอดแห่งแบบนักเผยแผ่ครับ
ในประเทศไทยในยุคปัจจุบัน หลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยย้ายแล้วย้ายอีกย้ายแล้วย้ายอีก ย้ายไปไหนอ่ะ ย้ายเดี๋ยวนั่งเพราะงั้นเดี๋ยวนั่งคนนู้นมาก็ให้เก้าอี้เขานั่งอ่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าภาพเนี่ยรับแขก แขก ย้ายผมว่าผมสังเกตว่าน่าจะ5 ครั้งอ่ะ อันนี้มนต์พันบาทเนี่ย ต้องให้แก้ตัวอาจารย์นิมนต์ครับสองรูปเลยครับ ได้คุยกันครับเดี๋ยวทำวัดเดี๋ยวที่หลังได้ต้องหน่อยอาจารย์ครับเอาสักหน่อยได้พอกระใสยาครับ นี่โอ้ยสาธุไม่ใช่โอ้ยใช้ให้คนแก่นะไม่พอมือหรอกแค่เนี้ยหนุ่มๆนิมนต์ครับอาจารย์ครับ ถ่ายทอดอยู่ป่ะ ถ่ายทอดครับอาจารย์ถ่ายทอดฟูมกล้องมาแล้วอาจารย์นิมนต์นี่ครับนั่งคู่กันเลยโอ้มันไม่ใช่ธรรมดานะในคู่นี้ ครับนิมนต์ครับอาจารย์ครับ ถวายความเคารพพระเถรานุเถระท่านพระครู อาจารย์พระครูเกษมธรรมโสภิตครับ ที่มาจากเขมราชคืนนี้ท่านยังนอนจำวัดกับพวกเรานะญาติโยมใครที่จะพักอยู่ที่นี่ไม่กลับลองยกมือดิเอาแสดงว่ามีทีนะ ฮะมีอยู่เหรอเฮ็ดไหนหลวงพ่อจอยในเลยเนาะวะเนี่ยจอยในใจน้อย ก็เบื้องต้นนะคือโอกาสกราบขอบพระคุณพระเถรานุเถระโดยเฉพาะพระเถระที่เป็นถิ่นบ้านเกิดของท่านพระอาจารย์ครูจริยสารธรรมเมื่อคืนนี่ท่านเล่านะอาจารย์เจ้าคุณวชิระสุตตะสุนทรเคยไปด้วยกัน20 วันที่อยู่นอร์เวย์อยู่ประเทศเดนมาร์กไปด้วยกันก็เลยรู้จักคุ้นเคยแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปมาหาสู่กันท่านก็ไม่ได้มาที่นี่แต่ถึงขนาดนั้นก็ยังสละเวลามาเจ้าคณะรองเจ้าคณะจังหวัดทั้งปุบเจ้าคณะอำเภอบ้านไร่อาจารย์บางลำพันธ์อันนี้ถิ่นบ้านเกิดส่วนผู้ที่ทำงานเนี่ยทางไกลๆอาจารย์พระครูเกษมธรรมโสภิตอันนี้ท่านอาจารย์นิรุตหรืออาจารย์พระครูจริยสารธรรมเนี่ยชวนไปแต่ว่าไม่ว่างไม่ได้ไปผมเอารถไปนะอาจารย์ก็บอกว่าผมไม่ว่างคือปกติที่อยู่ด้วยกันพระอาจารย์พระครูจริยะโทรมาจะมนเวลาไหนเนี่ยมันเหมือนเราไม่มีงานนะคำว่าไม่มีงานไม่ได้เราไม่ได้ทำงานมันเหมือนมันว่างอยู่ตลอดนะโทรมาวันเนี้ยมันเวลาไหนก็ไปได้นะเหมือนไม่มีงานแต่มันประจวบเหมาะมันก็เลยต้องไปด้วยกันเขาก็เลยบอกว่าพระครูศรีเนี่ยนิมนต์ง่ายไอ้ที่จริงมันไม่ง่ายนะแต่ถ้ามันไม่ล็อกกันมันก็ไปไม่ได้อันนี้คือส่วนงานทีเนี้ยอาจารย์พระครูเกษมธรรมโสภิตอาจารย์พระครูเมตตาปุญโญภาสเจ้าคณะวัดสายเจ้าคณะอำเภอบางสะพานอยู่หัวหินท่านอยู่ประจวบคีรีขันธ์นะบางสะพานครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทีนี้ท่านเมื่อก่อนเนี่ยอาตมาก็เป็นลูกแอ้ของอาจารย์นิรุตนี่แหละหมายความว่าได้เครื่องไปเวลานั้นเขาก็อยากจะให้เรามีความรู้ในด้านนี้ก็ไปประชุมร่วมกันใช่ไหมอาจารย์เมื่อก่อนท่านเป็นพระอธิการบดีนะพอตอนนี้ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอท่านเรียกผมว่าหลวงพี่ครับผม เพราะว่าท่านอยากจะให้กำลังใจนั่นแหละคือคนทำงานทีนี้
อันนี้ที่เกี่ยวข้องในด้านวิทยุ อาจารย์สรายุทธนำโยมมาแต่ทีนี้ว่าจะไปพักก่อนก็เดินทางตอนนี้น่าจะเดินทาง แล้วนอกจากนั้นครูบาอาจารย์ที่มีสถานีวิทยุหลังๆมาเนี่ยหลายรูปหลายองค์ นอกจากนั้นระดับเบิ่มอาจารย์มหาบุญช่วยท่านก็มาช่วยก่อนหน้านั้นตอนที่อาจารย์พระครูจริยะท่านงานก็นิมนต์มาบ่อยเนาะแล้วที่นี้ที่ไม่เคยเห็นเลยก็คืออาจารย์จรัญนี่ท่านงานเยอะมีโยมรู้จักเยอะแล้วก็จะไม่ว่างเมื่อตอนจะกลับเขาบอกว่าวันพรุ่งนี้โยมเขาจะทำบุญแล้วก็นิมนต์ไว้ก็เลยว่าต้องเดินทางกลับแล้วก็ไม่มีโอกาสได้เทศแค่มาร่วมงานท่านรวบรวมว่าได้มา 27,000 บาทร่วมงานนะอาจารย์ลาวีก็มา2 ครั้งนอกจากนั้นตอนใหม่นะที่นี่ของใหม่สำนักเรียนวัดปักน้ำทั้งหลวงพ่อเจ้าคุณพรหมบุรีฝากปัจจัยให้ตัวแทนผู้ช่วยเจ้าวาดอาจารย์ใหญ่ฝ่ายปกครองสมณเณรมาอันนี้โยมอาจจะไม่เห็นก็มีแต่พระไม่รู้อยากว่าใครเป็นใครเพราะว่าไม่ได้ประกาศชื่อทั้งหมดนะแล้วก็นอกญาติโยมทีนี้ที่ได้ฟังจากใกล้และไกลเดินทางมาเนี่ยในฐานะที่อาจารย์พระครูเกษมในฐานะที่เป็นคนดูสื่อนะอาจารย์คิดยังไงบ้างครับเรื่องที่เห็นงานวันนี้ที่คนมาเยอะๆก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูปเจริญพรพ่อแม่พี่น้องชาวพุทธทั่วโลกทั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่ญาติโยมติดตามทั้งโลกโซเชียลตูในขณะนี้ทั่วโลกในขณะที่กำลังสลายร่างพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมเกี่ยวกับอันนี้จังหน่อยเนาะครับหลวงพ่อครับก็หูจักกันมาแต่22 ปีที่แล้วสมัยนั้นยังเป็นหลวงพี่นิรุตอยู่ กำลังไฟการศึกษากับไปพบปะกันมาเรื่อยๆแล้วก็ได้เป็นศิษย์สำนักเดียวกันคือพระธรรมทายาทลูกศิษย์หลวงพ่อปัญญานันทะครับวัดชลประทานรังสฤษฎ์ก็ถือว่ามีอุดมการณ์งานเผยแผ่เดียวกันก็เที่ยวไปมาหาสู่กันเรื่องงานสถานีวิทยุนี่ก็เอิ่นว่าเข้าใจกันทำงานเคียงบ่าเคียงไรประชุมกันที่ไหนเจอกันที่นั่นครับครับหลวงพ่อ ท่านเห็นหน้ากันก็ทักกันทันทีเลยอาจารย์มาฮอดถึงแล้วบอกครับก็ญาติโยมทั้งหลายสิเริ่มต้นจุดใดให้ญาติโยมฟังว่าเกี่ยวกับเรื่องสื่อนี่สำคัญจังว่าญาติโยมที่นั่งอยู่นี่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ติดตามทั้งสื่อแล้วก็เป็นผู้ผลิตสื่อได้ไม่ออกก็ได้อย่างน้อยก็มีวิทยุเปิดตับขึ้นมา FM ก็ฟังเห็นไม่ออกหลายคนอยู่หลวงพ่อครับถามผมอยู่นี่ผมบ่จักข้าเจ้าแต่ข้าเจ้าจักผมรู้จักแสดงว่าผมดังครับรู้จักทั้งเสียง ไม่ออกอยู่บ้านในอยู่บ้านนี่แหละขน้อยฟังประจำเพราะว่ากับเพราะว่ารายการบอกข่าวชาวพุทธลิงสัญญาณมา FM วัดป่าจริยธรรมสถานีวิทยุช่วงเวลาอาจารย์ช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงครับครับแล้วก็สถานีวิทยุวัดผิดโสภารามกับลิงสัญญาณวัดป่าจริยธรรมทุกวันอังคาร6 โมงเช้าถึง7 โมงเช้ารายการธรรมะยามเช้า
เสียงถ้ำจากถ้ำพระหมอกมือได้ขน่อยว่างหลวงพ่อ ครับ อาตมาว่างนะโยมนะก็สิมันนั่งฟังพ่อหยังหนึ่งพระครูจริยสารธรรมนี่ตื่นดึกลุกเศร้าเปิดไมโครโฟนแต่ตีห้า6 โมงแล้วยังบ่แล้วไปอยู่ศาลาหอฉันก็ถือไมโครโฟนเพื่อสิได้ฉันโยมเอ้ย เขาในบาทเน้นจนสิแห้งพุ่นละ ถึกใจแม่ซี่ แต่ว่าเสียงพระอาจารย์พระครูจริยธรรมนี่เว้าซื่อๆหลวงพ่อ ว่าจะได้ ฟังบ่เบื่อ เสียงอมตะ เสียงเพิ่นใหญ่เสียง ครับ นวล ครับ จังว่าเด้อไม่ออกเด้อสิฝากว่า ต้นไม้ใหญ่มันงำหน้า ผู้นำบ่พัฒนามันงำบาน ครูและพานโรงขี่ข้านมันงำโรงเรียน พระสงฆ์สามเณรบวชแล้วบ่สูตรบ่เฮียนมันงำวัดนี่พระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมส่งเสริมเรื่องการศึกษาลูกพระลูกเน้นหลายวัดที่ส่งไปเฮียนส่งไปฝึกไปฝนไปอบไปร่มไปบ่มไปเพาะนี่โยมในเมื่อว่ามาหอดมื้อนี้ญาติโยมจมเสียดายได้หลวงพ่อ ครับ ผมจัดรายการอยู่สถานีวัดผิดโสพารามย่ำเทียง บอกข่าวเช้าพุทธเมยใหญ่กะโทมาผู้ขายอยากกินอยากท่านน้ำเบิ่นสิเฮ็ดจังได้ขาหน่อยไปบ่ได้อยากท่านจัก100-200มันบ่มีหลายเฮ็ดจังไดขาหน่อยว้าวไปบ่เข้าให้ได้หลวงพ่อ คิดฮอดหลาย เมออกว่าสิตนเด้อายุก็54โอ้ยกำลังสร้างกำลังแปลงกำลังสร้างบารมีลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองขาน้อยอดบ่ได้ขาน้อยเสียใจเสร็จไม่ใหญ่ว่า มีหลายคนนะโทรมารายการญาติโยมนี่ล่ะบทเรียนอันล้ำค่าไม่ใหญ่บ่มีตำราขายทับใจผู้ใดก็เว้าได้2 คำแต่มันปฏิบัติยาก ปฏิบัติได้ยากเพราะฉะนั้นโยมทำความเข้าใจศึกษาเรียนรู้มื้อนี้เด้อตาโยมมาแนมมาทั้งพี่ก็สิเห็นเปลวเพลิงนี่แหละเพิ่นว่าให้ปรงธรรมมาสังเวชบ่มีสิ่งใดสิถึกให้เฮาไปเบิดทุกเรื่องบางครั้งบางข้าวกินข้าวแม่ใหญ่กำลังเสพแซ่พันยำลิ้นเจ้าของเลือดหวานออกเหมือนก็เหมือนอยากก็อยากหิวก็หิวเห็นบ่มันบ่เที่ยงแท้แน่นอนกันหน่อยนะพ่อ สั่งให้เจ้าของก็บ่ได้ว่า ครับ ลิ้นก็ลิ้นเจ้าของ แม่น กัดก็แม่นเจ้าของ บางที่ก็ยำพงแก้มเจ้าของนำเขาไปอีกว่าเนี่ย ครับ แม่ใหญ่เคยเป็นแหละตัวน่านเคยเป็นเจ้าข้านี่แหละเฮาก็มาศึกษาเรียนรู้มาทำใจอาตมาชิตนหลวงพ่อเนี่ยเว้าภาษาบ้านเฮาว่าพอหลวงพ่อนี่นั่งบ่ติดทีไหนสิปงธรรมสังเวชไหนสิเสียใจไหนสิเห็นญาติโยมมาปลื้มก็มีผสมผสานปนเป็นนะโยมนะโยมเป็นคืออาตมาว่าบ่จังว่าก็คือเห็นอกเห็นใจโยมแม่ของพระอาจารย์พระครูมือว่านทั้งสถานีวิทยุ102.75 เมกะเฮิรตซ์วัดผิดโสภารามทั้งญาติทั้งโยมผู้ฟังวิทยุรวบรวมกันมาเบิดอยู่ไกลอยู่ไกลปอน
มารวบรวมแล้วห่วมบุญน้ำเพิ่นให้โยมแม่เพิ่นมารับกับมือเพิ่นมาจากอุบลก็ได้ปัจจัยมาซอยพ่อเป็นกำลังใจ11881บ่แม่นมืออื่นนี่บ่ล่ะ อันจำนวนเงินครับ บ่ 11881นี่คือจำนวนเงินศรัทธาญาติโยมพระสงฆ์แน่เจ้าอาวาสวัดพิษโสภารามแน่พี่น้องชาวบ้านเก่งเนื้อคุมวัดพิษโสภาราม14สถานีเนี่ยร่วมกันทั้งบัดได้11881อย่าลืมเด้อวันที่18เด้อเพิ่นนั่นน่ะ ก็สาธุโยมสาธุพร้อมกัน สาธุ เป็นบุญจังหวัดอาตมาก็บอกญาติโยมว่าหน่อยหลายบ่ต้องอายกันเด้อไม่ออกอย่าสิไปอายกันว่าท่านหน่อยท่านหลายสำคัญให้มีศรัทธาใจให้ใสให้มีศรัทธาประกอบไปด้วยปัญญาจังสิได้บุญหลายอย่างนี่แหละคือญาติโยมมาฟังมือนี่มือคืนเห็นบ่ผู้ใดมีปัญญาก็สิเข้าใจอาตมาก็นั่งอยู่หันข้างเสาอาตมาก็ลุกย่างงวกซ้ายงวกขวาทำท่าบ่ย่านนะ แต่ความจริงบ่ก็ย่านตายคือกันเพราะหยังพอก่อนสิฟ้าแลบเนี่ยอาตมาเห็นในเฟซอยู่อำเภอหยังจังหวัดเลยเฮานี่ล่ะปีนเผาไปเลยเต้นนี่ปิววั้มไปในอากาศเลยอาตมาเบิ่งคลิปแล้วบ่พอ15 นาทีเห็นฟ้าเหลือมแม่เอ้าคือเป็นจังสั้นวะ บ่แม่นแล้วบ่ติ อย่าสิมานี่เด้อคิดในใจผลสุดท้ายก็มาจนได้ว้ายคือสิมาทักทายกันแห้งแท้พาญาติพาโยมไม่เห็นได้เนี่ยอาตมาคิดเอาดอกว่าพออาตมาเคยไปงานเพื่อนสหธรรมิกแบบนี้ล่ะทักทายกันรุนแรงอาตมาสิไปตั้งโรงท่านน้ำแข็งใสแน่กาแฟสดแน่ไปหอดงานปุ๊บเครื่องกะว่ามันเอามาแบบชั่วๆเปิดไปหอดบริเวณงานไม่ออกใส่บ่ได้จักอันไฟกระติดแต่หักบ่ทำงาน อ้าวก็เลยว่าง่ายสิมาทำบุญทำท่านน้ำได้เดี๋ยวนี้ว่าจะสิมาหยอกกันแห้งร้ายอาตมาว่าถอดปลั๊กไม่เสียบไม่ได้แนวใดจังหวะขึ้นนี่ก็สิทักทายกันแห้งโพดไปเห็นว่าฮักแพ่งกันก็ได้ว่าหาวกัญญาติโยมก็ให้พากันพิจารณาได้บัดเฮ็ดจังใดเสียแล้วเสียไปหาเอาใหม่ดีกว่าบ่หรือเสียจังใดโยมมีลูกมีหลานต้องหาลูกหาหลานมาถวายหลวงพ่อเพิ่นได้บัดผู้ใดสมองดีๆมีความคิดความอ่านดีๆพ่อให้มาบวชเรียนส่งมาถวายหลวงพ่อสืบสารอุดมการณ์บ่แม่นว่าหลุดออกจากคุกมาหลวงพ่อลูกขาน้อยบวชได้บ่ คันติดซ่าติดยาบ้าขาน้อยหลวงพ่อลูกหลานขาน้อยนี่ละลูกบักกะนั่นลูกอีนางบวชได้อยู่บ่ขาน้อยบำบัดห้องกันแล้วบัดเธอผู้สมองดีๆไปบักลาไปเฮียนไปลูกไปยานแต่บ่ได้ลูกไผ่คันแนวนั่นก็สืบสารพระพุทธศาสนาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนากัดมันก็จืดจางแล้วโยมเพราะฉะนั้นขันญาติโยมสั่นก่อยซอยกัน
หลวงพ่อว่าบ่ ครับ มันต้องสั่นก่อยดิเหตุจังได้หนึ่งละมหาอุโบสถนี่ตั้งแต่ตั้งเสาไว้3 ต้นนะอาตมามันนั่งคุยกันกับพระอาจารย์นิรุตนี่ละอยู่หมองเพิ่นว่าพระเจ้าร้านกาแฟนั่งส้มวิวทิวทัศน์ไปยืนคุยกันหันชั่วโมงหนึ่งในกลางคืนมองนี่อาจารย์ครับผมสิปลูกต้นอันนี้มองนี่ผมสิปลูกต้นอันนี้มองนี่สิปลูกต้นอันนี้ถ้าบ่ได้ต้นอันนี้มามองนี่ต้องว่างไว้บ่ท่านปลูกพุ่นได้บ่ธรรมดาเด้ญาติโยมเฮาผู้ใดล่ะสิมาสานฝันต่อบาดต้องสั่นต้องซอยกันพุ่นละไม้ละมือซอยทั้งไหนได้ก็ซอยแล้วโยมเมื่อกี้มาหอดนั่งไม่มีลูกศิษย์มากราบแล้วบาดนี่ไผสิผ้าพวกขน่อยไปหาหลวงพ่ออยู่วัดผิดว่าซั่นว่าก็ไปเองแหละเนาะว่าใหญ่แล้วว่ะ รถก็มีว่าโอ้พ่อโลเพิ่นสิได้คลายเครียดญาติโยมนี่คือเฮาสิพักกันสานต่อเด้เฮาสิสานต่อได้วิธีใดแน่มีพระเพิ่นเว้า ครับ ผมฟังว่าหลวงพ่อในฐานะหลวงพ่อเว้ากับโยมเนี่ยต้องให้ไทบ้านเพิ่นเฮ็ดลูกเพื่อเฮาได้พะนะว่า สันติเอา2 คนเนี่ยให้เอา3 คนพะนะคนหนึ่งเสียวไปบวช2 คนสิอยู่เฮียนพะนะโอ้แจ๊กแล้ว เพราะว่าเฮาเฮ็ดลูกบ่ได้พะนะแล้วว่าซาซุมือนี่บ่คนรวยแน่ผัดบ่มีลูกครับเป็นหยังคือเป็นซั่นเนาะว่าจักบ่อยากบ่เคยถามใครเจ้าจักเถื่อ ผู้สมองดีถึงผัวถึงเมียมีศีลมีธรรมมีสมบัติผัดบ่มีลูกลูกศิษย์ขาน้อยนี่ก็มีได้หลวงพ่อครับสมองก็ดีถึงสามีภรรยาฐานะก็ใส่ได้แต่ก็บ่มีลูกหมอห้ามมีลูกเห็นบ่โยมการเกิดนี่มันยากซ้ำใดบ่เรื่องธรรมดานะการเกิดมันเป็นเรื่องยากแห้งมันก็เว้าง่ายคือกันในคำว่าธรรมดาเกิดแล้วก็แก่แล้วก็ตายนี่ก็ธรรมดาโยมทิศโยมแนมเห็นเปลวเพลิงธรรมดาแม่นบ่แต่ทำใจได้หรือยังนี่แสดงว่าไม่ธรรมดาถึงทำใจไม่ได้ไหนบอกว่าธรรมดาแสดงว่าบอกแต่ปากที่สัน เห็นบ่ความเว้ากับขอวัดปฏิบัติมันคนละมุมนี่แหละเพื่อนว่าปริยัติกับปฏิบัติขั้นปฏิบัติบ่ท่านได้มันก็ได้แต่แค่สัญญาความจำว่าโอ้ธรรมดาเกิดแล้วก็ต้องตายเด็กน้อยก็เว้าได้แต่ความรู้สึกนึกคิดจิตสำนึกระลึกในหน้าที่นี่มันต้องคนมีปัญญาคนเคยปฏิบัติธรรมมีกรรมฐานหรือหลวงพ่อสิเสริมมองได้ขน่อยคือเขาก็บอกได้เนาะห้าลังเทียนบอกมันมันจุกนะแนนจะรอขึ้นมาห้าลังเทียนจนเศร้าไปสักก่อนบอกอยู่ดีๆนะบอกบ่ออกครับนะแต่ว่ามันธรรมดากับแมนแต่ว่าตอนมันทำใจนะมันทำใจลำบากแสดงว่ามันธรรมดาสำหรับบางคนแต่ว่าบ่ธรรมดาสำหรับบางคนจังสันบอกครับไอ้ที่มันบอกธรรมดาเนี่ยมันคือพันเข้าใจทั้งเมื่อแล้วแต่บาดนี้พวกเฮาปุถุชนน่ะครับมันหักมันหวงมันกับว่าของเฮาแหละความผูกพันครับแต่บาดนี้บ่ยอมรับความจริงเอาก็เลยเห็นอยู่ครับแต่เห็นผู้อื่นบ่หายเด้แต่เป็นเห็นของขอเห็นพี่น้องเจ้าของน่ะหายโลดวันนี้นั่นซ้ำในยิ่งข่าวว่าทหารเขมรตายก็ซื้อๆเป็นบ่ล่ะครับมันบ่เป็นพี่น้องเฮามันต่างกันคือกันกับอาจารย์โบเลียนว่าท่านเห็นเสือเนี่ยถ้าเห็นเสือกระดาษที่คิดยังไงเอามือไปรูปเล่น
ถ้าเห็นเสืออยู่ในกรงเป็นไง ครับ กระบอกยานปันไดมันอยู่ในกรงเห็นบ่ แต่ว่ากระตือนแน่ ครับ ถ้าฉันเห็นเสือแท้ๆอยู่กลางป่าเสียจังไดบัดนี้ ครับ ต้องหาวิธีหนี อืม เป็นนั่นนั่นเพราะนั้นถ้าเฮาบ่เจอก็ทีนี้ผมก็เลยบอกโยมว่า ครับ ผู้ใดก็ตามถ้ามีพ่อมีแม่มีปู่มีย่ามีตามียายอยู่นํกันเนี่ยละถือว่าครอบครัวนั้นเพิ่นมีบุญซะ ครับ อยู่ร่วมกันได้ดีพอพ่อแม่ก็บางคนก็อายุ80 90ลูกอายุ60ประมาณนี้ก็หลานก็อยู่นํกันก็เห็นกัน อันนี้เพิ่นบ่ทันพัดภาคครับ ที่นี่บางเฮือนบัดเนี่ยบางเฮือนพอตาย ลูกบ่ทันใหญ่บัดเนี่ยจำหน้าพ่อก็บ่ได้ ครับ แต่ว่าพ่อไปจังไดแต่ว่าเห็นเพิ่นตายอยู่ อืม แต่ว่าจำหน้าบ่ได้เนี่ยมันประสบตั้งแต่น้อยมา ครับ บางทันเฮียนตั้งแต่เพิ่นอธิทำใจแล้วบัดนี้บางเฮือนน่ะเพิ่นอยู่นํกันมาตลอดเบ้ากันนัวหัวมวนบัดบ่ทันเจอ อายุหลายแล้วก็บ่ทันเจอถ้าเฮือนจังซี่ผมก็เลยบอกเพิ่นว่าจักมื้อหนึงเฮาก็สิพัดภาคคือกันสิอยู่โดนอยู่บ่โดนก็เจอหมดแต่ว่าบัดเวลาเฮาสิทำใจสิทำใจจังไดว่ามื้อหนึงเพิ่นสิตายกับเฮาเพิ่นสิตายจากเฮาเด้อหรือจังที่อาจารย์มหาวิชัยเพิ่นเขียนอันใส่ดอกไม้จันทร์น่ะใส่ไม้ว่างเพิ่งกัน ครับ แต่ว่าอวสังมยามลิตพังเฮาตายแท้ๆภาษาอีสานเฮาตายแท้ๆบ่พ้น นี่บ่พ้น ครับบัดนี้ไปยืนคุยกับผู้เพิ่นให้จัดอันผ้ากับจัดดอกไม้ให้นะก็เลยไปถามว่า อันนี้แปลว่าหยังวะแปลบ่ออกนะ แปลบ่ออก แล้วหลวงพ่ออันนี้เขาเอาไปบูชาคนได้บางคนนะว่ามันคล่องดีได้มาตบัดประสานว่า อ๋อ แล้วเดี๋ยวเขาจะแปลให้ฟังวันนั้นแปลว่าจังได้อยู่อวัตมยามลิตพัง เราต้องตายแน่ว้าย บ่แม่นแนวบูชาตัวนี้ติ ที่แรกคิดว่ามันแนวบูชา นึกว่าของขัง อ๋อ โอ้ชีวิตตังเมียนี้ตังนี่เหมือนกันชีวิตของเราไม่แน่นอนอย่างเงี้ยนะมันก็นึกว่ามันอาจารย์เพิ่นเขียนคาถาใส่ไว้เหรอเด้อว่าท่านว่าคือทุกอันเลยว่าท่าน คิดว่ามันได้แนวบูชา ครับ บ่รู้เรื่องรู้เล่าเอาไปไว้หิ้งพระเสยไปเลย ไม่ออกผู้นั่งฟังอยู่นี่ผู้ใดนี่แหละคือหลวงพ่อเพิ่นว่าน่ะ วังเว้นนั่นนะ ว่าได้ไม่ขังมันหลวงพ่อเขียนคาถาใส่ให้อยู่เด้อ หลวงพ่อเพิ่นเสลยให้แล้วเด้อเพิ่นเสลยให้แล้ว ว่ามันเป็นจังซั่นละแต่ว่าก่อนสิถึงเวลานั้นก็บ่มีผู้ใดหูจักญาติโยมหูจักแต่วันเกิด เป็นหยังคือหูจักแต่วันเกิด เพราะว่าพ่อก็แม่บอกเลยจื้อได้ตามนั้นแต่วันตายนี่บ่หูจักบ่หูจัก เพราะฉะนั้นบ่ประมาทก็คือตั้งอกตั้งใจทำคุณงามความดีสร้างบุญทำบุญทานรักษาศีลรักษาศีลห้ากับพยายามแม่นแล้วเน่าคู่มีแต่ว่าให้รักษาศีลให้รักษาศีลห้ากินบ่เข้าใบายเกลือปฏิว่าได้ผู้ลางคน อาตมากสิตอบว่ากิน ได้เข้าใบายเกลือดีกว่าน้ำเปล่าย่างมือเศร้าเนี่ยหลวงพ่อผมว่าเป็นกล้วยปิ่งผมก็ปั๊บหลอด เป็นครูเลยมาครูกล้วยปิ่งโอ้มาสร้างสิได้กินแนวมักเทบานกล้วยปิ่งหยิบปั๊บหลอดเอาออกจากถุงมาอ้าวเข้าจี่โอ้ย ผัดแห้งแนวมักบั่นแห้งถือขี้แห้งบั่นเนี่ยโอ้ยไม่ออก
บ้านอันนี้สมัดีแท้มีข้าวจีให้สันนี่ว่ะจังว่าญาติโยมเฮารักษาศีลห้ากะเฮ็ดจังไหนมันสิได้100%แต่ละข้อนะข้อ1เฮ็ดจังได๋สิได้100%ข้อ2เฮ็ดจังได๋สิได้100%ข้อ3เฮ็ดจังได๋สิได้100%ข้อ4มองนี่แหละมองสินักใจผู้ละคนข้อ4นี่ปฏิบัติได้ยากกว่าข้อ1ซ้ำเด้เพราะหยังนิสัยติดตัวจังบ่ อ๋อ มักตัว ครับ คันพระเว้าซื่อๆโอ้ยมันปิดตาสั่งก็เข้าใจอยู่ดอกแต่หักสั่งเว้าซื่อโพด ครับ พัดไปทรงนั่นอีกบาทนี่เพราะหยังหลวงพ่อจักอยู่บ่ ครับ เคยตัวผัวหลายมันสำนาน เคยตัวผัวหนึ่งเคยตัวเมียหนึ่งที่สำคัญบ้านนี่ตัวลูกบ้านย่ามลูกให้พัดปล่อยลูกบ่เป็นบ่ล่ะมีแต่เศร้าบ่เศร้าเดี๋ยวนี้จำไม่เสียปั๊บจังสินะเบิดวีซ่าหน้ากินกันเศร้ากับแก่สิกินตับได้พอวะตัวลูกจนลูกยันกับแก่แต่พ้องซื้อเหมือนนี่ก็มี ผู้เว้านี่ละยันกับแก่ โอ้ยญาติโยมกับนี่สินขอซีนิดน้อยกับพยายามตั้งใจรักษาให้มันได้สุดท้ายฝากน้ำในบ้านไม่ไงรักษาได้เลยครับทายทอดให้ลูกให้หลานสูบบุหรี่ไฟฟ้า เดี๋ยวนี้หลายครับ ลูกหลานเด้หลวงพ่อ ครับ มันเป็นยังไงหลวงพ่อนิมนต์หลวงพ่อว่าถึงโทษมันหอดใส่โทษมัน ไอ้ที่จริงอ่ะผมยังบ่เบิ่งอยู่แต่ว่าหังบ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดจังได๋ครับอาจารย์ไอ้เน้นมันมาบวชบาดนี้เอาไปจับได้ว่ามันไปสั่งบุหรี่ไฟฟ้ามาสูบบาดนี้ก็ไปเห็นก็เลยยึดมาไว้ยึดก็เอาไว้ซื่อๆแล้วบ่เบิ่งว่ามันเฮ็ดจังได๋ครับแต่ว่าไปเบิ่งอยู่ในอันเฟซเขาอ่ะคนมันมักสูบได้ป่ะเนี่ยครับผู้หญิงก็สูบผู้ชายก็สูบโอ้เฮาเห็นแล้วคือเป็นจังซี่เนาะหนีพ่อหนีแม่แต่ก่อนอันโควิดบ่ทันมาอาจารย์เวลาไปกลับมาจังซี่นะก็ไปเทศน์กับอาจารย์พระครูจริยากลับมาดึกๆมีเด็กน้อยอยู่สะพานมืดๆนะเป็นจังแต่ไฟหงเนี่ยมันออกไปสูบยาครับนี่พอนี่แม่ล่ะห้าบางเทียไปจอดปั๊มน้ำมันมาเนี่ยผู้ยิ่งสูบบุหรี่ไปกับผู้ชายโอ้ยก็เลยคิดดูว่าโอ้ยมันกูซื้อมีเมียสันลูกกูบ่อยู่เฮียนกูเสียจังไหนน้อหลวงพ่อคิดที่ทุกข์คักนะเขาก็เลยคิดนี่นะอันนี้แค่เฮาหักเด้แค่ของหักแล้วบัดนี้โทษทั้งกฎหมายทั้งปัญญาเนี่ยพระพุทธเจ้าว่า สุดท้ายพวกเสพของมึนเมาน่ะโทษเบาที่สุดสัพพะละหุโสเบากว่าทุกอย่างเลยเกิดมาจะมีส่วนแห่งความเป็นผีบ้ามันบ่เต็มภาษาไทยเลยว่ามันเจอ อันพวกนี้นี่หลวงพ่อพวกเป็นมาเกิดเปื้อเปื้อนคนเบาครับเบาที่มันเกิดด้วยคือพ่อแม่ไม่ได้ทำนะพ่อแม่ก็ไม่ได้ปรารถนาอย่างนั้นดอกแต่ว่ามันเกิดมาจากตัวที่มันส่งผลพระพุทธเจ้าว่าสัพพะละหุโสเบากว่าทุกชนิดเลยแสดงว่ามันเหลือเศษบาปเศษกรรมครับแต่ว่ามันบ่ทันเบิดครับแต่ว่าเกิดเป็นมนุษย์นะครับเกิดเป็นมนุษย์ได้ครับโอ้ก็เลยเป็นคนบ่สมบูรณ์ครับวันนี้ผมฟังอาจารย์มหาสมตะกรเพิ่นมาเทศอยู่นี่ตลอดแล้วบัดนี้เพิ่นบอกว่าเศรษฐีเมืองสุรินทร์เป็นเฒ่าแก่ลงสีมี10 ล้อเป็น10คันครับว่านี่มีลูกปัญญาอ่อน3 คนจะว่าสุขว่าทุกข์ไปครับรวยก็รวยแต่ว่าผู้สิรับทอดญาติที่รับทรัพย์มรดกเนี่ยครับสันเป็นจังสันจะว่าเขาสิรับได้หรือบ่ได้ถ้าแม่นเฮาก็สิทุกข์อยู่เห็นบ่ครับมาใส่เฮาครับเนี่ยคือเบาที่สุดเลยเป็นคนอยู่แต่แห่งเป็นสันเนี่ยโทษของมันแล้วถ้าโทษทางกฎหมายก็ต้องไปปรับไปไหมไปใส่โทษ
คุกเพื่อให้ละให้เช็ดให้หลับแต่ที่นี่นิสัยของเขามันนั่นลูกเต่าเล่าล้านคู่มือก็เป็นหลาย อันย่ามลูกเน่นอยู่น้ำนี่ครับหลวงพ่อ ครับ เฮาบอกแนวหนึ่งมันกับไปแนวหนึ่ง ครับ คือจังเฮากำไส้ในน้ำมันสิหลอดออกน้ำงามมือ ใส่ปะเล็ดกลัวโอ้ยเพื่อว่าสิเป็นสามเณรเรียนจบนักธรรมตีโทเอกเป็นสามเณรมีปริยธรรมเพื่อจะเป็นสามเณรมหาปริญญาโอ้ยหลวงพ่อครับผมโอ้ยขย้อนพ่อแม่ผู้เลี้ยงมาผ้าใหญ่เขามกจกเขาป้อนป้าโถอันนี้เฮาเป็นพระอาจารย์มันจบป.หรือมันจังมาบวชนะมั้งเฮายังถูกปานนี่ครับโอ้ญาติโยมนี่สุดยอดแห้งพ่อแม่นี่สุดยอดแห้งที่เลี้ยงลูกมาพาใหญ่กว่าสิมาเป็นขู่เป็นก้นกว่าสิมาเป็นมนุษย์สิแลญาติโยมแต่วันเบ้าเราก็ยากครับเนี่ยแต่จังถ้ายกตัวอย่างจังอาจารย์พระครูจริยาครับที่เพิ่นเป็นตั้งแต่ตอนแม่สิเลี้ยงใหญ่หอดอายุ20 ปีนะอยู่น้ำแม่ได้ครับ20 ปีไปทำงานแล้วจังเขามาแล้วเนี่ย20 ปีทำงานครับก็ได้ซ้ำเนี่ยนะครับแต่ถามมาร่วมกันอายุหรือมันหลายมาไหนถ้าอายุทำงานเอา40 ปีซะไป40 ปีอยู่น้ำแม่อยู่ในบ้าน20มาทำงาน20แล้ววันนี้ก้อนที่ทำงานได้จังที่อาจารย์เพิ่นว่าไปอบรมธรรมทายาทจังซี่นะถ้าบ่มักนี่เป็นนางอบรมเป็นเดือนนี่บ่แม่นง่ายเด้3 เดือนนี่หลวงพ่อครับนางอบรมเป็นเดือนเขากรรมฐานอีกวันครับภาคปฏิบัติภาคสนามโอ้ย สมัยนั้นมันเข้มครับ ผมกันแนวเดียวกันเนี่ยนะผมเป็นพระหน่วยพัฒนาการทางจิตนี่แห่งสุดยอดจากจิตภาวนาครับจากวันที่4 มกราคมไปถึงวันที่5 เมษายนพ.ศ. 2528ครับไปอบรมขาน้อยห้องกบวช ห้องกบวชได้2-3 พรรษาครับอันเนี้ยทีเนี้ยเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วค่อยมาเจอแล้วไอ้กฎหมายปี40เนี่ยนะที่เราได้ใช้สื่อเนี่ยแล้วถ้าคนไม่รักอ่ะเนี่ยงานที่จะทำต่อไปเป็นงานที่หนักนั่งคุยกับอาจารย์มหาลำพันธ์ท่านแบ่งงาน1 2 3 4โอ้เสียอย่างไรน้องเฮาอย่าลืมนะโยมถ้าไม่มีเจตนาบ่หักเฮ็ดยากอีหลีเด้แล้วบัดนี้โยมถ้าบ่โยมบ่ฟังเทศหังแล้วเลยบัดนี้โอ้ยฟังก็ที่เฮ็ดยังแนวไปบอกภาษาไทยว่าโอ้เจ้าข้องเนี่ยข้องฟรีบ่มักแต่ฟังเทศกับ2 พระป่าหันแนวนี่โอ้ยคงมาสั่งเท่านี้ซะเนาะอยู่ผีมีสมครับ เพราะว่ามันมีแต่เมืองอุบลบ่แม่นติโอ้เมืองเลยนี่ก็มีบ่ครับครับมีครับเป็นนั่นนี่นะแล้ววันนี้มันเอาไปมามันทุกภพทุกชาติเขาก็เลยเป็นคนหัวบดีครับอาจารย์ครับพอตอนเกิดไม่ยังไงก็โอ้ยฟังเทศก็หลับมันเขาชวนไปวัดได้ไหมนะครับแต่ยินเพิ่นเบาสู้เราไปฟังเทศว่าโอ้ยจะเข้านั่งเฮงบัดได้นั่งแล้วก็ยักลาบบัดได้เพิ่นเบาไปเอาไปมาบัดปรารถนาได้ไหมนะครับครับปรารถนาเฮ็ดบุญแล้วสาธุเด้อด้วยบุญที่ผู้ข้าทำเนี่ยเกิดยำได้ก็ให้เป็นคนรูปสวยรวยทรัพย์นับปัญญาเด้อพะนะบัดเอิญมาฟังอยากรูปสวยรวยทรัพย์บ่อัปปัญญาครับแต่ว่าตอนเฮ็ดนี่เนี่ยครับบัดนี้ตอนเฮ็ดเป็นตอนส่วนมากบัดนี้อาจารย์อ๋อต้องไปฟังเทศน้ำเพิ่นเทศอยู่ไส้นะอยู่บ้านนั่นเพิ่นนิมนต์พระขอซี่มานะซี่เสื้อไส้เพิ่นวายกว่านะโอ้มีแต่อยากแต่หากบ่เฮ็ดครับอยากเป็นเฒ่าแก่ล้านมั่นแต่บ่ปลูกมันครับอยากเป็นเฒ่าแก่ขายยางพาราแต่บ่ปลูกยางจักต้นบ่ปลูกยางแล้วก็บ่ซื้อบ่ขาย
มีแต่นั่งคือเดาซาถูกป่ะครับ ครับ มือแรงนี่เด้อหลวงพ่อเด้อ มาเขาฟันขาหน่อยนี่เด้อให้ได้ตันโมนี่เด้อซ้ำโตแดง นะ ๆแต่ว่าบ่ไหวพระก็นอนนี่ครับ ครับ แล้วมันสิได้อยู่บ่ครับบัดนี้ ห่วยมีแต่เทวดาตัวเหรอ ตัวให้ซื้อหลายๆออกมาสุยปุดเลย โอ้ยเทวดาห้ามมันเงยบอกกระบทึกพะนะเดี๋ยวด่าเทวดา จังว่าวังเพ่น ครับ ขาน้อยสันเพ่นอยู่ ครับ อันบ่เอารางวัลบ่ครับ เออ โอ้ยหลวงพ่อบ่อยากได้ดอกรางวัลยังได้แต่เงินวะ คัน35 ล้านเนี่ยข่อยสิคุบเดี๋ยวนี้แล้วว่ะ ว้าวพ่อโลเพิ่น เออ บอกกำลังสันเพนอยู่นะขันญาติโยมอยากเป็นผู้มีลาบลอย คัดสิว่าภาษาพระเพิ่นเอิ้นลาบลอย ซื้อเลขถือ อ่า สูตรเด้อไม่ออกเด้อ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้สั้นละซ่องร่องแล้วปะเนี่ย คิดว่าอ้าวสมมติว่าอยู่วัดป่าจริยธรรมเนี่ยโยมก็มาซ้อมเศร้าซ้อมแรงเพิ่นทำวัดแรงอยู่ไสเพิ่นทำวัดเศร้าอยู่หม่องไหนแม่นวัดบ้านเจ้าของก็ดี ครับ เพิ่นทำวัดเศร้าเวลาใดเพิ่นทำวัดแรงเวลาใดให้ไปบังสกุล ปัจจัยสี่อย่างใดอย่างหนึ่งว่าเช่น มีผ้าไตรจีวรที่เพิ่นใส่ได้เด้บ่นไปหาปู่สาวน้ำหลวงปู่หลวงตาแต่ละ20 บาทเด้อยากได้ของดีก็ท่านของดี อยากได้ของขี้ลายก็ท่านของขี้ลาย ครับ อยากได้งามๆกับท่านของงามๆอ้าวก็ซ้ำโยมปลูกมันสำปะหลังใส่ปุ๋ยมันก็งามปลูกมันสำปะหลังพันธุ์หยังก็สร้างหัวมันแต่ว่าได้ปลูกมันก็แล้วเขามาสิซื้อก็คือกันนี่ก็ได้ ไปบังสกุลเอาสมมติว่าเพิ่นทำวัดเพิ่นเลิกทำวัด2 ทุ่มเพิ่นขึ้นทำวัดเบิดล่ะเฮาก็ไปบังสกุลไว้ปัจจัยสีก็ตั้งจิตอธิษฐานก็จุดธูปไว้สาธุเด้อครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เน้นปะขาวแม่ชีเพิ่นทำวัดสวดมนต์แล้ว องค์ใดรูปใดเพิ่นย่างก็ให้เพิ่นบังสกุลเอาปัจจัยสีของผู้ข้านี่ไปใส่ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตประจำวันของพลาอานิสงส์อันนี้ขอให้ผู้ข้ามีลาภลอยตามเหตุและปัจจัยตามบุญญาบารมีควรที่ได้สิเป็นได้เคยสั่งเหตุปัจจัยไว้เนี่ยนี่จังสิซื้อเลขถือไม่ออกสิอยู่ซื้อๆดื้อๆเอาอีบ่รางวัลเนี่ยโอ้ยยากแต่คืดกับบ่ถือแล้ว บางคนบอกสิเด้ ครับว่าจังไดครับ โอ้ยโบสถ์หลวงพ่อนี่ใหญ่กระดอกกระเดียใช่มันหลวงพ่อบอกตัวดีเขาก็ต้องกันสิมาซอยจนแล้วพุ่นแล้วพะนะ โอ้ โอ้ยแต่มันบอกถือปันเขาบ่ได้บอกดอกซื้อเอาเองหรอกเนาะ หลวงพ่อคือว่าคือผมว่าเนี่ย อ่ะอาจารย์บวชมากก็เฮิงเลยคือเฮิงบ่ได้สิบอกเลขเพิ่นว่าเด้ เออ เอ้าเจ้ากับเขาโรงเรียนน้ำกันกับคอยกับเขาโรงเรียนเดียวกันกับเจ้าว่าคือว่ากวนเทพเพิ่นว่า เอ้าก็คู่ก็สอนมาซ้ำกันเลข1 ฮอนเลข100ก็เว้าได้คือกันเขียนได้คือกันอันนั้นมันเลขอันนั้นมันบ่มเลขอันนี้เพิ่นว่า บวชกับมาป้านนี่ก็เพราะสิบอกเลขได้นั่นละเพิ่นว่าโยมเบิ่งหน้าอาตมาก็คักดูผมว่า ครับ เบิ่งซ่านขี้หมูกอาตมาก็คักดูว่าหน้าคืออาตมาเป็นพระอยากได้เงินอยู่บ่ผมว่า เออ เจ้าเดาใจข่อยเบิ่งดูคันสมมุติว่าถวายจักล้านนี่อาตมาสิเอาบ่โยมคืนว่าว่ะแล้วก็หามาถวายเบิ่งดูว่า เพราะฉะนั้นคันอาตมาฮู้อาตมาก็ว่า
คือหลวงพ่อเพิ่นว่าขั้นหู2 โต 3 โตเมษาเต้นลูกนี่นั่นอาจารย์หลวงพ่อไปวันที่18นะแม่นอีหลีอยู่บ่ครับ อันนี้บ่ได้ทราบเท่าที่ผมได้คุยกับเพิ่นไอ้ที่เห็นหน้ากันวันที่14 อ๋อ 14 เมษายนคุยนี่หน่อยว่าแม่นบอกคุณแม่ยายพันไปวันที่18จังว่าเอาทำใจได้แล้วบ่ไม่ออกบ้านเนี่ยคิดสิซื้อเลขมื้ออื่นก็เศร้า หรือมีอยู่อย่างหนึ่งบ้านมีอยู่อย่างหนึ่งขั้นบอกภาษาบ้านเฮาหลวงพ่อเพิ่นว่าจังได๋ก็ว่าอันหายบ่ยาด่าบ่ฟังครับแม่นจังได๋ก็ยังสิไปตื้อใส่เลขอยู่อีหลียังนี่ยังมีได้ผู้สิซื่อแห้งหามซ้ำอยู่หลังใส่ ก็เอาให้มันแล้วซะเด้อโยมเด้อเอา1มีรถก็ไปจำซะนี่จำเอาเงินสดๆมาเลยหน้าก็จำซะมื้อนี้ท่านบ่สิพ่อท่านบ่เฮือนก็จำใส่มันเข่งๆโหลด258โหลดดึกมันโหลดมื้ออื่นนี่มึงคักว่าบ่นี่ เอาให้มันรวยส่งไปตลอด10โหลดคันแม่นว่าบ่ถือก็ให้มันเต็งบ่มีเข้ากินโหลดนะให้มันหนีมาสิจื้อ 258แม่นยังละบัด2นี่ก็ฮิริโอตปะอายชั่วกลัวบาปต้องเคร่งหมุนเกี่ยวตึงๆเขาจังหน่อยไม่ออกอายชั่วกลัวบาปก็สิตึงๆคันน็อตเขาทีละเกี่ยวเพิ่มบารมีขึ้นเรื่อยๆ5นี่ก็รักษาศีล5เข้ามา8นี่ก็เดินตามเส้นทางมักมีองค์8ประการรับรองรวยแท้ถึงแท้ยังบ่เข้าใจได้หลวงพ่อยังสิเอา258อยู่เอ้าตรงนี้มนต์หลวงพ่อเฉลยได้ครับ กูได้แล้วบ่ได้กูฟังเทศน์นะกูได้แล้วซั่นน่ะบางคนสิเฝ้าเมื่อชอบไปบอกหมู่เสยหลวงพ่อให้เลขนำบันเทศมื้อนี้ว่าน่ะอันนี้ญาติโยมในปลัมพิธีเด้นี่ ญาติโยมผู้อยู่หน้าจอทั้งบ้านนี่หัวคิกเสร็จกูเพิ่นว่าเด้หาปากกามาจดเลยก็มีบ่จักบ้านนี่ผู้ลางคนก็นั่งรถเดินทางอยู่ก็จังสิจดได้ปานก็เพราะว่าอีหยังย้อนบางคนก็มักเสี่ยงโชคเพิ่นว่าเด้มักมีลุ้นเพราะได้ลุ้นบางคนกันโอ้ยบ่ทุกข์บ่ยากบ่ได้ลำบากอีหยังแต่ว่าอยากลุ้นว่าซั่นขอให้มีลุ้นเพิ่นว่าเด้สื่อเพราะได้ลุ้นซื่อๆดักหลวงพ่อว่านะโอ้หลวงพ่อก็ได้ยินคือกันครับนี่แสดงว่าเป็นหลายคนเด้นี่เป็นหลายคนแต่ว่านิสัยแบบนั้นมันสิเพิ่นสิทำวัดล่ะบ่เน้น30นาทีแต่ว่า2องค์นี่ปาไปนึงแล้ว อาจารย์สุพิษเพิ่นวางสิไม่ออกอย่างนอนละบ่พิจารณาละบ่ทั้งพูนมืออื่นผู้สิทำหน้าที่จังได๋ก็ทำแต่ว่าสำหรับอาตมาตื่นมื้อเช้าแจ้งแน่บ่แจ้งแน่ก็สิล่อหมุนล่าญาติล่าโยมกลับไปทำหน้าที่จังว่าวางเว้นตอนว่างดอกไม้จันทร์ก็ไม่ที่หลวงพ่อเพิ่นว่านั่นล่ะ
ว่างเรียบร้อยตั้งจิตอธิษฐานอยู่แต่พี่เรียบร้อยเอามียังก็ขอขมากรรมทางใจทางความคิดเด้อพ่อครู่เอวะเธอไปว่างดอกไม้จันทร์อาตมาก็เลยว่าโชคดีเด้ออาตมาวะ ก็เพราะว่าชีวิตคนเฮาก่อนสิมาถึงมือสุดท้ายก่อนมือสุดท้ายญาติโยมฝากไว้เด้อย่ามมื้อแรงสินอนก่อนนอนไหว้พระนั่งรับตาจะข้าวไหว้พระสวดมนต์ซ้ำสวดได้ซ้ำมีแห้งแผ่เมตตาแล้วก็มานั่งระลึกถึงบุญกุศลที่เคยสั่งสมอบรมมาตั้งแต่จื้อขวมได้เช่นเคยบวชลูกบวชล้านมาแล้วจะคนเคยเฮ็ดกองบวชมาแล้วจะกองลองระลึกนึกถึงอดีตเบิ่งเคยทอดผ้าป่ามาแล้วจะเครือเคยทอดกฐินมาเครือเสาศาลา112เสานี่เสาใดเป็นเสาของขาน้อยก็ล่องขึ้นอาตมานี่ก็ซอยเพิ่นเสาหนึ่งสถานีวิทยุวัดพิษโสภร1เสาแล้วก็ไปบอกญาติบอกโยมมาจอง3เสา4เสา5เสาต่อไปนี่ล่ะก็มันระลึกถึงโอ้ได้ห่วมน้ำเพิ่นในตัวเสาหนึ่งอยู่จังสีนะคิดไปถึงบุญกุศลที่เฮาเคยสร้างเคยทำอย่าสิไปว่าได้ไม่ออกเฮ้ยอย่าไปยึดไปถือเฮ็ดแล้วกันแล้วปัดโท ว่าบอกกระบวนตายแท้อ้าวอย่าสิไปยึดมันถือมันบ่ยึดมันถือมันเรื่องบุญเรื่องคุณงามกว่านี่สิไปยึดอีหยังไม่ไงถามแน่ยางล่มมาเมื่อคืนนี่โยมสิยึดยังโยมก็กอดเสาไว้ก่อนไม่นบ่ล่ะผู้ลางคนเมื่อคืนเห็นบ่ล่ะผู้ลางคนก็บกกอดเสาก็พิงเสาไว้ยางน้อยๆเห็นบ่ล่ะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมากันยึดพระรัตนตรัยเฮาบ่ท่านแม่นผู้พ้นโลกเฮายังโลภยังโกรธยังหลงอยู่ถือเข้าด่าแม่เฮายังเขียดอยู่นี่มันต้องยึดไม่ไงจื้อไว้เว้นไว้เฮาได้มรรคผลนิพพานสั่นใดสั่นหนึ่งอย่างจีไล่ก็เป็นพระอนาคามีสิเป็นพระอรหันต์บ่ยึดยังก็ได้ถูกต้องพูดถูกพูดอีกก็ถูกอีกแต่ถ้ายังถือเข้าดายังเขียดมับอยู่นี่มันต้องยึดบุญไม่ไงเด้อจื้อไว้เด้อส่วนมากเข้าไปยึดมาผิดนะฟังมาผิดนะจะไปยึดไปถือเถอะให้แล้วกันแล้วโอ้ยว่ากระบวนตายทีเดียวว่ะขั้นเฮาหลุดพ้นแล้วอาตมาบ่เถียงขั้นเขาตบหน้าเฮายังเขียดสักงักอยู่นี่ยังสิตีเขาขึ้นอยู่นี่มันต้องยืดไปเห็นหลายหม่องหลายโยมโอ้ยอาตมาก็เลยบ่ค่อยมาค้นเว้ากระบวนบันไดนี่บ่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าสู้เป็นเด็กหน่อยสู้สิเว้ากระบวนหลายเพิ่นน่ะผู้เฒ่าเพิ่นว่าก็สิส่งนี่ละชาวพุทธเฮาก็คือกันเอ้ยให้แล้วก็แล้วอย่าไปยึดไปถือพุ่นโอ้ยอาตมาก็เลยบ่จะคุยน้ำนะขั้นประเภทนี่เขาต้องยึดต้องถือได้โยมเด้อระลึกถึงบุญกุศลที่เคยสั่งสมอบรมมาระลึกถึงคำครูบาอาจารย์คำสอนพระพุทธเจ้าว่าแนวใดเป็นบาปแนวใดเป็นบุญแนวใดควรละแนวใดบ่ควรละมันต้องฝึกจิตฝึกใจนี่จ่อๆนี่ทำใจนี่ลบมามองนี่คือเขาทำใจได้ไหมตอนผู้ลังคนขันว่าไปยังแค้นสะอึกอยู่ในความเสียใจเห็นบ่ล่ะ
นั่นคือทำใจบ่ท่านใดเฮามันจะต้องยึดหยังยึดคำสอนพระพุทธเจ้าเพื่อหยังเพื่อสิปรงธรรมมาสังเวชนิมนต์หลวงพ่อตื่มผงสลดเองเนี่ยเขาหน่อย คือหาลังเทียนจังที่จะเป็นนักเรียนเนาะเป็นนักเรียนก็มีบทสอบให้การบ้านมาหรือออกข้อสอบอยู่เนี่ยผู้ใดตอบถือก็ถือว่าจำดีถ้าจำดีเนี่ยถ้าเป็นนักเรียนก็สิให้เกรดดีว่าสอบผ่านถ้าเอาเกรดคะแนนไปให้แม่เบิ่งว่าได้เกรด4จังซี่ก็สิดีใจแต่เนี่ยชีวิตเฮาเนี่ยมันสิผ่านไอ้ที่เพิ่นว่าบ่ยึดบ่ถือนั่นคือของผู้เพิ่นพ้นแล้ว คืออาจารย์เพิ่นว่าถ้าหากว่าเฮา ยุ่งเสียจังได๋ก็ให้พระก็ให้โยมก็ให้แต่ว่ากำลังใจของเฮาเฮาจำคาถาที่เพิ่นอยู่ในไม้น่ะอวัตสังมยามลิตพังเราต้องตายแน่ๆก็คือนี่มันก็สิคอยลดคอยนั่นลงเอาละมื้อนี้อาจสิให้มื้ออื่นอาจสิคิดฮอดโดนไปเฮาก็สิเฒ่าเฮาก็สิเห็นผู้นั้นผู้นี้แต่อันนี้มันกระทันหันมันก็เลยเป็นแบบนี้แต่จังได๋ที่อาจารย์เพิ่นให้ข้อคิดเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับเฮาไม่ออกเพิ่นยุคพันได้เพิ่นก็มาโดยเฉพาะสหธรรมิกเพราะฉะนั้นมื้อนี้ต้องขอบพระคุณท่านพระอาจารย์พระครูเกษมธรรมโสภิตจากวัดพิษโสภารามจากอำเภอเขมราชที่ได้มานั่งสนทนาจนเวลาเนี้ยเดี๋ยวต่อไปท่านพระอาจารย์บุญธรรมกตสาโลจะได้นำพาท่านสาธุชนไหว้พระสวดมนต์นะครับกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์อย่างสูงที่ได้ให้ความเมตตาแล้วก็เล่าเรื่องที่ไปปฏิสัมพันธ์เล่าเรื่องที่ท่านพระอาจารย์ทำงานเอาไว้อย่างน้อยๆก็เห็นต้นไม้จากที่ท่านมาคุยตั้งแต่ตอนนั้นมาบัดเนี้ยถ้าฝนไม่ตกก็นั่งร่มได้สบายขนาดจะมาทำงานก็มานั่งใต้ร่มใส่เหมือนเข้าไปในห้องกระจกนะหลายใครนะที่นั่งอยู่ใกล้ถามว่าต้นอะไรตมาก็บอกว่าต้นไทรมันไม่รู้ไทรอะไรแต่ไทรมันมีไทรหลายอย่างนะพวกหนึ่งจะเป็นไทรที่พอถึงฤดูกาลมาใบมันร่วงทั้งหมดเหลือแต่กิ่งแต่อันนี้จะคอยร่วงไปทีละใบแล้วก็ใบหนาความเย็นก็เยอะเวลาไปหลบแดดก็จะเหมือนเข้าไปในห้องแอร์ทั้งที่มันไม่มีกระจกนะถ้าสมมติว่ามันอยู่อย่างเงี้ยแล้วพอตรงนั้นมันแดดเราไปนั่งอยู่ตรงนั้นพอเราขยับเข้ามาตรงเนี้ยมันจะเย็นนี่คือธรรมชาติเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าต้องบอกว่าเทวดามาถามอยากได้บุญตลอดเฮ็ดยังไงอาลามะโลปาวนะโลปาปลูกป่าสร้างสวนนี่แหละมันจะเป็นบุญเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านทั้งหลายที่ยังอยู่โดยจะใช้ศัพท์ใดดีโยมไม่ใช่รัตตัญญูเนาะเรียกพูดรัตตัญญูรู้ลาตีนานไม่ว่าพูดเลยเนาะฟังแล้วก็เป็นแต่ ขอบคุณนะอาจารย์แล้วสองครับเวลาได้พูดเนาะมันก็หายเหนื่อยนะขยับมาเต็นท์นี้นะนิมนต์มหานุศาสตร์มหาทรงหลวงพ่อพระครูจริยธรรมเนี่ยแกมีพี่น้องเป็นพระเยอะประเรียน9เนี่ยมาพลึบไปหมดนะเมื่อคืนเนี่ยจะเอาขึ้นไปนั่งเรียงแถวนะหาทรงไม่ได้โชว์ตัวหรอก อันนั้นก่อนนิมนต์ครับมานำญาติโยมทำวัดจะเอาเวอร์ชั่นไหนได้หมดนะจะเอาศรีลังกาก็ได้จะเอาแบบพม่าก็ได้ศรีลังกาก็นะโมตัสสะจะมาไม่ค่อยได้หรอกเขาได้ นิมนต์ครับเอาลูกเนนมาด้วยลูกเนนแล้วก็หลวงพ่อปีเตอร์นะมาพาญาติโยมสวดมนต์นะ
ม่ชีขยับเข้ามาให้นั่งสบายๆโยมแม่มานั่งอันนี้มั่งก็ได้เนี่ยลองนั่งเก้าอี้อย่างนี้มันนั่งแล้วเป็นไงวันนี้อาตมาลองดูแล้วโอ้นั่งเป็นแต่ม่วนเนาะหลวงพ่อรองจังหวัดหลวงพ่อพระครูศรีพอเวลานั่งพอพระที่เป็นแขกมาลุกให้เขานั่งพอพระผู้เป็นคนมาร่วมงานเนาะแกก็ลุกให้เขานั่งแล้วโอ้ประมาณ4-5 หนนะเอาละเนาะกโยมก็ขยับเข้ามาหลวงพ่ออูมาพ่อมหาทรงพ่อปีเตอร์เอาไปเรื่อยๆเลยหลวงพ่อพระครูดมไม่มาแย่งไม้ก็สวดไปถึงเที่ยงคืนนู่นน่ะเอาตรงไปหน่อยเนี่ยตรงเนี้ยนะคะมาเต้นเดียวกันนะเต้นนู่นนักระจุงเลยนะพอเกินมานักนะปุ๊มเอาตรงนี้ได้แล้วเอาไม้มาปีเตอร์เอาไม้มาลูกเอาไม้มานี่ก็เป็นพระหนุ่มเนี่ยน้อยล้วนแต่มหากันเนี่ยก็มหาอนุสาสน์เนี่ยเพิ่งได้ไปอินเดียก็อาศัยกัน10 กว่าพรรษาแล้วนะนี่ก็มหาปรริญญา9เขาเก่งยอเขาไปงั้นแหละเนาะอาตมาก็โปเป้ไปวันๆน่ะไม่ได้เนื้อในน้ำหรอกเดี๋ยวเอาไม้ลอยให้แม่ชีสวยสวดไปเลยนู่นนะสวดไม่จะหมดแล้วเฮ้ยแม่ชีนี่ไม่มีใครบ่นแล้วเดี๋ยวพ่ออนุศาสตร์มหาทรงเอาเลยพาญาติโยมเจริญกุศลกันแล้วก็หนุ่มครูบาอาจารย์มาเดินสำรวจแล้วพระเนี่ยประมาณสัก30-40ว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรฉันรู้10 บาทพาไปบิณฑบาตเอาอันนี้ให้แม่ชีสวยเอาเอาแน่เอาเลยนิมนต์หลวงพ่อเอาเลยแม่ชีจะได้มีเสียงหวานๆของต่ายอรไทยมั่งขอฮักไอ้ต่อไปได้ป่ะวันนั้นอาตมาเดินกับหลวงพ่อพระครูไปถึงยอดภูเรือประมาณเกือบ8 ชั่วโมงไปเจอนักร้องเขาไม่ฟังอาตมา2 องค์แค่เขายังไม่ทันพูดนะครับโอ้ยสู้กันไม่ได้หรอกเอาต้องมีด้วยเชิญเอาเลยขอการครูบาอาจารย์นะครับนำทำบทสวดมนต์นะครับผมโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้วสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดปฏิบัติดีแล้วตัมมายังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆังอิเมหิสักการะหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไรสาธุโนพันเตภะคะวาสุจิราปารินิพุตโตปิข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพระเจ้าหลายปัจฉิมาชนะตานุกรรมปมานาสาทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพระเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลังอิมนาคาพระพุทธปฏิฆานาตุขอพระผู้มีเรื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้อัมหากันทิคารตังอิตายาสุขายาเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทอญอะระหังสัมมาสัมพุทธพระภาคเจ้าเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภคภาเจ้าผู้รู้ผู้อ่านสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธรรมังนามาสามิข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆนามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกะโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหั
มเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหันโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหันโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองหันธรรมยังพุทธานุสตินยังกะโรมาเสตังโคปานาภาคาวันตังเอวังการยานโนกิติโทอาภุคโตก็กิติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้พ้นไปแล้วอย่างนี้ว่าอิติปิโสภะคะวาเพราะเอกอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชชาจารณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตรนิสัตตมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภควาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้หันธรรมยังพุทธาภิกขิติงกโรมาเส
พุทธวารหันตวรตาติกุณาภิยุตโตพระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณมีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้นสุทธาพิยานการุณาหิสมาคตโตมีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์โพธิสิโยสุชนะตังกามราสุโรพระองค์ได้ทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบานดุจอาทิตย์ทำบัวให้บานวันธรรมหังตมรณังศิรสาชิเนทังข้าพระเจ้าไหว้พระชินนาสีผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าวพุทโธโยสัพพปานินังสารนังเกวะมุตตมังพระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายปาธมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหังข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล่าวพุทธัสสะหัสสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโรข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้าพุทโธทุกขัสสะคาตาจาวิทาตาจาหิตาสเมพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพระเจ้าพุทธัสสะหังนิยาเทมิสานันจิวิตังจิตังข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้าวันดันโตหังจริสามิพุทธัสเสวสุโพธิตังข้าพระเจ้าผู้ว่าอยู่จากประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้านาติเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังสารณะอื่นข้าพระเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นสารณะอัน
ประเสริฐของข้าพระเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะวัตยังสัตตุสาสเนด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาพุทธังเมวันธรรมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังยิทาข้าพระเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ควันขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตชะสาอันตรายทั้งปวงได้มีแก่ข้าพระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนะวาจายาวะเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีพุทเทกุกัมมังปะกตังมายายังกามนาติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้าพุทโธปฏิคันหาตัวจยันตังขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นการันตเรสังวริตุงวะพุทเทเพื่อการสำรวมระหว่างในพระพุทธเจ้าในการต่อไปหันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมพระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอาการิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปานายิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ธรรมยังธรรมาภิกขิติงกโรมาเสสวากขาตาตาทิคุณายโยภาวะเสนาเสโยพระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณคือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้นโยมัคคปากปริยัตติวิโมกขเพโตเป็น
นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพานธัมโมกุโลกปัตตนาตระธาริธาริเป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรมจากการตกไปสู่โลกที่ชั่ววันธรรมหังตมหารังวรธรรมเมตตังข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้นอันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืดธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเขวมุตตมังพระธรรมใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายทุติยานุสติทานังวันธามิตังสิเรนะหังข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล่าวธรรมสาหัสสมิตาโสวะธรรมโมเมสามิกิสโรข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรมพระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าธรรมโมทุกขาสัคคาตาจาวิทาตาจาหิตาสเมพระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าธรรมสาหังนิยาเทมิสาริรันชีวิตาจิตังข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรมวันดันโตหังจริสามิธรรมเสวะสุธรรมตังข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่จากประพฤติตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรมนาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังสารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏเทยังสัตตุสาสเนด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาธรรมังเมวันธรรมเนยังบุญยังปัสสุตังอิทาข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระธรรมได้ควนขวายบุญใดในบัดนี้สาเพปิอันตรายา
เมมาเหสุตัสสะเอจัสสะอะไรทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนะวาจายะวะเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีธรรมเมกุกัมมังปะกะตามยายามตามหน้าที่เทียนอันใดข้าพเจ้าพระธรรมแล้วในพระธรรมธรรมโมปฏิคันหาตุอาจายันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นการันตะเรมวัติตุงวะธรรมเมเพื่อสามรวมระหว่างในพระธรรมในการต่อไปอันธรรมยังสังฆานุสตินยังกะโรมาเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆองค์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วปุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้วยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสัพพิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้วญาติทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสบุคลาคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆนั่นแหละทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุนายโยเป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาปาหุนายโยเป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขินายโยเป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชริกรณิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำปัญชรีอนุ
ตรังปุญญเขตังโลกัสสติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ท่านธรรมยังสังฆาภิคิติงกโรมาเสสัทธัมมาโชสุปฏิปัตติคุณาทิยุตโตพระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยควรมีความปฏิบัติดีเป็นต้นโยธาภิโทอริยปุคารสังฆเสโทเป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวกศีราทิธรรมปวาราสายกายจิตโตมีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวรวันธรรมหังตมาริยานาคานังสุทังข้าพระเจ้าวายหมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดีสังโฆโยสัพพปานินังสารนังเขมามุตตมังพระสงฆ์หมู่ใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหังข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าวสังฆัสสะหัสสมิทาโสวะสังโฆเมสามิเกสโรข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้าสังโฆทุกขัสสะคาตาจาวิทาตาจายิตาสเมพระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพระเจ้าสังฆัสสะหังนิยาเทมิสาริรันชีวิตังจิตตังข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์วันทันโตหังจาริสามิสังฆัสโสปฏิปันนตังข้าพระเจ้าผู้ว่าอยู่จากประพฤติตามซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์นาทิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังสารณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสารณะอันประเสริฐ
ของข้าพระเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏเทยังสัตถุสาสเนด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาสังฆังเมวันดามาเนนะยังบุญยังปัสสุทังอิทาข้าพระเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ควนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุตัสสะเตจะสาอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนวาจาวาเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเขกุคัมมังปะกะตามายายามกับหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิคันหาตัวจยันตาขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอนันต์การันตาเรสังวริตุวสังเคเพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไปตุลุงเปิ้นมันลูกเจ้าไอ้น้องทำวัดสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยเปิ้นก็มากวาดลานวัดลานเจดีย์เพี้ยวขี้เงื่อขี้กงแล้วมันแต่ตุลุงนี่น้องสถาหักโลเขาก็มีอย่างมาฮื้อป้นพ่องนี่เป็นการปลอบใจเป็นการสนับสนุนคุณงามความดีนี่เนาะนั่นน่ะมีอย่างก็ว่าไปนี่ไปถ้าทุกเจ้าพระเนนขี้เกียจขี้ค้านเหียลูกขวายเหียลูกมาแล้วก็บ่ยะหยังเหียบ่กวาดบ่เพี้ยวไปบิณฑบาตก็ไปขวายเพื่อไปเปิ้นโปไปการพุ่นมดบ่มีไผใส่ เนี่ยว่านะมันต้องกำหนดวันเวลาดีๆคอยดูว่าเวลาไหนอย่างใดเปิ้นยังบ่ไปการไปงานเปิ้นยังอยู่ท่าใส่บาตรญาติปุกอยู่เขาก็ต้องไปตามนั้นเนาะใจสมองใจความคิดพ่องเนี่ยกูเตื้อก็มีปัญหาบ่อยๆนะเรื่องนี้ศรัทธาเดือดร้อนอุตสาห์ท่าใส่บาตรก็มหันพระเนนมาการก็ดีไปเนาะก็เป็นห่วงอยู่พระเนนกลัวจะบ่ได้ฉันกลัวจะบ่ได้อาหารอย่างเนี่ยมันต้องเข้าใจนะเราต้องเข้าใจศรัทธานะศรัทธาก็ต้องเข้าใจเฮาด้วย
กำหนดวันเวลาแนวทางการเดินนะ มันต้องอย่างอันก่อนมาเดียวก็ดีอย่างคือประญาณกองหลักครั้งเมื่อแรงไปตีเป้งเป้งไปตีมองมองแวดบ้านสถาหูละพระเนนขยมมาตีกองสัญญาณคือเฮาหูวันพุกเปิ้นจะมาบิณฑบาตแถวนี้ศรัทธาก็จะได้เกียมหรอกจะได้เกียมได้อย่างเนี่ยพระเนนบางตนบางองค์มันขี้ค้านขี้เกียจไปตีกองไปอย่างแล้วก็จูไปบิณฑบาตศรัทธาเปิ้นก็บ่รับบ่ใส่บาตรก็ไปโตดเปิ้นก็บ่ได้นะเพราะว่าเฮาเคยตีกองเฮาเคยสัญญาณให้เปิ้นแต่นี้บ่ไปตีบ่ไปสัญญาณให้เปิ้นนี่จะเอาโตดเปิ้นบ่ได้น่ะมันต้องโตดตัวเองโตดเฮาอย่างนี้ เนี่ยอันหยังทำอันหยังมันก็สอนไปในตัวฮะน่ะคิดพิจารณาเอานะจะไปว่าเป็นแต่ศรัทธาอย่างนั้นอย่างนี้บางทีก็เป็นแต่พระเนนเท่านั้นแหละบอกไปตีกองลืมว่ะมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ไปบิณฑบาตก็บ่ได้อย่างมานักเอามากินมาอย่างเฮ้ยตัวอยู่จองต้องอยู่บ้านก็ต้องคิดต้องหาดีๆกันเนาะ อันนี้ก็ว่ากันไปทำจะได้ก็ยังได้ก็ทำอย่างใดก็ทำอย่างใดก็ให้มันดีเนาะก็ทำไปกะทำไปโดยไต่ตรองพิจารณาไปโดยค้นหาปัญหามันโดยนะบอกว่าจะทำการทำงานอะไรอย่างใดๆทั้งสิ้นนะต้องคิดพิจารณาไปโดยสมควรจะปรับปรุงแก้ไขจุดใดที่มันบกพร่องเนาะมันต้องมีการประเมินนะไม่ใช่รับหูรับตาทำไปฉะนั้นแล้วก็บ่ดีสักเตื้อเมื่อใดก็ยังเก่าเมื่อใดก็ยังเอี้ยมาแก้ไขวะเข็ดแต่ทำการทำงานอะไรอย่างต่างๆเนี่ยมันต้องเรียบร้อยกันเนาะเอาละก็ได้บรรยายธรรมภาษิตตามที่ได้เอาขึ้นเบื้องต้นนั้นแล้วคือแก่ญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟังกันก็ไปเรียบร้อยเนาะก็ดังที่ได้อธิบายขยายความให้รับทราบต่อไปก็จะได้เล่านิทานญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟังเพื่อเป็นการแก้เครียดแก้เหงาแก้เซ็งแก้อย่างไปนิทานมันก็มีคติสอนใจอยู่เนาะไม่ใช่ว่าเล่าเอาม่วนเล่าเอานี้อย่างเดียวเขาก็ต้องดูต้องกึดอยู่เหมือนกันนะ วันนี้จะเอาเรื่องอย่างใดดีเอาเรื่องนี้พลายน้ำกับไข่มุก
นี่พลายน้ำกับไข่มุกพลายน้ำก็คือ เรื่องมีอยู่ว่า มีชายคนหนึ่งกำลังพายเรือข้ามทะเลข้ามทะเลก่อนนะทะเลมันอย่างว่าเนาะมันใจกิดพอฟังมันใจหันนะเนาะชายคนเนี้ยกำลังพายเรือข้ามทะเลเพื่อนำไข่มุกล้ำค่าไปขายไข่มุกนี่มันจะเป็นสีขาวๆนวลๆงามๆเหมือนกันเนาะไปขายมันอยู่ในประเภทเพชรพลอยอย่างนี้ขณะที่พายเรืออยู่นั่นน่ะเขาบังเอิญทำไข่มุกตกลงไปในน้ำเนี่ยมันระมัดระวังเนาะบ่มีสติสัมปชัญญะเนี่ยเป็นว่าอย่างเนี้ยอย่างสะเพ้าพายเรือข้ามทะเลไปเพื่อจะได้เอาไข่มุกไปขายปรากฏว่าเสียไข่มุกหล่นตกน้ำปดโทสำทะเลกว้างใหญ่ไพศาลเนาะ มันจะได้วะน้องตกน้ำไปเห็นละปุ๋มจึงพายเรือเข้าฝั่งทันทีอีหลองมันก็เลยพายเรือเข้าฝั่งทันทีจากนั้นก็เริ่มวิทน้ำก็คือว่าอย่างเขาหะบวกอ่ะอย่างนั้นอย่างเขาอันหะบวกเอาป่านั่นแหละพวกเรียกว่าวิทน้ำก็คือเอาน้ำในนั้นออกขว้างคือมันแห้งใครนี่เพื่อถึงเรียกว่าการวิทน้ำจากนั้นมันก็เริ่มวิทน้ำทะเลสาดขึ้นไปบนชายฝั่งก็คือหะบวกนั่นแหละคล้ายๆอย่างนั้นเขาวิทน้ำทะเลยังไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเป็นเวลาถึง3 วัน 3 คืนโปโลมันลวกแต่ว่ามันเหงา เพื่อจะหาเอาไข่มุกที่มันตกลงในทะเลนั่น เอาอันอย่างตักกุดน้ำทะเลขว้างกุดน้ำทะเลขว้างอย่าก็เอาหาบวกนะใครยาเนาะ3 วัน 3 คืนกันหรอพะเนาะจนกระทั่งมีพลายน้ำตนหนึ่งมีพลายน้ำตนหนึ่งก็คงมันคล้ายๆเหมือนกับจะได้พลายน้ำเนี่ยเนาะมีพลายน้ำตนหนึ่งขึ้นมาจากทะเลนี่มันก็คงจะฮ้อนใจเนาะมันก็เลยมีพลายน้ำตนหนึ่งขึ้นมาจากน้ำทะเลแล้วก็มาถามชายผู้นี้ว่าเหตุใดเจ้าจึงมาวิทน้ำทะเลอยู่อย่างนี้มันจะไปแห้งได้จะใดน้ำทะเลมันกว้างใหญ่ไพศาลลึกตัวมันไม่ใช่เหมือนก็เอาหะบวกเอาปลาลุนี่น้องเขาก็จึงตอบกลับไปว่าข้าทำไข่มุกล้ำค่าเม็ดหนึ่งตกลงไปในทะเลข้าจึงวิทน้ำทะเลเพื่อจะหาไข่มุกนี่แหละ
นี่ว่าอย่างนั้นพลายน้ำก็จึงถามกลับว่าแล้วเมื่อไรเจ้าจะหยุดวิทย์น้ำเสียทีก็มองว่าจะหาไปจะวิทย์น้ำไปเรื่อยๆวันเดียวนี้ก็วิทย์มาแล้วได้3 วัน 3 คืนแล้ว น้ำทะเลก็ยังไม่แห้งเด้อว่าอย่างนี้ เขาก็จึงตอบกลับไปว่าข้าจะหยุดวิทย์น้ำก็ต่อเมื่อทะเลแห้งลงหรือจนกว่าจะพบไข่มุกของข้าว่าอย่างนั้นตราบใดที่ข้ายังไม่หาไข่มุกไม่เจอไม่พบเดี๋ยวข้าก็จะวิทย์น้ำทะเลไปเรื่อยๆว่าอย่างนั้นเมื่อพลายน้ำได้ฟังดังนั้นเช่นนั้นก็เลยรีบดำดิ่งลงไปยังก้นทะเลนี่พลายน้ำนะก็เลยดำลงไปในก้นทะเลเพื่อจะนำไข่มุกขึ้นมามอบให้แก่ชายผู้นั้นสงสารมันอีหลอเพราะมันจะมาวิทย์น้ำทะเลจนแห้งเมื่อใดมันจะแห้งนี่น้องก็เลยพายน้ำก็เลยดำลงในน้ำทะเลนั่นไปควานหาไข่มุกในทะเลนี่น้องขึ้นมาเพื่อแก่ใจผู้นั้นทันทีต้องมันดีอกดีใจมันได้ไข่มุกที่ตกน้ำไปเนาะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ายังไงสอนให้รู้ว่าผู้ที่มีความอดทนเพียรพยายามย่อมมีผู้เห็นใจและให้ความช่วยเหลือเหมือนกับเจ้าของไข่มุกกับพลายน้ำนี่แหละพลายน้ำหันความอดทนความเพียรพยายามของเจ้าของไข่มุกที่วิทย์น้ำทะเลมีความอดทนพยายามทำก็เลยได้ช่วยเหลือได้ไข่มุกขึ้นมาได้คืนเจ้าของไปอย่างนั้นอันเนี้ยเขาจะว่ามันง่าวก็บ่ใจ เพราะมันทำอันอย่างจริงจังมันทำอันอย่างแบบ แต่ว่ามันบ่มีปัญญาอยู่น้อยก็คือว่าเขาจะไปหาน้ำทะเลวิทย์น้ำทะเลเหือดแห้งไปได้อย่าได้เนาะเพราะมันกว้างใหญ่ไพศาลนี่นะมันบ่ใช่เหมือนกับเขาหาบวกหาปลานะอันนี้นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้อย่างเนี้ยรู้ว่าผู้ที่มีความอดทนเพียรพยายามย่อมมีผู้เห็นใจและให้ความช่วยเหลือนี่เหมือนกับพลายน้ำเนี่ยไปช่วยเหลือชายผู้พายเรือที่เสียไข่มุกตกน้ำไปนั่นแหละเนาะนิทานเรื่องนี้ก็มีเพียงแค่นี้เอวังก็มีด้วยประกาศนีเขาจะได้คติเตือนใจข้อนี้ได้อย่างไรก็คือว่าทำอันอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเขาจะไปใจแต่ความอดทนความเพียรอย่างเดียวนะมันต้องใจสติปัญญาด้วยนะต้องใจสติปัญญาด้วยว่าเขาทำอย่างเนี้ยมันจะถูกต้องหรือไม่หรืออย่างใดนะถ้าเขาบอกฮู้มันอย่างเขาก็ถามผู้อื่นเนาะขอความคิดความหันจากผู้อื่นด้วยเนาะมันถึงจะฮู้ความอดทนของเขานั้นดีอยู่
ความเพียรพยายามของเฮาก็ยังดีอยู่ แต่ว่าเฮาขาดสติปัญญาเท่านั้นเองเนาะเพราะฉะนั้นเขาจะมีสองอย่างนั้นยังแบบเพียงพอนะมีแต่ความอดทนมีแต่ความเพียรพยายามเนี่ยเขาบ่มีสติปัญญาเนี่ยมันยังใจบ่ได้นะการทำอันหยังก็ย่อมบ่สำเร็จตามความประสงค์เนาะเพราะมันขาดปัญญานี่นะคติธรรมข้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้เขาจะทำอันอย่างเนี้ยอย่างใดก็ขอให้มีสติปัญญาคอยกำกับตัวเนาะจบเพียงเท่านี้ต่อไปจะได้ประกาศอนุโมทนานะประกาศอนุโมทนาเนอะเมื่อวันที่อย่างเมื่อวันที่25 เมษายนที่ผ่านมานี่เนาะที่เฮาไปร่วมกิจกรรมกันที่วัดบรรพตสถิตอำเภอเมืองจังหวัดลำปางวันนั้นคนนักคนหลายมีทั้งพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามีทั้งศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไปกันหลายจังหวัดหลายอำเภอไปประชุมจุ่มนุมกันที่หั่นเนาะไปหูจักมักคุณไปหันหน้าหันตากันที่หั่นอะโยม FC ของตุลุงกูเตือได้ยินแต่เสียงวันนั้นก็ได้ไปหันหน้าหันตากันเนาะไปหูจักมักคุ้นกันเปิ้นก็เลยเอาซองถวายเป็นก้าน้ำก้าไฟมานี่ว่าอย่างนั้นก็มีแม่ปวลีอินสุวรรณล้านสีนวลลำปางนี่เอาซองถวายมา200 บาทเนาะในซองนะในซองมี200 บาทแม่ปวรีอินสุวรรณร้านสีนวลลำปางบริจาคก้าวน้ำก้าวไฟสนับสนุนห้องส่งสถานีมา200 บาทสาธุอนุโมทนาต่อไปก็มีแม่อุ้ยสิงแก้วแม่อุ้ยกุยปันษาเนี่ยปันษาบ้านปงหนองเวียงปะเป้าเนาะบ้านปงหนองเวียงปะเป้าไปเหมือนกันวันนั้นเนาะบริจาคเป็นค่าไฟห้องส่งสถานีมา220 บาทนี่220 บาทต่อมาก็มีแม่ล่าโยนิดเวียงปะเป้าเหมือนกัน100 บาทนะ100 บาทสาธุอนุโมทนาต่อมาก็มีป้อบุญธรรมแม่รัตนาสังคำปั้นในป้อบุญธรรมแม่รัตนานี่ทุกครั้งเลยนี่ถ้ามีการมีงานอย่างนะไปคนไปพระเสตุลุงกับบริจาคเป็นก้าน้ำก้าไฟก้าอย่างมาเนาะนี่แม่ป้อบุญธรรมแม่รัตนาสังคำปั้นบ้านปงหนองเวียงปะเป้านะ100 บาทนี่สาธุอนุโมทนาต่อมามีป้อล่าสายสะอึ้งบ้านห้วยบอมอีกบอมบอมก็ล่างแม่นนะกะบ้านห้วยบอม 100 บาทนี่สาธุอนุโมทนา
ต่อมาก็มีแม่คำอ่อนรูปงามนี่แม่คำอ่อนรูปงามบ้านใหม่เหล่ายาวแจ้ห่มลำปางนะบ้านใหม่เหล่ายาวแจ้ห่มลำปางนะ100 บาทพร้อมด้วยแม่บุญแถมโสภา20 บาทนี่เปิ้นใส่ซองมาด้วยกันเนาะสาธุอนุโมทนาเนอต่อมาก็มีแม่สมพรกิตยานุรักษ์อีกกิตยานุรักษ์แม่สมพรกิตยานุรักษ์บ้านใหม่เหล่ายาวลำปาง100 บาทสาธุอนุโมทนาแม่นางดวงสุวรรณบ้านป่าจันเวียงป่าเป้านะวันนั้นก็ไปตัวท่านเจ้าอาวาสเปิ้นเนาะ ยังไปตานไปสู่มาปีใหม่ด้วยวันนั้นเนาะท่านเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์พร้อมทั้งศรัทธาวัดดอนจันทร์เนาะแล้วก็ได้ถวายซองมาก็คือแม่นางดวงสุวรรณ40 บาทเนาะ40 บาทสาธุอนุโมทนาแม่จันบ้านป่าจันแถม100 บาทนะสาธุอนุโมทนารวมปัจจัยที่บริจาคเป็นค่าไฟฟ้าบำรุงห้องส่งสถานีมาเป็นเงิน 1,080 บาทเนาะโอ้วันนั้นก็ได้มาอย่างนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุเนอะกับญาติโยมทุกคนที่ได้บำรุงค่าไฟสถานีมาขอให้มีดวงจิตดวงใจที่สว่างไสวด้วยพระธรรมคำสอนเหมือนกับหลอดนีออนไฟฟ้าที่ส่องแสงสว่างขจัดซึ่งความมืดคือทุกท่านมีสติปัญญามีวิชาความรู้ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บนานาประการเนาะมีความสุขความสำราญเบิกบานใจมีโชคลาภวาสนาบารมีมีคุณงามความดีอยู่กับตัวตลอดไปทุกคนทุกท่านด้วยเทินเจริญพรเนาะ เอาบรรยายธรรมก็ว่าไปแล้วเล่านิทานก็ว่าไปแล้วประกาศอนุโมทนาก็ว่าไปแล้วต่อไปก็จะได้เทศธรรมพื้นเมืองเรื่องนางนวลคำผูกที่8เห็นเนาะผูกที่8ก็ขอตั้งอกตั้งใจรับฟังจะนอนฟังก็ได้จะนั่งฟังก็ได้ทำงานตัวฟังไปตัวก็ได้ ฟังแบบสบายถ้ามาวัดนี่มานอนฟังนี่บ่ได้ เดี๋ยวเขาจะว่า จะเป็นได้นั่ง จะเป็นได้นั่งด้วยความเรียบร้อยเนาะในวิหารในอย่างนี้นะแต่เขาอยู่บ้านเนี่ยฟังทางฐานีวิทยุนี่สบายเลยนอนฟังอยู่ในมุ้งก็ได้ เนี่ยการด้วยเหลาตอกเหลาสารกวยเยอะยังด้วยฟังไปตัวก็ได้เปิดวิทยุไว้นั่นเนาะ โอ้สบาย เอ้า
เตรียมความพร้อมเนอะพร้อมทางกายพร้อมทางวาจาพร้อมทางใจทุกอย่างมันต้องพร้อมถ้าขาดไปอย่างใดอย่างหนึ่งมันบ่พร้อมมันก็ขาดตกบกพร่องก็จะบ่ได้ผลก็จะบ่ได้บุญก็จะบ่ได้กุศลเนาะ ตุลุงก็พร้อมที่จะเทศเอาเนอะฟังเนอะฟังตามสบาย วันนี้วันผูกวันพระเนาะแม่นนะครับวันผูกวันที่1 พฤษภาคมซึ่งเป็นวันแรงงานแห่งชาติตัวเนาะแล้วก็เป็นวันพระตัววันนี้เป็นวันโกนเพราะฉะนั้นใครจะไปลืมมาเข้าเผื่อทุเจ้าทั้งวัดวันพุธเขาจะได้ไปทำบุญใส่บาตรที่วัดตัวเนาะไปส่งสาเข้าจังหันนึกถึงพระถึงเน้นที่อยู่วัดอยู่วาเนาะตัวอยู่จองต้องอยู่บ้าน อาศัยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนี่แหละ เลี้ยงดูเนาะว่าถ้าบ่ฟังโทรมาเจ้าฟังเทศเถียก่อนไปฟังโทรมาเจ้าเดี๋ยวฟังเทศเถียก่อนใช่อันมันเป็นเพลงพยาบาลยินนะท่านเพลงอันหยังที่ไหนเพลงออกว่ามันไม่ได้ยินท่านเทศนะบ่มีเพลงหรอเพลงอันหยังก็มันเป็นเพลงออกนะท่านประเทศนะครับเมื่อกี้มันยกไปกันร้องฟังอยู่นี่มันเป็นเพลงออกมาเห็นไหมเพลงอันหยังก็อันนั้นปื้นตัดไปกับอันน่ะฐานนี้ปื้นตัดไปเพื่อเอาเพลงออกปื้นบ่ถ่ายทอดด้านตรงนี้นะมันบ่ถ่ายทอดตุลุงเทศกันนะอันก็ไหลอันก็ไหลไปฟังอันฐานนี้อื่นไหลไปพอไปแถมฐานนี้บางฐานนี้นี่เปิ้นจะบ่ถ่ายทอดการเทศทำเป็นอย่างนั้นโยมแม่จะถวาย2วันนั้นไปวัดบรรพตนะเคินมาเนี่ยนำเดียวนี่นะเป็นยังเอาละว่าหั่นปะกันเมื่อใดก็ว่ากันทำแม่นิตยาลำปางพี่นะไปตรงหน้านะแม่นิตยาลำปาง2เคินมาอยู่นี่อย่างมูนั่นได้ถวายหมดแล้วแต่จะบ่ได้หันกันสักกำนะบ่ได้ปะตุลุงได้บ่โหมันหนักกันเนาะบ่ปะตุลุงสักกำอีบ่ป้าก็จะไปพอกับอัน อายเขาเขาก็ซ้ำบ่แนะนำฮื้อเนาะก็ถามมหาสมชาติว่าอันเดี๋ยวเพิ่นก็มานั่งเนี่ยอีน่ะนั่งไหนกับหมู่เพิ่นก็เพิ่นก็ยุ่งกันนะเจ้าแต่เดี๋ยวนี้อันจะเรียนไปพออันวัดบรรพตเนาะเห็นว่านะลองไหลพอดเนอะแม่เนอะเจ้าโอเครับฟังกันต่อไป เดี๋ยวก่อนเทียบเสียงกันเนอะ ทุกอย่างพร้อมนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังโสตวะปะนะเตวิโตมานัสสัมปัตตาอโหสิติสาธโวดุราสปุริสะตั้งหลายตั้งยิ่งใจใหญ่น้อยใจไฟห้อยต่างบุญอันจักหนุนทรงยูฮือได้อยู่เจยบานแม้นมีการน้อยใหญ่ก็ละไว้เป็นโหนป่าเอาตนจอมหมูป่าเอาตนจอมหมูเข้าไป
แม้นมีการน้อยใหญ่ก็ละไว้เป็นโหนป่าเอาตนจอมหมู่เข้ามาสู่อารามแปลงใจงามจมจื่นยกมือยืนฟังธรรมจุงดาจำติดต่อตามบาทคอบาลีว่าตังสตวปนะเทวีดังนี้เป็นต้นบัดนี้แดเตอตังสตวปนะเทวีส่วนนางเทวีหยุดใหญ่แม่นางโนไทยนวลคำได้ยินกำโป่งขาดแห่งเต้าที่ราดเหนือหัวว่าจักยกตัวลูกเต้าแก่เต้าเจ้ามิถิลาก็ทะลงโศกาไม่มาตุกต้องปาดเลือหลายเหตุเสียดายบ่แล้วยังลูกแก้วนวลคำจักได้ผัวดำแก่เท่าอายุเต้าปิตามีกาญาสูงใหญ่มีต้องใกล้ปุ่มลามพอบ่งามสักกาดหนังริมปากฮึกนาพอสองตาลึกเลอตัวเป็นเบอร์เลนลายหูเยาหลายเขียวงงหูดังส่งเหลือคนสักยวนตนเข้าใส่ปอลายไข่ถึงตัวปุ่นดีกว่าแต่สดลอยยักหดดงเย็นหรือผีเข็นพายเพศแถลงเป็ดดีลีนางเทวีแม่เจ้าร่อนไม่เอาเหลือหลายกันจักไปถวายกับไว้ยังเต้าไทยผัวควรบ่ฮือปันนางนาดเยียวเต้าที่ราชเครื่องกาฮือราชจ้าปุริสาพวกน้อยอันใจถวยจังไรจับยับไปค่ำคาฮือความนาเป็นผีนางเทวีแม่ไทยทุกเอาไม้ปั่นไฟน้ำตาไหลพระผู้กุมนาอยู่ซึ่งสาก็มีหันแล่นาส่วนนางคิงเราอ่อนน้อยคือนางยอดซอยนวลคำได้ยินกำเปื้อนกล่าวว่าปี้เบากีพีมะเสนากับพญาตนป้อจักตังก่อมงคลยกยังตนนางนาดฮือเต้าที่ราชแดนไกลนางก็มีหัวใจไหววันร้อนไล่ปั่นเบวาน้ำตาหยาไหลหลังทุกแก่นกั้งเหลือลายใครวำไว้กลาปลากเปล่าตกจากหอกคำจักไข่กำกล่าวจี้บอกเจ้าปี้เตรียมโตนก็เท้าหลุนหาดนาหาวหาดเยี่ยวเอาดาบฟาดเมื่อมอนจะขอวอนกลมเก่าต่อพ่อเจ้าหอขวางก็บทตาหันตังจักใดเยี่ยวพ่อไทยใดโกธาฮือเสนาพวกน้อยฟันขาดย่อยเป็นผีจักนักหนีจากห้องก็บ่มีจ้องตังใดนางนงไว้หยุดใหญ่ตุกเอาไม่น้ำนาใจเววาดันสอดกัวได้รอดวันปอยเป็นดังดอยลูกใหญ่จักตกใส่หัวอกน้ำตาตกย้อยหยาดอายไพร่ราชเจ้าตายอายคนในก้มใจอายเต้าไทยนาเหตุผู้จักมาร่วมซ้อนอยู่ในบ่อนพังกามีไหวหยาแก่เท่าบ่ใจหนุ่มเน่าเรียวรามหาที่งามโบใดแม่นยุดใหญ่ปันใดก็บ่มีใจไฟเอื้อเข้าแนบเนื้อเพื่อแฝงใจบ่แปลงสังหยาดอายไพร่ลาดยิงใจนางคิงภายยอดซอยตุกจ่องห้อยติดวานก็อภิวันกลมเกลาไว้หมู่เจ้าเทวดาว่าดูแลเทวดาเฮ้ยมวลหมู่อันตั้งอยู่จุพิมานจุงฟังสารคาก่าวประวัติข่าวตามธรรมแม่น
โปโบราณกรรมขาน้อยบ่ตกถอยยังมี อยู่ดงหลีเถื่อนทองหรืออยู่ห้องเมืองใดบอกว่าไกลหรือไกลขอเทพไทยคุณนารีบนำมาอย่าจ้าฮือหันต่อหน้าตันตากันว่าหาบ่ได้ขอเทพไทยตั้งหลายมีใจภายจากจ้องนำขาน้องหญิงนางจากหอควางพาเสือจากเต้าสุริยราชใจหานจะได้มานานเนิ่นจ้าขอมาช่วยคาเรียวไว้ นางสายใจหนอไทยนบน้อมไว้เทวดาลิล่ำจากกาวจีเป็นดังนี้ถึงวันก็มีหันเล่นา นางนวลคำถูกป่อบังคับให้แต่งงานกับกับคนเท่าอีกนะไม่ใช่คนหนุ่ม กับคนเท่าอ่ะนางก็บอกให้ได้ มันไม่ใช่ตัวกรรมตัวเว้นเนาะ จังเยอะจะได้ก็เป็นลูกเนาะก็ตามพ่อตามแม่ คนสมัยก่อนนี่เปิ้นเขาลบพ่อเขาลบแม่ดอกพ่อแม่เป็นคนที่หากู้ฮือจะเป็นได้เอาอย่างนี้ นางก็ไหว้วอนเทวดา ขอเป็นที่ปึ้งที่อิงนี่หรอขอมาเอาข้าไปตังใดก็ได้ คือโป้นจากอภิเษกสมรสกับคนแก่คนเฒ่า เห็นว่าอย่างนั้นการวันทวนจิตมาลอดเต้าเจ้ายอดวิเทหราชก็คือขุนต่างตาแกว่นใจดาแต่งไว้เรียวไว้คือจ้างใจไหลแหลมาแก้วแผ่เตรียมอ่านรถเจียงคานอ่านร้อยตังพวกน้อยยูทากันขุนต่างตาแต่งแล้วเต้าตนแก้วภูมิก็ปานางเทวีอัครราชและนางน้อยหน้าที่ดาตังพีมะเสนาลูกบ่าวตั้งหมู่เต้าเมืองไกลขี่จ้างใจเผือกแก้วประดับโดยเล้วงามลำดับตามน้อยใหญ่พร้อมราพร้อมควายจูคนคนนำลีปนอามาตประจานราชยิงใจมีหลวงหลายหมู่ออกไปสู่อุทยานคือสวนดวงบานดอกไม้อันแต่งไว้รอลาก็มีหันแลนาการว่าไปลอดแล้วในสวนแก้วอุทยานเต้าภูบานวิเทหราชก็คืออามาตเสนาตั้งประจามวลหมู่ม่วนเล่นอยู่ตามใจของกินใดดาไว้มีพร้อมไข่จุอันอ่านจิ้นปลามันเขาเล่าคนหนุ่มเท่าหญิงใจสำรันหลายละลื่นสนุกจื่นยินดีมโหละศพเมียต่างตามไฟอ่างใจหุมพ้องก็สุมลาบเหล่าพ้องก็แอวเต้าไปมาจุมบุพผาดอกไม้มีบ่อไล่เหลือลายพ้องก็ย้ายเป็นถ้อยพ้องก็ห้อยเป็นปวงในสวนหลวงเจ้าฟ้าดอกกลี้อาบานงามมีหลายลำน้อยใหญ่มีพร้อมคล้อยหลายสีขาวแดงมีหลายแหล่คันทะแผ่เอาใจแม่นคนใดหมุนเศร้าได้มาเข้าสวนหลวงทุกปันปวงจ่องห้อยย่อมกลาดกล้อยกลับหายจุมคนใจหนุ่มแก่พ้องก็แว่แว่จ๋าสาวพ้องก็เป่าแม่ห้างพ้องก็อ้างคำคาน
เด็ดดวงบานดอกไม้ปักเสียบไว้หมวยผมพ้องก็จุ่มดอกซอยใครกับถ้อยอุปมาว่าดอกนี่นาหอมแต่หักบ่อเป้ไอนางดอกหูจางเหี่ยวแหงกันทะแสงหนีหายปั้นดังอายนางนองหอมตัวห้องคืนวันเป็นนิรันดร์คำเจ้าหอมรอดเข้าถึงใจเขาจะไขหลายจำมีพร่ำนาพร่องก็จ้าสอนบอกตามดังออกในธรรมว่าจุงจักจำชื่อไว้ตั้งแต่ไทยสอนมาว่าดวงบุปผามากเต้าเมื่อยามเจ้าบานงามเถิงเมื่อยามแดดฟาดย่อมเหี่ยวหมาดมองสีคันถ้ามีจะจอนก็หายผ่อนไกลกลาหล่นลงมาถมเก่าข้อนี้เล่าสันใดอุปมาเปรียบไว้คือหากใดยิงใจรูปคิงไผ่แต่เล่ายามหนุ่มท่าเน่าแล้วรามถึงเมื่อยามเท่าแก่เปียติแผ่ในตัวหูตามัวบ่แจงเนื้อเหี่ยวแห้งหนังยานแล้วก็ดับสังขารบ่จ้าตอดเหนือนาปฐวีคนโลกีโลกไตบ่เว้นไว้คนใดกวนใส่ใจข้าเจ้าเอาตัวเขาต่างบุญอันจักหนุนส่งยู่ได้ขึ้นสู่สวรรค์เขาปากันกล่าวอ้างมีหลายอย่างหลายอันนาพ้องเตียวไปเป็นหมู่พ้องก็นั่งอยู่เป็นจุมพ้องก็สุมหลักกล่าวว่าเสียดายหนอเน่าหนอเต้านวลคำงามน่านำใจจ้าดังหยัดผ้าลงมาตาลงโสภาพีลาดวนาอาจปึงเปล่าพงเป็นสาวคืนใหญ่ป่วยจักได้เฟื่อแผงกับผีแป้งปูเทาตัวกำเศร้าเล่นไหลเขี้ยวงาผายออกปากหนวดหลายหลักเป็นยุมคนกลางงาซุมเป็นหมวดต้องก็สวดเอวเลิงบ่สมปึงแนบคางมันได้สั่งจาบุญจิงมาจักจ่องได้นาดน้องนวลคำหรือเป็นกรรมจ้าถอยอันหนังยอดซอยโสภาได้กระตำมาจาดก่อนกำบ่ผ่อนหายโหนมาบันดลตอบใส่ใดคนพังร้ายเป็นผัวนั่นจ้าคนตั้งหลายใหญ่น้อยใครเก่าถอยหลายปาการต่างสำราญม่วนเล่นบ่ได้เว้นวันใดอันใดจ่อตรุงใจกวัดไขว่ไขว่จุแห่งอานาตั้งจิ้นปลาเข้าเล่ามีมากเต้าแต่แต้มแดนตั้งเข้าแตนเข้าแคบเข้าหนมมาแปบปลาสุนงาตั้งผาลาลูกไม่มีพร้อมไข่ลายอันตั้งหัวมันหัวเผือกตามใจเลือกเอากินปางผ้าผู้มินเต้าไทยดาปล่อยใหญ่7 วันคนเหลืองนันสะเศร้าสนันดาวอุทยานต่างสำราญชื่นสู้ไข่จูผู้ยิงใจก็มีหันแล่นากันยำดีมาล่อเต้าเจ้ายอดปาลาก็เฮือขุนต่างตาแกว่นใจดาแต่งไว้เลวปานยังจุนจันกามากน้ำหอมหากไหลออมนำมาล้อมไว้ท่าเพื่อหดลูกลาล้อมแปลงให้คำแดงอันใหญ่ฮือตั้งไว้กลางสนามลินคำมางามเข้ากายแวดด้วยข่ายคำขาแล้วฮือราชธิดากินกู้เข้านั่งอยู่ภายใน
เจ้าห่อใจวิเทหราชเนี่ยสะอาดหรือจาก็ใครจะบอกกล่าวซึ่งจุมเต้าตั้งหลายตั้งตานายปู่ป้ามาพร้อมหน้าหลวงหลายยินเลียงหลายยืนนาติดต่อเอาน้ำมาหอมหล่อลินคำฮือบุญน้ำหน่อไทยลดอาบควายจำละองค์น้ำไหลหลงละลวดไหลบ่ขาดเป็นสายนางขิงไผ่แกวนเก้ออาบควายแล้วกาญาน้ำไหลมาจ้าใจเต็มโมใหญ่ให้คำน้ำหอมนำนาแก่ล้นลงแผ่ไหลลามตามสนาที่ไกลหอมกรบไข่อุทยานหอมดวงบานดอกไม้ผสมใส่จุนจานลมพัดผ่านปาดวาดหอมถึงอากาศปลายบนจุ้มหมู่คนเท่าแก่โบเว้นแว่ยิงใจอันเป็นสายเผาเชื้อใจไฟเอื้อปิญาไหลกันมาติดต่อเอาน้ำหล่อลินคำก็มีหันแล่นาโสปนาสุริโยราชาสวนพญาสุริยราชฤทธิ์ที่อาจเหลือกายหรือไก่ยินมีใจจื่นสู้จักอยู่ปึงแปง กับคำแดงหล่อเบ้างามบ่เศร้านวลคำได้กระทำอภิเษกอดิเรกทนควรบ่ติดผ่านหน้าวิดว่างเตี้ยงสมมาดังอ้างผาธนามันก็ดาฟังเฝ้าตะลงเครื่องนาวอลังการมุกดาหารหน้าขายแก้วเสื้อสอดเลี้ยวลายดีอันใดมีบ่ไว้ประดับใส่จุอันนาทาจุนจันนามุนนาแป้งใส่สร้อยแทงเป็นแปรมันยะแลตัวเก่าว่างามแต่เล่าตนกูนางบุญจูหันเลวบอกกาดแก้วปิญาหญิงนาหน่วยใหญ่เตี้ยงมักไผ่ตนกูบ่จูแม่ห้างบ่ไฟอ่างไม่สาวเต้าจากเป่ายอดสวยงามจื่นจ้อยนวลคำกูได้กำมาไว้จอดจักหนีลอดลือมีเจ้าปุรีสุริยราชกนิงขวาดเวโวนประดับตนใจจ้าแล้วก็อยู่ท่ายามดีก็มีหันแน่นาส่วนนางตานอนเนานวลคำบ่นีกำแห่งป้อทุกปันปอหอละไทยก้อยคัดสีใครอาบน้ำญาติพร่ำพร้อมมาหลวงหลายมายืนยายติดต่อเอาน้ำหล่อลินคำนางก็ก้อยสลงเกตลาเกลาญะลืมเล่าลายตีน้ำหอมมีบ่อขาดไหลละลาดลงมานางเครื่องกานั่งแกนตุกหนิบแน่นเหลือลายเต้าคณิงหมายจ้าใจขอเต้ปะไทยพานีนำนางหนีพรากดาวเฮือโปนจากดาวสุริยราชานางโสภาหนอเนาทุกไม่เอามองขี่กล้วยขัดสีอาบน้ำกึดใจพร่ำมาหน้าตัวไปก็มีหันและนาแต่ตาในกาลนั้นใส่ยังมียักษ์ใหญ่ใจหานสนองสารสยองสารไว้วาดด้วยอากาศเวหาปลอมเมฆเมฆาเมฆผ้ามันหน้าพอลุ่มฟ้าปฐพีหันคนมีหลายแหล่จ่อตุงแห่กวัดไกวจัดนับไปบ่อน้อยหากหลายร้อยหลายปันกินจุนจันดอกไม้หอมแต่ลุ่มใต้
เถิงบนสายอารมณ์จุนปัดวาดขึ้นอากาศเวหากินคันทาลดเหล้าหอมรอดเข้าถึงวันมันเร็วปันบ่อจ้าแฝงไม่ฟ้าลงมาก็หันสีโสภาผาเสดงามล้ำเลิศนวลคำก่อกาพงอาบน้ำดาเกตเก่าขนแวดเผาหลวงลายมันก็ภายตาพอว่างามแต้หนอคนยิงปุ่นดีปิงไฟเอื้อเอาแนบเนื้อนอนในมันเลี้ยวไว้บ่จ้าจะรัดนาฝากผ้าปลายบุญเอาสองมือตนอุ้มใดยังนางหนอไทยบุญมีแล้วก็รีบหนีไววาดขึ้นอากาศบัดเดียวสยองเร็วด่วนห้าวไปสู่ดาวแดนมันก็มีหันแล่นาอ่านว่าคนทั้งหลายหนุ่มเทาอยู่ล่อแวดเผาใหญ่ๆตกใจหลายสลังอกแกนกั้งเป็นผีต่างเล่นหนีฟังฟ้าวร้องเอื้นเปล่าเนืองนั้นว่ายักดงตันเพจกล้าอุ้มเอานางแว่นฟ้าหนีไปคนลำไหลหลังลูเล่นสะสู่สะสนกุลาหุนอันใหญ่เกิดขึ้นควายอุทยานส่วนขุนใจหานปี่เก้าคือว่าเจ้าพีมะเสนาและพญาสุริยะราชโขดห้าวหาดปันไฟสะหยองเตยไปบ่จ้า บ่อล่ำกว่าปันวาก็ตกลงมาตีเก่าสยองเล่าลายปางก็ใจจางวิทย์อาหอดจริงยังจอดเสาแรงใจยังแข่งโขดกล้าก็บ่อาจกว่าตัวไปขุนใจไฟตั้งกู้ลวดนั่งโงมอยู่ใดๆก็มีหันแล่นาตามาทางปากาเซนตุสัทธาอาหาสัทธาอันว่าสัพปัญญูยอดซอยหันบาทถ้อยบาลีบทหลังมีไปแจ้งพระจริงแสงเทศนาว่าตาสกาเลอุญญาเนดังนี้เป็นต้นพิขเวดูราพี่ครูตั้งหลายอันเป็นสายอริยะเจ้าทุกคำเจ้าภาวนาสวนยักษ์ขาป่าไม้มาอุ้มได้ป่าไปยังสีนงไว้น้อยนาดวรรณพิราชนวลคำอันพงดำเกตเกล้าคัดสีเล่ากาญาญาถาและมียำใดดังอันตาในกาละนานอันว่ากูลาหนเกิดกรองเกิดไข่ห้องอุทยานสุขสำราญก่อนกี้ก็หลีกลี่กับหายคนตั้งหลายมวลหมู่ก้าอันอยู่อุทยานคือเต้าผู้บ้านตนป่อนางเกี้ยวหนอมันดาพีมาเสนาปี่บ่าวตั้งเท่าเท่าตานนายเสนาหลายอามาตย์ประจานาราชคนไหนต่างก็อะไรร้องให้เสียดายเกี้ยวแก่นไทยนวลคำเต้าตัวดำสุริยาราชและอุปราชพิมะเสนาต่างโกธาโขดกล้าสยองขึ้นฟ้าบัดเดียวร้องเกี่ยวต่อตาฮือยักษ์กล้ามาฟันยักษ์กว่าบ่อผันปอกไว้บ่ตอบใจจะเลวพับตาเดียวหนีกว่าอยู่ขอบฟ้าสุดตาพีมาเสนาผู้ปี้นาบอกลี่มองผ่านบ่อาจสันไล่ได้ต่างเจ้าไทยมีทีลาคือพญาสุริยราชก็บ่อาจตัวตันจิงเอากันปอกเต้าลงที่เก่าปฐวีโกธามีแกนก้างก็รีบประทังมาไปบนขึ้นสู่หนอากาศสูงขนาดปันวาก็ลงมาที่เก่าสยองลืมเล่าหลายหนขึ้นไปบนอากาศก็บ่อาจจักสานยักผีมานหยาบจ้าก็ลับป่า
หายไป เจ้าเวียงใจจู่ผู้อันใดรู้และหันต่างเอากันร้องไห้บ่เว้นไว้คนใดก็มีหั่นและนาส่วนพระญาวิเทหราชและนางนาถเทวีทุกบองขีทางค้อนบ่หู้ผ่อนบางเบาเป็นด่างเอาดอยใหญ่มาเต่งใส่โซอกตนใจเววนกับเนื้อหนีบหายใจติบเป็นข้าวหายใจเงาเป็นเตื้อตัวเป็นเหือไข่ยางเหตุว่าเสียดายนางลูกแก้วเล่าเลิบแล้วคิงพายก็ป้าคนหลายมวลหมู่ป้อเข้าสู่เวียงใจจุมคนในอามาตย์ประจานราชเสนาไพ่บ่จากล่าวอู้เต้านักอยู่ไผ่มันเสียงเนืองนั้นหายขาดเสียงปิญญาปาตโหลีมโหรสพมีจู้ยางก็เปล่าว่างเย็นวอยลมมาบ่จอยยอดไม้สงัดไข่เวียงใจตุงบ่กวายปัดกวาดปัดวาดจางเกี้ยวอาจหลวงหลายบ่พันภายล่องแสนมาก็บ่เล่นสะสนจุ้มหมู่คนหนุ่มเท่าต่างก็โศกเศร้ามองขีของผู้ลีใหญ่กว้างดังเมืองห่างเย็นบวยก็มีหั่นแล่นา ปั้นดังพญาสุริญาราชใดก้อยกาเสียนางมือกำมากลางตัวเก่ามือกำกลางตัวเก่านั่งจุดเบางาเงามองทุกถุมทองทางคอนว่าวูร้อนปั่นไฟความสุขใดก่อนกี้ก็ลับลี่หนีหายบ่สมหมายไฟอ้างเป็นป้อล้างคันคำบ่สมกำกึดไว้บ่ได้ใกล้นงคลานกำมาปานจูจอดเสียอย่างยอดนารีบุญบ่มีจัดแล้วจิงกลาดแกล้วเสียนางค้างสะสู้นั่งดักอยู่เดียวดายยินละอายพวกน้อยตั้งคาคอยเสนาตั้งประจาไพร่ฟ้าจักพอนาเตียนขวานจักป่ากันเหาะย้ายพับเชียงไข่ปุลีกวนกูนี่อย่าจ้ารีบไว้หน้าเมืองเฮือหายเครื่องหมุนเศร้าแม่นบุญเก่ามาตานเตี้ยงได้หันวันนาบ่เนิ่นจ้าเหิงนานเต้าภูบานสุริยราชกะนิงขวัดนาเกิดไปมาทวนทีบ่มีที่สุดไปบุญบ่หายเหือดแห่งซ้ำเติมแท่งถมนาก็ทุนสาอภิวาทลาเต้าวิเทหราชภูบานแล้วยกลี่ปนหันมนหมู่ไอนาสู่เมืองโตนอันอยู่บนแห่งห้องคงเขตต้องมีทีลาก็มีวันนั้นแลนาขีญาสังนาวันนาวิเศษจ่าห้องเหตุนางนวลคำผูกทวน8ก็บังกมสมเรศสาเดชแล้วเต้านี้ก่อนแลเอาจบไปแล้ว ก็คงจะได้ข้อความอยู่พอสมควรเนาะ นางนวลคำถูกบังคับให้เอาผัวเท่าผัวแก่ ก็เลยไหว้วอนเทบุตรเทวดาขอเอาข้าไปอย่าได้มาได้แต่งงานนี่นะว่าอย่างนั้นไหว้วอนหากลุ่มพันกันทยักษ์เทบุตรเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนาะพอดีมันก็มียักษ์ตัวหนึ่งซานอยู่ตังบน
ก้มลงพอมาตั้งลุ่มก็หานคนมากปวงหลวงหลาย เล่นมโหรสพอันยังกันปุ่นมีงานอันยังได้อ๋อเป็นว่างานแต่งงานนี่เนาะนางนวลคำพ่อแม่บังคับให้เอาผัวเท่าผัวแก่นางก็บอกไข่แต่งไข่หยังก็เลยไหว้วอนหาเทพไทยตั้งหลายยักษ์ตนนี้ก็เลยส่องมาหันอย่างอันก็เลยมาอุ้มเอานางซานไป คนทั้งหลายปากันตกสะเบิงสะจึงนี่เนาะเอาเยจะใดนางนวลคำถูกลักปาไปเห็นแล้วว่าอย่างนั้นส่วนนั้นอันยังส่วนนั้นคนเท่าที่จะแต่งงานกับนางนวลคำนั่นก็เลยผิดหวังเนาะก็เลยขอลาปิกบ้านปิกเมืองเหียเนาะอย่างนี้เรื่องมันจะเป็นยังไงไปแต่มันก็บอกว่าเนาะตั้งหันไปอันนี้ก็เลยรับฟังกันต่อไปเนาะอันนี้มันเป็นภูกที่8เอารับปอนเนอร์ยะถาวาลิวาหาปูราปาลิปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรตุสังคปาจันโตปนารโสยธามณิโจติลโสยธาสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาทานาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังขอให้ได้บุญได้กุศลเหมือนกันกูคนเนอที่ได้รับฟังรายการประทีปธรรมจากตุลุงวัดห้างต่ำในวันนี้ ตะกี้ก็มีโยมโทรมาบอกว่าไปวัดบรรพตสถิตวันนั้นก็บ่ได้ปะตุลุงสกรรมวัดห้างต่ำบ่ฮู้เป็นตนใด มันหลายตนหลายองค์เนาะเพิ่นก็บ่ได้แนะนำฮือก็เข้าใจเอาคนเดียวนั่นน่ะบางคนก็มาถามว่าอันตนเนี่ยก็ตุลุงวัดห้างต่ำอยู่เนาะมีหลายๆคนนี่ก็บอกเป็นหยังบุญมีบ่ตายเขาควายล่างว่องเขาก็ล่างได้ปะกันแถมเมื่อใดก็ได้เนาะตอนนี้ก็ฟังเสียงฟังหยังไปก่อนก็ได้บอกเป็นหยังเนอะอันนี้นะ เอาละบัดเดียวยังเวลานี่แถม15 นาทีก็จะได้เปิดโอกาสให้แก่ญาติโยมทั้งหลายที่เปิดเครื่องรับฟังกันอยู่ทั้งบ้านทั้งจองทั้งแห่งหนตำบลใดรับฟังเป็นจะใดก็เจริญปอนเนอร์รายงานเข้ามาที่โทรศัพท์0819934074เนาะ0819934074นี่โทรเข้ามาได้เลยเนอะตอนนี้ก็เปิดโอกาสให้แล้วเนาะเอาล่ะสายแรกมาแล้วสายแรกมาแล้วเจริญปอนว่าก็บุญธรรมว่าจะได้ อันนี้ฟังได้น้ำได้เนื้อดีเนอครับได้น้ำได้เนื้อดีอยู่เนาะครับขอบใจอนุโมทนาเนอครับไว้ตาครับอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืน
มีพละนามัยสุขภาพดี จะได้เป็นโรคภัยไข้เจ็บเนาะมันควรยืนเนอร์อันนี้ก็พ่อบุญธรรมต่อมาสายต่อมาเจริญพร ไม่จ้าพระคุณเจ้ารักยืนเนอร์ แม่เรือนแสนต่อ เจ้าชัดเจนดีเนอร์ ชัดเจนดีเนาะแม่เนาะ เจ้าขึ้นเขายึดยึดขึ้นอับเจ้าขึ้นวันนี้เจ้าตะกี้มีคนโทรมา ตอนเต็ดทำเปิ้นนั้นตัดไปเหียอีนี่โยมโทรมาบ่ได้ฟังเทศสักคำก็เลยบอกว่าก็ล่องไหลไปไกลเนาะอันบางสถานีนี่เปิ้นเวลาจะเทศทำนี่เปิ้นตัดเนาะเด็ดที่ไหนฟังได้หมอกเจ้าได้หมอกเรดิโอเจ้าอันนี้เปิ้นมาตัดเนาะตัดเจ้าน่ากะบ่เป็นหยังแม่แต่ต้นมาแล้วฟังไปหยังไปเนาะไหลไปเด้อขอบใจเนอะขอบใจอนุโมทนาเจ้าสาธุเจ้าสาธุสายต่อมามีก็มีก็เข้ามาได้เนาะมาแล้วเจริญปอนกับว่าสารนะตุลูแม่เปี้ยว่าศิลปนสิทธิ์มันห้องหลับปุ่นนะฟังตุลุงเล่านิทานฟังตุลุงเมื่อค่ำยามคืนนี่เนี่ยชัดเจนดีเด้อชัดเจนดีเนาะบ่มีอุปสรรคหยังชัดเจนขึ้น 98.75 วัดห้วยจ่องซักเจ้าตุลุงสาธุเจ้าได้แหนมได้เนื้อดีเด้อทางความเมื่อคืนนี่นะเจ้าอนุโมทนาสาธุเจ้ากลับไปจ้าสาธุเด้อเจ้าเด้อสาธุสาธุมาอีกสายหนึ่งเจริญปอนกลับไปสาเจ้าตลอดอันนี้เสียงที่เหมือนไผสันป่าตองเจ้าแม่สีทอนเจนดีเจ้าแม่สีทอนฟังแต่ต้นมากะก็ว่าเกิงกลางห้างมะไม่ได้เกินกลางนะฟังตั้งแต่ต้นมาละจ้ะฟังฐานนี้ไหนแดนดินถิ่นล้านนาเจ้าแดนดินถิ่นล้านนาชัดเจนเป่งป้อยเนาะเจ้าชัดเจนดีเจ้าขอบใจอนุโมทนาเจ้าของฐานีเปิ้นโดยเนาะที่เปิ้นได้เกาะสัญญาณเบิ่งแม่ได้ยินได้ฟังบุญรักษาเทวดาคุ้มครองอยู่ดีมีสุขมีโชคลาภวาสนาบารมีมีคุณงามความดีอยู่กับตัวตลอดไปเนอะสาธุไว้สาเจ้าสายต่อมามีก็เข้ามาได้ยังมีเวลาอยู่อยู่แห่งหนตำบลใดจะแจ้งผลการรับฟังเข้ามาได้เลยเนอะมาแล้วสายต่อมาเจริญว่าได้เจริญพรจากไหนจากลีครับจากลีป้าหมวกกับป้าหยังป้าหมวกครับป้าหมวกเนาะจากอำเภอลีรับฟังชัดเจนดีก่อชัดเจนดีครับนั่นแหละดีแล้วมันบ่มีอุปสรรคขัดขวางอันหยังเนาะผมไม่อยากพูดชัดเจนดีป้อก็ได้บุญได้กุศลเต็มเปี่ยมเลยเนาะครับสาธุเนออนุโมทนาครับอาจารย์ครับสายต่อมามีไม้นี่พวกก็ญาติโยมอยู่แห่งหนตำบลนั้นนี่เนาะพวกก็แจ้งผลการรับฟังมาว่ารับฟังได้ดีบ่มีอุปสรรคขัดขวางอันยากว่าอย่างนั้นก็ต้องขอบใจอนุโมทนาตัวเนาะเจริญปอนจากไหนไผจ้าแม่ยังก็จำไม่ได้เนาะ
แม่ออนนี่ก็แม่อย่างก็เนี่ย อ๋อแม่ละ ฮะแม่พรนี่ก็ เจ้า แม่พรน้องวัวแดงเนาะ เจ้า จะได้ฟังเป็นจะได้พ่องเหรอ ฟังแต่เจ้า ตั้งแต่ ฟังเทศ ตั้งแต่ต้นมาแหละ เจ้าฟังแต่เทศในต้น บางเทีบางครั้งบางทีเฮาก็บ่มีเวลาได้ฟังไปงานข่าวดำพ่องอย่างพ่องเนาะปิกมาฟังกึ่งกลางห้างมะก็มีเนาะก็บ่เป็นหยังก็ถือ แล้วนี่เสีย ฮะ เสียบ้านนี้วันนี้ก็เสียสองคน อ๋อแต่ข้างบ้านเนี่ย แต่โชคบอกไปแล้วนักเที่ยวคนโจ๊กอ่ะ ฝนตกอ่ะประเดี๋ยวนี้ตกอ่ะ แรงเนี่ยมันบ้าน ตกแล้วไปแล้วเจ้าเนาะ โจ๊กมาแล้วลายมาไปเสร็จนี่ฮะ ดีละมันจะได้เย็นไหมมันจะได้เย็นจุ่มเนื้อเย็นใจเนาะน้ำฝนสลมลงมาจังเลยสักแก่เลยไม่รู้ว่าแบบเฮ็ดโจ๊กสวยนะขอมันตกดีๆเด้อจะไปลมจะไปบ่เฮ็บตก เนาะลมแห้งอ่ะตั้งเพตกดีหอเวียงบ่เป้าน่ะแต่ว่านี่ตกสม่ำเสมอแต่ดังโลแล้วล่ะเป็นอย่างดีละมันฝนตกจุ่มเย็นดีแม่เทวบุตรเทวดาอะไรมาจะแช่ขอบใจเนอะแม่เนอะอนุโมทนาสาธุน้อยอ้าวสายต่อมาเนาะมีก็จะมีก็เข้ามาได้ อ้าวเจริญปอนไว้สาครับลุงเจริญปอนบรรณาแดงนะน้อยจังหวัดนั่นนะครับเนอะที่กำลังฟังอยู่ตลอดครับตั้งแต่ต้นมาครับบ้านดาแดงป้นนันเนาะป้นนันเนี่ยก็ป้นนันประเสริฐครับบ้านนาแดงป้นนันประเสริฐบ้านนาแดงจังหวัดนั่นรับฟังชัดเจนดีเนาะปอนเนาะชัดเจนดีครับฟังดีสตาร์วิดีโอ102.5นาน้อยครับ102.5นาน้อยขอบใจอนุโมทนาเจ้าของธานีเปิ้นตัวเนาะเปิ้นได้ก็สัญญาณไปให้พ่อได้ยินได้ฟังครับขอลุงอยู่ดีมีสุขเนอะครับเนอะสาธุนะครับมองลุงอยู่ตลอดครับสาธุ ครับอนุโมทนาป้นหานนี่ก็จังหวัดน่านมาแล้วเนาะต่อไปที่ไหนแถมไกลๆมาแล้วสายต่อมาเจริญปอนไว้สาเจ้าจากไหนจ้าจากกันของแห่บ้านตะบุญตะตุงบ้านของแห่บ้านรองแห่บ้านรองแห่อำเภอบ้านรองแห่อำเภอหยังอำเภอปะซางจังหวัดลำพูนเนาะเจ้าตะบุญตะตุงแม่ชื่อหยังแม่บุญเมืองเจ้าแม่บุญเมืองไม่บุญอย่างก็บุญเมืองเจ้าแม่บุญเมืองอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนแม่ฟังเป็นจะได้ชัดเจนดีก่อชัดเจนดีเจ้าดีแล้วเนาะบุญรักษาเรียนนางโดนคำนั่นนี้ฝุ่นกับปุ่นฟ้าที่ก็เป็นว่าแต่เนาะนั่นแหละ คนเรามันมีกรรมเนาะมีกรรมเป็นยังใจกรรมไปยังไปบันนั้นป่นมีบุญนี่ปุ่นตุกกบปะ
อย่างเฮานี่บ่มีบุญตุกก็ตาย เนาะอันน่ะสร้างบุญไว้นักๆเด้อแบ่เนาะเจ้าถึงทำบุญทำบุญไปตามการเวลามันแม่ทำไปเด้อเนาะอนุโมทนาเนอะแม่เนอะสาธุสาธุอยู่ดีมีสุขเจ้าไหว้สาเจ้าไหว้สาเอายังมีเวลาแถมอยู่รับได้แถม2 สายเนอะจะหมดเวลาแล้วนะใครจะมาก็มาได้เลยแถม2 สายเอานี่มาแล้วเจริญปอนกับวัดสาเจ้าตะลุงมาจากวัดห้องลำปูนนี่เนอะบ้านห้องลำปูนเนาะแม่ยังสายทองนะแม่สายทองนั่นปัญญาแก้วแม่สายทองปัญญาแก้วอยู่บ้านห้วยการแต่บนมันห้องจังหวัดลำพูนเจ้ารับฟังเป็นจะได้แต่แรกกันเนอะชัดเจนดีฟังลำพูนเรดิโอเจ้าลำพูนเรดิโอเนาะเจ้าเป็นก็สัญญาณเป็นฟังแล้วบ่เครียดนะบ่เครียดได้ดีละเป็นความสุขแล้วก็ดีใจได้บุญด้วยวัดหัดเลยอ่ะเจ้าอนุโมทนาเนอะแม่เนอะชัดเจนได้เลยเขาปัจจัยตุลุงเด้ออยู่ดีมีสุขบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุสาธุได้อีก1 สายเนอะเข้าใจใครจะเข้ามาสายสุดท้ายนะ ไก่มีก็มาแล้วสายสุดท้ายมาแล้วอาจเจริญปอนนมัสการลุงเจ้าจากไหนจากอำเภอเงาบ้านแหงเจ้าอำเภอเงาบ้านแหงนอกแม่ชื่อยังแม่ก้อมใจคำเจ้าแม่ก้อมใจคำมาแล้วรับฟังเป็นจะได้ชัดเจนดีเจ้าชัดเจนดีเนาะอนุโมทนาเนอะแม่เนอะหมดเวลาแล้วเนาะก็ไปกันใหม่เนอะในวันข้างหน้าขอบใจอนุโมทนาเจ้าของสถานีทุกสถานีแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านที่รับฟังรายการนี้ขอทุกท่านตั้งใจให้ชัดสบายใจอย่าคิดไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลองคิดเล่าอธินาทานาเวรมณีสิกขาปะน้ำตะจางนะเตือนไว้กระจ่างอย่าได้ทำให้ช่วยของเขาสิ่งของใครนั้นเล่าอย่าลงมาตัวไปไปกว่าเวลาแล้วเนาะเปิดความกันเลยสาธุสาธุเนเนอดีสุสาธุสาธุเอาละหมดเวลาแล้วญาติโยมทั้งหลายเขาก็รับฟังกันในวันพักต่อไปเนอะขอขอบใจอนุโมทนาเจ้าของสถานีทุกสถานีแล้วก็ญาติโยมทั้งหลายที่โทรรายงานผลการรับฟังเข้ามาด้วยทุกคนทุกท่านขออยู่ดีมีสุขไม่มั่นคงยืนอายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุกินเหล้าจนเครียดกินเหล้าเครียดกินเหล้าก็เลยยิ่งข
จำลาอีกไม่ช้าต้องจากไปจำใจไกลกันรุ่งอีกวันพบกันใหม่ถึงแม้จากจรยังร้อนใจห่วงใยเต็มประดาพรุ่งนี้แลน้อจะขอสัญญามันความจริงไม่อยากจะแคล้วกันฉันเกรงจะรักฉันจำใจลาด้วยหมดเวลาจึงขอลาไปพลาง ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ข่าวสารประการประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมงานบุญมุทิตาจิตอายุวัฒนมงคลพระครูวินัยธรนันทวัฒน์อิสระยาโน ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดอนตันอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ฉลองสมโภชครบรอบวัดดอนตัน288 ปีรับเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพจตุปัจจัยทายธรรมถวายสังฆทานรวมไปถึงถวายโรงศพติดต่อสอบถาม
ได้ณวัดดอนตันตำบลเมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่วันเสาร์ที่ 9 พฤษภาคม 2569 ได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากัน กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภีก็พระนางน่ะสิราชินีผู้เลอโฉมดูสิตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือนชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าวฟางข้าวหันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทนอากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจหน้าตาท่านก็สดใสผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิเจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนักเพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่นแต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผาเราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจห่างไกลมะเร็งปอดสุขภาพก็ดีมันคือที่สุดแล้วราชินีจงเป็นอมตะราชินีจงเป็นอมตะข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะไปเอาธูปมาแต่ไม่ต้องจุดแล้วนะเดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้วมันจึ้งมากไม่มีฝุ่นเลย คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วนปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์อุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้
แด่พระพันปีหลวง การเทศนา การเขียน การค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้ว่าพ่อขี้เกียจทำงานชาวบ้านรังเกียจเดียฉันต่างประจานคุณพ่อสิ้นดีสงสารคุณแม่ลำบากแท้หาเงินมาให้ได้มาเท่าใดพ่อใช้จนหมดไม่มีขัดสนจนยากลำบากคนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรี่ความหวังที่มีมืดมนพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจ๋าฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่จนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาพ่อจะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนันดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจ๋าฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำ
ธรรมถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ ญาติโยมทั้งหลายก็ได้ทุกครั้งนั่นแหละที่ฟังแล้วก็เป็นเหตุปัจจัยสั่งสมการเจริญภาวนาให้ได้บรรลุธรรมเห็นธรรมหรือว่าไม่ได้บรรลุในชาตินี้ก็เป็นเหตุปัจจัยในภพหน้าชาติหน้าเนาะวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะพระมหาเถระพระอนุเถระเพื่อนสาธมิกทุกโลกทุกท่านที่ช่วยกันทำหน้าที่ของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็อนุโมทนาบุญกับแม่ชีญาติโยมทั้งหลายชาวพุทธทั้งหลายที่ได้มาร่วมงานช่วยงานกันจนถึงบัดนี้นะยังไม่จบนะอยู่ต่อไปอีกก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านนะแล้วก็อาตมาก็ขอ
เอาบุญทั้งหลาย ยกบุญทั้งหลายที่อาตมาได้ทำแล้วตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ให้แก่ท่านอาจารย์นิรุต ดิษฐิสาโรขอให้ท่านจงอนุโมทนารับเอาส่วนบุญที่กระผมได้ให้แล้วท่านได้รับส่วนบุญแล้วขอให้ท่านอาจารย์จงมีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานเทินเอาสาธุมีคนฟังบ่อยมันหลับเบิดเลยปลุกแล้วเนี่ยโนดเอาเดี๋ยวเลยเด้อวันนี้ผู้ใดจะมาเทียนต้อนวันนี้ ฝุ่นนั่นน่ะฝุ่นอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์อาจารย์โยมไอ้มอเตอร์ธรรมก่อนนอนเยอะปานนอนน่ะแซ่บเมื่อวานเนี้ยตื่นเต้นเล้าใจเล้าใจพายุแต่วันนี้ไม่มีพายุสักเม็ดเลย ขยะกระดูกเพิ่นเหลือประมาณเหลือแหละ5% 10%รอให้เย็นไปแตะต้องน้ำเพิ่งเย็นก็เราก็มาเก็บกระดูกเก็บอิฐออกถ้าเราเอาอิฐออกเลยเนี่ยมันจะเย็นไวตอนเช้าตีตอนทำวัดช่วงทำวัดตี 4ก็ค่อยเอาออกแล้วก็วางเรียงเก็บกระดูกเตรียมผ้าขาวเตรียมผ้าขาวเตรียมน้ำอบน้ำหอมเตรียมแล้วก็สามารถที่จะห่อไฟก็ดีถ่านก็ดีกระดูกขาวก็วันนี้คือญาติโยมเห็นญาติโยมเนี่ยเอาอะไรมานอนน่ะกลางมุ้งเนาะลมดีอากาศดีที่ได้เห็นบรรยากาศตั้งแต่เช้า2 โมงกับ3 โมง4 โมง5 โมง6 โมง